เถิดเอ่ยจะเฉลยให้สุนทรฝากธรรมนี้มาช่วยย้ำเตือนอย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำที่พร่ำสอนสังคมวุ่นวายสุดแสนอาวรณ์วันกลัวโลกจะรุ่มร้อนวันธรรมจะลับลอยธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมเรื่องที่1มักกลีผลบทที่92กรรมแกล้งพี่สาวทิดพองกับแม่จวนแสนจะดีใจที่ลูกชายมาเยี่ยมจึงสั่งนางสาวจำแรงให้เตรียมหุงหาอาหารเองเตรียมของไว้เดี๋ยวข้าจะปรุงเองแม่จวนสั่งตั้งใจจะปรุงอาหารอย่างดีให้ลูกชายครั้นจะปล่อยให้ลูกสาวทำหรือก็รู้ฝีมือกันอยู่ฝีมือทำอาหารของนางสาวจำแรงนั้นแม้แต่หมาก็ยังเมินแม้ที่ลูกชายมาแล้วก็เอาอกเอาใจดีนักส่วนลูกสาวรับใช้อยู่ทุกวี่ทุกวันกลับไม่เคยเอาใจพี่สาวหนุ่มเจริญค่อนขอดมารดาทำพูดดีไปเถอะเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะแน่กว่ากันหนุ่มน้อยนึกในใจเตรียมอาหารให้มารดาเสร็จหล่อนจึงออกจากครัวจะไปไหนล่ะมาคอยเป็นลูกมือข้าสิแม่จวนบอกข้าปวดท้องฉี่ขอไปฉี่ก่อนได้ยินว่าพี่สาวจะไปถ่ายเบาน้องชายก็หูผึ่งแซงบอกไปว่าไปฉี่ที่สวนหลังบ้านไปกลางวันอย่างนี้ไม่มีใครเขาฉี่บนบ้านหรอกดีเหมือนกันข้าจะได้ไปเก็บผักกฐินมาจิ้มน้ำพริกด้วยว่าแล้วก็เดินลงบ้านไปไม่รู้หรอกว่าน้องชายจับตามองทุกฝีก้าวทำธุระเสร็จหล่อนก็เก็บผักกฐินได้กำหนึ่งนำมาให้มารดาในครัวหนุ่มน้อยได้โอกาสจึงว่าแม่ครับจำแรงมันเก็บมานิดเดียวเองผมจะไปเก็บมาเพิ่มอีกนะครับไม่ต้องหรอกลูกเดี๋ยวแม่ให้จำแรงมันลงไปเก็บมาใหม่ข้าไม่ลงแล้วใครจะไปเก็บก็ไปเถอะหนุ่มเจริญจึงเดินลงเรือนไปเขาหยิบกระบอกไม้ไผ่ที่ซ่อนไว้ใต้ถุนบ้านในกระบอกมีแมลงภู่3 ตัวอยู่ในนั้นแมลงภู่ที่มันชัยกระดานบ้านยายจนเป็นรูได้กระบอกแล้วเขาเดินไปยังที่ที่พี่สาวนั่งถ่ายเบาถึงแล้วจึงนั่งหันหลังหยิบดินที่พี่สาวปัสสาวะรดไว้มาใส่กระบอก3 กำแล้วเอาผ้ายันปิดปากกระบอกซ่อนกระบอกไว้ใต้ถุนตามเดิมพอขึ้นเรือนมาก็พบพี่สาวบ่นกระปอดกระแปดว่าปวดปัสสาวะเพิ่งไปถ่ายมาหยกอะไรปวดอีกละเขาว่าพี่สาวสงสัยจะมารยามากกว่ามั้งแม่จวนซ้ำมารยาอะไรก็มันปวดจริงๆนี่ทำไมมันถึงได้ปวดทีนักนางสาวจำแรงพูดอย่างแปลกใจโอ้ยทนไม่ไหวแล้วขอฉี่ในส้วมบนบ้านนี่แหละแล้วหล่อนก็รีบวิ่งไปยังห้องสุขาเสียงร้องโอดโอยดังออกมาว่าโอ้ยปวดแต่ทำไมฉี่ไม่ออกวะสงสัยได้เรื่องแล้วเราลองวิชาสำเร็จแล้วหนุ่มน้อยนึกในใจอดไม่ได้ที่จะชื่นชมพระเขมรองค์นั้นพักใหญ่ๆนางสาวจำแรงก็เดินหน้าเยเกออกมาจากห้องสุขาแม่จวนเห็นลูกสาวหน้าตาเหมือนเจ็บปวดจริงๆก็นึกเป็นห่วงเกิดอะไรขึ้นนี่เองไม่ได้หลอกแม่นะหลอกเลิกอะไรกันข้าปวดจะแย่อยู่แล้วแต่มันก็เยี่ยวไม่ออกถ้ามันจะยังไงเสียแล้วทิดพองช่วยพามันไปหาหมอดีไหมแม่จวนบอกสามีไม่ต้องไปหรอกครับหมอเขาคงรักษาไม่ได้หนุ่มน้อยเผลอพูดออกมาหากอีกใจก็อยากรู้ว่าหมอจะแก้ได้หรือไม่จึงอาสาพาไปเองผมพาไปก็ได้ครับไปที่สุขศาลาดีกว่า
จะได้รู้ว่ามันเป็นอะไรแต่ข้าปวดมากคงเดินไม่ไหวหรอกถ้าเองจะช่วยข้าจริงแล้วก็ไปตามหมอมาดีกว่าหนุ่มน้อยจึงต้องไปตามหมอที่สุขศาลาโชคดีที่พบหมอและยังขี่จักรยานให้เขาซ้อนท้ายมาด้วยแต่หลังจากตรวจแล้วก็ไม่พบอาการผิดปกติใดๆจึงให้ยาแก้ปวดไว้แล้วลากลับคราวนี้นางจำแรงถึงกับลงนอนร้องโอยโอยปวดมากจนรู้สึกจุกหน้าอกแม่ข้าเห็นจะต้องตายแน่ๆแล้วคราวนี้ช่วยข้าด้วยหล่อนร้องไห้ฟูมฟายหนุ่มน้อยรู้สึกสงสารพี่สาวแต่ก็อยากจะลองดูว่าจะปวด2 วัน2 คืนจริงหรือไม่ถึงอย่างไรเขาก็จะไม่รอให้ถึงวันที่3เกิดพี่สาวตายไปจริงๆเขาคงไม่สบายใจไปตลอดชีวิตจึงตัดสินใจลาบิดามารดากลับบ้านยายแม่ครับผมไม่หิวแล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปบอกยายเผื่อจะมีวิธีช่วยนางจำแรงได้ผมลาละครับเขาไหว้บิดาและมารดาแล้วจึงเดินกลับบ้านครั้นถึงกลับบอกยายว่ายายผมหิวข้าวจังยายกินข้าวหรือยังเพิ่งกินอิ่มเมื่อตะกี้ก็ไหนเองว่าจะกินกับพ่อแม่เองไงล่ะผมคิดถึงยายนะสิกลัวว่ากินข้าวคนเดียวจะเหงาเลยต้องกลับมากินกับยายเขาปดหน้าตาเฉยไม่จริงละมั้งไม่ใช่ไปทะเลาะกับนางจำแรงแล้วเลยพานกินข้าวไม่ลงใช่ไหมล่ะยายดาวก็คงทำนองนั้นแต่ช่างมันเถอะผมไปกินข้าวดีกว่าแล้วเขาก็ไปหาข้าวกินในครัวอิ่มข้าวแล้วก็ล้างถ้วยล้างชามแล้วจึงเตรียมตัวเข้านอนคิดว่าพรุ่งนี้จะไปหาตาเช้าให้มาทำน้ำมนต์รดพี่สาวให้หายปวดท้องอันที่จริงไม่เกี่ยวกับน้ำมนต์อะไรหรอกเพียงแต่เขาดึงผ้ายันที่ปิดกระบอกไม้ไผ่ออกปล่อยแมลงภู่ให้บินไปพี่สาวก็จะหายปวดท้องแต่ถ้าไม่ปล่อยแมลงภู่มันจะตายในวันที่3และเมื่อมันตายพี่สาวเขาก็จะต้องตายด้วยพวกคนเขมรช่างทำคุณใส่ได้สารพัดขนาดเป็นพระก็ยังมายุ่งกับเดรัจฉานวิชาเขาไม่นับถือพระอยู่แล้วเมื่อพระมาเป็นเสียแบบนี้ก็ยิ่งหมดความนับถือคือไม่ได้นับถือในฐานะที่เป็นผู้ทรงศีลหากนับถือในความที่ท่านเก่งกาจเรื่องเดรัจฉานวิชาซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของพระแท้บ่ายวันรุ่งขึ้นหลังจากโรงเรียนเลิกหนุ่มเจริญก็ไปที่บ้านบิดามารดาโดยไม่ได้บอกให้ยายรู้เมื่อไปถึงก็เห็นพี่สาวนอนซมอยู่บนเสื่อผืนเก่าๆหน้าเขียวหน้าเหลืองเพราะอั้นปัสสาวะมาวันกับคืนเต็มๆยาแก้ปวดที่หมอให้ไว้เมื่อวานไม่ได้ช่วยให้อาการดีขึ้นครั้นเห็นน้องชายก็บอกด้วยเสียงแหบแห้งว่าแกละช่วยข้าด้วยถ้าวันนี้ข้าเยี่ยวไม่ออกพรุ่งนี้ข้าต้องตายแน่มันปวดสุดจะทนข้าร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะร้องแล้วหนุ่มน้อยได้ทีจึงบอกมารดาว่าผมจะไปตามตาเช้ามาทำน้ำมนต์ไล่ผีสงสัยนางจำแรงมันจะถูกผีเข้าแม่ช่วยตั้งเงินไว้6 บาทนะเอาใส่พานไว้เป็นค่ายกครูเขาสั่งมารดาตกลงแม่จะทำตามที่เองบอกสาธุขอให้หายเถอะแม่สงสารเองเหลือเกินจำแรงเอ้ยแม่จวนยกมือประนมเหนือศีรษะขณะกล่าวสาธุพักใหญ่ๆหนุ่มเจริญก็พาตาเช้าขึ้นมาบนบ้านซึ่งมารดาเขาเตรียมตักน้ำใส่ขันเงินใบใหญ่รอไว้นายเช้าจัดการจุดเทียนทำปากขมุบขมิบเหมือนว่าคาถาหยดเทียนลงไปในน้ำ9 หยดตามที่หนุ่มเจริญสั่งความจริงแกไม่ใช่หมอผีแต่หนุ่มน้อยไปขอร้องให้แกมาแสดงละครหลอกทิดพองกับแม่จวนบอกว่าจะให้ค่ายกครู3 บาทแกจึงยอมมาทำน้ำมนต์เสร็จแกก็อมน้ำในขันเงินพ่นปูดไปที่ตัวนางสาวจำแรงหนุ่มเจริญแอบย่องลงไปใต้ถุนตรงไปที่กระบอกไม้ไผ่ที่ซ่อนไว้แล้วเอาผ้ายันออกปล่อยแมลงภู่3 ตัวให้เป็นอิสระเสร็จแล้วจึงขึ้นมาบนเรือนเป็นเวลาเดียวกับที่นางสาวจำแรงลุกขึ้นนั่งเพราะหายปวดท้องแล้วลุงเช้าเก่งจังเลยข้าหายปวดแล้วเอาละข้าขอไปถ่ายเบาก่อนหล่อนหายเข้าไปในห้องสุขาสักพักจึงออกมาบอกทุกคนที่นั่งณที่นั้นว่าสบายแล้วทั้งถ่ายหนักถ่ายเบาพร้อมกันไปเลยขอบใจเองมากนะแกละ
ถ้าไม่ได้เองข้าเห็นจะต้องตายเป็นแน่หล่อนขอบใจน้องชาย เมื่อในเช้าลากลับหนุ่มน้อยลงมาส่งที่หน้าบ้านเพื่อขอส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งตาเช้าแบ่งให้ข้า3 บาทสิก็ตกลงกันแล้วไงตาเช้าจึงต้องแบ่งให้ตามที่หนุ่มเจริญเรียกร้องพระเจริญนั่งสงบนิ่งขณะภาพต่างๆปรากฏชัดและผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนดูภาพยนตร์ที่ท่านเป็นผู้แสดงนึกถึงบาปกรรมที่ทำไว้กับพี่สาวคิดว่าจะต้องชดใช้กรรมนั้นจึงไม่ยอมกำหนดปวดเบาหนอถึงท้องจะปวดแสนปวดท่านก็จะทนจะได้ใช้เวรที่ทำกรรมที่ก่อเมื่อนั่งครบ1 ชั่วโมงตามที่ตั้งใจไว้ท่านจึงกล่าวขออโหสิกรรมต่อพี่สาวโยมพี่อาตมาขออโหสิกรรมที่ทำไปเพราะความคึกขนองมิได้มีจิตจะคิดร้ายต่อโยมพี่โปรดอโหสิกรรมให้อาตมาด้วยขณะเดียวกันอาตมาก็ขออโหสิกรรมต่อโยมพ่อโยมแม่ที่หลอกลวงเพื่อจะเอาเงินจากโยมแม่ท่านกราบ3 ครั้งทันทีที่กราบเสร็จอาการปวดท้องก็หายไปราวกับปลิดทิ้งจึงเดินกำหนดซ้ายขวาไปยังห้องสุขาเพื่อถ่ายเบาเสร็จแล้วจึงเดินกลับเข้ามาในห้องตั้งใจว่าจะจำวัดสัก2 ชั่วโมงแล้วจะตื่นขึ้นปฏิบัติตอนตี 4เช่นที่เคยทำเราได้ชดใช้กรรมโยมพี่แล้วแกล้งโยมพี่ให้ปัสสาวะไม่ออกถึง2 วันแต่เรามาใช้กรรมแค่2 ชั่วโมงช่างไม่ยุติธรรมเลยเอาละเราจะเข้าพระสมาบัติ2 วันกับ2 คืนเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้โยมพี่แล้วพระหนุ่มก็อธิษฐานจิตเข้าพระสมาบัตินานถึง48 ชั่วโมงวันพระถัดมาสมเด็จพระราชชนนีเสด็จกลับไปประทับที่วังสะปทุมเจ้าคุณอุดมวิชายานจึงเดินทางไปสอบอารมณ์ให้หลวงพ่อสดที่วัดปากน้ำโดยมีพระเจริญเป็นผู้ติดตามเหมือนอย่างเคยหลวงพ่อสดได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นที่พระภาวนาโกศลเถระเมื่อวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อเดือนที่แล้วส่วนเรื่องการปฏิบัติของท่านนั้นก้าวหน้ามากพระอุดมวิชายานจึงเดินทางไปสอบอารมณ์ให้ท่านห่างออกไปเป็นเดือนละ2 ครั้งเมื่อศิษย์กับอาจารย์ไปถึงพระภาวนาโกศลเถระมิได้กำลังเดินจงกรมหรือนั่งสมาธิอยู่ดังที่เคยปฏิบัติหากนั่งพับเพียบอยู่ที่อาสนะอาคันตุกะทั้งสองกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้วเจ้าคุณอาจารย์จึงกล่าวขึ้นว่าวันนี้เจ้าคุณหลวงพ่อปฏิบัติเป็นอย่างไรบ้างครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่เมื่อวันพระที่แล้วมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นกับผมจะเล่าให้ท่านเจ้าคุณฟังนะครับครับผมกำลังฟังอยู่คือผมเป็นอิสระแล้วครับไม่ติดในนิมิตเครื่องหมายใดๆอีกแล้วเพราะปัญญาเกิดเรากำลังเจริญภาวนาเพื่อจะละวางแล้วเหตุใดจึงต้องเอาดวงแก้วเข้ามาไว้ในตัวเป็นเหตุให้ยึดติดถือมั่นอยู่กับนิมิตเครื่องหมายพอแสงสว่างปรากฏผมก็กำหนดเห็นหนออย่างมีสติกำหนดได้สักพักนิมิตธรรมกายก็หายไปปัญญาเกิดและเข้าพระสมาบัติได้ถึง84 ชั่วโมง84 ชั่วโมงเชียวหรือครับพระเจริญถามอย่างตื่นเต้นเป็นอันว่าเจ้าคุณหลวงพ่อบรรลุญาณ16หลังจากท่าน1 วันแต่สามารถเข้าพระสมาบัติได้ถึง3 วันครึ่งถูกแล้วเธอรู้ไหมพอปัญญาเกิดเราถึงได้รู้ว่าเราเป็นขี้ข้าเข้ามาหลายปีมีแต่นิมิตเครื่องหมายมากมายพอเรากำหนดเห็นหนอนิมิตธรรมกายหายไปทันทีนี่ถ้าเราอยู่เราจะสอนอย่างนี้ต่อไปแต่ถ้าเราจะหมดอายุเราก็ขอแค่ตัวเราพ้นทุกข์พระภาวนาโกศลเถระพูดกับลูกศิษย์ผมขอแสดงมุทิตาจิตกับเจ้าคุณหลวงพ่อครับเจ้าคุณโชดกกล่าวขอบคุณท่านเจ้าคุณที่ช่วยบอกทางให้ผมปลอดโปร่งโล่งเบาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมันสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยครับนี่ขนาดผมเข้าถึงกระแสยังสุขถึงเพียงนี้
หากเข้าถึงพระนิพพานจะสุขสักเพียงไหนภิกษุสูงวัยพรรณนารู้สึกถึงความเป็นอิสระเมื่อละวางดวงแก้วเสียได้ผมคิดว่าอีกไม่นานเจ้าคุณหลวงพ่อก็จะต้องเข้าถึงครับพระอุดมวิชาญาณพูดให้กำลังใจท่านรู้ว่าอินทรีย์ของภิกษุสูงวัยรูปนี้แก่กล้าพอที่จะบรรลุอรหัตผลในไม่ช้านี้ครับผมจะเพียรพยายามต่อไปบอกตามตรงว่าผมเองเพิ่งจะทราบซึ้งกับพระพุทธวจนะที่ว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติตอนที่บรรลุญาณ16นี่เองบุคคลล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียรจริงๆดังที่พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ผมอยากรู้จริงว่าตอนที่พระพุทธองค์ท่านบรรลุอมตะธรรมทรงรู้สึกอย่างไรเจ้าคุณหลวงพ่อพูดอย่างยินดีพระอุดมวิชาญาณจึงพูดขึ้นว่าในคาถาธรรมบทชราวรรคที่11พระพุทธองค์ทรงเปล่งอุทานแสดงถึงความสุขที่พระองค์ตรัสรู้ไว้ว่าอเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพพิสังขหาการังขเวสันโตทุกขาชาติปุณปุนังขหาการกะทิโถสิปุณเคหังนกาหาสิสัพพาเตภาสุกาภัคคาขหากูตังวิสังคตังวิสังขารคตังจิตตังตัณหานังขยมัชฌคาแปลว่าเราแสวงหาในช่างเรือนอยู่เมื่อยังไม่ประสบแล่นไปแล้วสู่สงสารมีชาติไม่น้อยความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไปแน่ในช่างเรือนบัดนี้เราพบท่านแล้วท่านจักไม่ต้องสร้างเรือนอีกซี่โครงของท่านทั้งหมดเราหักแล้วยอดเรือนเราขจัดเสียแล้วจิตของเราถึงแล้วซึ่งนิพพานอันปราศจากสังขารเราบรรลุความสิ้นไปแห่งตัณหาแล้วพระพุทธองค์ทรงเปล่งอุทานว่าอย่างนี้ครับเจ้าคุณโชฎกยกข้อความในพระไตรปิฎกมากล่าวอ้างอย่างไม่ติดขัดโอ้โหเจ้าคุณอาจารย์จำเก่งเหลือเกินสมกับเป็นนักปราชญ์โดยแท้พระภาวนาโกศลเถระเอ่ยชมพวกนักโทษเขาแอบตั้งฉายาเจ้าคุณอาจารย์ว่าตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ครับพระเจริญสนับสนุนพระอุดมวิชาญาณจึงพูดขึ้นว่าวันพระหน้าผมจะเทศลำดับยานถวายเจ้าคุณหลวงพ่อนะครับดีจริงที่ไหนเวลาเท่าไรที่พระอุโบสถวัดมหาธาตุเวลา6 โมงเย็นครับนิมนต์เจ้าคุณหลวงพ่อพักค้างแรมที่คณะ5เลยนะครับขอบคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์มากถ้าเช่นนั้นหลังเพลแล้วผมจะไปนะครับผมขออนุญาตมารับเจ้าคุณหลวงพ่อครับทั้งมารับและมาส่งพระเจริญแสดงกตเวทิตาธรรมไม่ต้องขอบใจเราไปเองได้เรือวัดมีเราจะให้ลูกศิษย์ขับไปส่งเธออย่ามาเสียเวลากับเราเลยเอาเวลาไปทุ่มเทให้กับการปฏิบัติดีกว่าสมภารวัดปากน้ำปฏิเสธด้วยเกรงใจพระหนุ่มถ้าเช่นนั้นผมเห็นจะต้องลาวันพระหน้าค่อยพบกันนะครับเจ้าคุณโชฎกเอ่ยลาแล้วกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งพระเจริญทำตามจากนั้นอาจารย์กับลูกศิษย์จึงพากันเดินมารอเรือที่ท่าเพื่อเดินทางกลับวัดมหาธาตุเจ้าคุณอาจารย์ครับกระผมจะขออนุญาตฟังเทศลำดับยานกับเจ้าคุณหลวงพ่อสดจะได้ไหมครับพระเจริญเอ่ยถามขณะรอเรือหางยาวทำไมจะไม่ได้ล่ะฉันกำลังจะบอกให้เธอเข้าฟังอยู่พอดีการฟังธรรมหลายๆครั้งจะทำให้เราเข้าใจยิ่งขึ้นครับกระผมจะบันทึกไว้อย่างละเอียดและนำมาเปรียบเทียบกับของท่านอาจารย์อาสภะว่าเหมือนกันตรงไหนบ้างและต่างกันตรงไหนภิกษุหนุ่มบอกความประสงค์ดีแล้วเพราะต่อไปเธอจะไปเป็นครูบาอาจารย์เขาจะต้องให้รู้ทั้งกว้างทั้งลึกจำไว้นะรู้จริงต้องทำรู้จำต้องท่องรู้แจ้งต้องแก้ไขประการหลังนี้สำคัญมากคนที่เขารู้แจ้งจึงจะแก้ไขในสิ่งที่ไม่ถูกต้องคนที่ไม่รู้แจ้งจะมองไม่เห็นความบกพร่องของตัวเองจะเข้าข้างตัวเองว่าถูกต้องดีงามแล้วเรียกว่ามองด้วยตัณหาอุปาทานส่วนคนรู้แจ้งเขาจะมองตัวเขาเองด้วยปัญญาเห็นสิ่งใดบกพร่องก็จะแก้ไขอย่างที่คนโบราณเขาว่าคนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัวใช่ไหมครับคงอย่างนั้นกระมังพอดีกับเรือหางยาวแล่นมาเทียบท่าอาจารย์กับลูกศิษย์จึงพากันลงเรือ
วันพระบ่าย3 โมงพระภาวนาโกศลเถระก็มาถึงคณะ5 วัดมหาธาตุเจ้าคุณโชดกจัดที่พักให้อย่างดีและเหมาะสมสำหรับภิกษุรัตตัญญูอาคันตุกะนำภาพถ่ายขนาด16 คูณ 24 นิ้วใส่กรอบสีทองมาถวายเจ้าคุณอาจารย์เป็นภาพถ่ายของท่านเองใต้ภาพถ่ายมีข้อความเขียนไว้ว่าให้สำนักวิปัสสนาวัดมหาธาตุไว้เป็นที่ระลึกในโอกาสที่ฉันได้เข้ามาปฏิบัติวิปัสสนาตามแบบแผนที่วัดมหาธาตุสอนอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วยืนยันได้ว่าการปฏิบัติแบบนี้ถูกต้องร่องรอยในมหาสติปัฏฐานสูตรทุกประการพระภาวนาโกศลเถระวัดปากน้ำธนบุรีเอาไว้เป็นหลักฐานครับเจ้าคุณอาจารย์ท่านบอกพระอุดมวิชาญาณพร้อมส่งภาพให้เจ้าคุณโชดกรับมาวางไว้ทางขวามือของท่านพินิจดูภาพถ่ายแล้วจึงถามเป็นหลักฐานยังไงครับสมภารวัดปากน้ำจึงตอบว่าในวันข้างหน้าเมื่อผมละสังขารไปพวกลูกศิษย์ที่เขาติดอยู่กับวิชาธรรมกายก็จะเก็บหลักฐานต่างๆที่ผมมาเรียนสติปัฏฐาน4เผาทิ้งเสียเพื่อทำลายหลักฐานและวัดปากน้ำก็จะสอนวิชาธรรมกายต่อไปทำไมเจ้าคุณหลวงพ่อไม่สอนสติปัฏฐาน4ให้เขาล่ะครับไม่ทันแล้วครับผมรู้ว่าเวลาของผมที่จะอยู่ในโลกนี้มีไม่มากนักและผมก็จะทุ่มเทให้กับการปฏิบัติซึ่งยังเหลืออีก3 ขั้นผมอธิษฐานจิตไว้ว่าก่อนจะจากโลกนี้ไปขอให้ผมปฏิบัติได้ถึงขั้นสูงสุดพระอุดมวิชาญาณจึงต้องเปลี่ยนหัวข้อการสนทนาไปถามเรื่องภาพถ่ายว่ารูปเจ้าคุณหลวงพ่อดูหนุ่มจังถ่ายมากี่ปีแล้วครับ7 ปีแล้วตั้งแต่วันที่20 เมษายนพ.ศ. 2491ผมไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเลยเอารูปเก่ามาถวายเป็นอันว่าพระเจริญได้ฟังเทศน์ลำดับยานถึง2 ครั้งครั้งแรกฟังพร้อมกับสมเด็จพระราชชนนีครั้งที่2ฟังพร้อมกับอาจารย์ผู้สอนวิชาธรรมกายและผู้เทศคืออาจารย์ผู้สอนสติปัฏฐาน4ซึ่งก็เป็นอาจารย์ท่านทั้ง2 รูปธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมเรื่องที่1มักกรีผลบทที่93เรียนพระอภิธรรมในบรรดาศิษยานุศิษย์ที่เป็นพระภิกษุพระอุดมวิชาญาณเป็นห่วงพระเจริญมากกว่ารูปใดทั้งหมดด้วยเหตุที่ท่านเห็นว่าศิษย์ผู้นี้จะต้องชดใช้เวรที่ทำกรรมที่ก่ออีกมากมายหลายประการกรรมบางอย่างมีกำลังแรงมากจนแทบจะพรากชีวิตของเขาไปเสียจากโลกมนุษย์นั่นเทียวแต่ถึงกระนั้นกุศลกรรมที่ทำไว้ก็มีอยู่มากเช่นกันโดยเฉพาะการฝึกฝนอบรมตนทั้งด้านสมถะและวิปัสสนาซึ่งอานิสงส์ของการปฏิบัติสามารถจะทัดทานกรรมแรงฝ่ายอกุศลได้บ้างจริงอยู่ที่ว่ากรรมดีกับกรรมชั่วไม่อาจหักกลบลบล้างกันได้เหมือนน้ำกับน้ำมันที่มิอาจผสมผสานให้กลายเป็นเนื้อเดียวกันเพราะกรรมดีก็ไปตามกรรมดีกรรมชั่วไปตามกรรมชั่วแต่การสะสมกรรมดีไว้มากๆก็ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ในยามที่กรรมชั่วมาให้ผลพระพุทธองค์ทรงอุปมาไว้ชัดเจนว่าผู้ที่ทำกรรมดีไว้น้อยทำกรรมชั่วไว้มากเหมือนน้ำ1 แก้วกับเกลือ1 กำมือเมื่อนำเกลือลงใส่ไปในน้ำก็จะทำให้น้ำนั้นมีรสเค็มใช้ดื่มแก้กระหายไม่ได้ส่วนผู้ที่ทำกรรมดีไว้มากทำกรรมชั่วไว้น้อย
เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาทั้งสายกับเกลือ1 กำมือเมื่อนำเกลือใส่ลงไปในแม่น้ำก็ไม่ถึงกับทำให้น้ำมีรสเค็มและยังคงใช้ดื่มแก้กระหายได้เหลือเวลาอีก1 เดือนพระเจริญก็จะกลับวัดพรหมบุรีเจ้าคุณอาจารย์เห็นว่าเขาบรรลุญาณ16แล้วเท่ากับจบวิชาวิปัสสนาระดับปริญญาตรีแล้วส่วนปริญญาโทปริญญาเอกซึ่งเทียบได้กับการบรรลุธรรมขั้นสูงขึ้นไปนั้นสามารถเรียนด้วยตนเองได้ไม่จำเป็นต้องมาเรียนที่สำนักแห่งนี้อย่างไรก็ตามท่านต้องการให้ลูกศิษย์ได้เพิ่มพูนความรู้ทางปริยัติเขายังต้องศึกษาด้านปริยัติอีกมากเพราะการจะไปเป็นครูบาอาจารย์ได้ต้องรู้ทั้งปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทดำริดังนี้แล้วจึงให้เรียกเข้ามาพบในเย็นวันหนึ่งเจ้าคุณอาจารย์ให้เรียกหากระผมหรือครับพระหนุ่มถามหลังจากกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้วถูกแล้วมีบางเรื่องที่ฉันอยากจะคุยกับเธอเหลืออีกเดือนเดียวก็จะครบ6 เดือนแล้วใช่ไหมครับวันเวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินอีกไม่นานกระผมก็จะได้กลับไปหาโยมยายดูเหมือนโยมยายจะอยู่ในใจของท่านตลอดเวลาคงอายุมากแล้วสินะโยมยายของเธอน่ะ93แล้วครับไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วเมื่อก่อนยังไปถืออุโบสถศีลที่วัดได้เดี๋ยวนี้ไปไม่ไหวแล้วอ้อใครดูแลล่ะตอนอยู่บางม่วงหมู่พี่สาวกระผมเป็นคนดูแลแต่พอย้ายมาอยู่ในตลาดอยู่กับโยมพ่อโยมแม่แล้วก็พี่ๆของกระผมครับทำไมถึงต้องย้ายอยู่ในตลาดไม่หนวกหูแย่หรือเสียงจอกแจ๊กจอแจทุกวันครับก็มีทั้งดีและไม่ดีอยู่ที่เดิมเงียบสงบดีแต่โจรผู้ร้ายชุกชุมปล้นฆ่ากันไม่เว้นแต่ละวันโยมพ่อโยมแม่กลัวจึงต้องอพยพมาอยู่ในตลาดซึ่งแม้จะอึกกระทึกแต่ก็ปลอดภัยกว่าอยู่ที่เก่าคนบางคนนี่ก็แปลกนะครับท่านเจ้าคุณอาจารย์อาชีพมีออกมากมายทำไมจะต้องมาเป็นโจรผู้ร้ายเบียดเบียนผู้อื่นเพราะกรรมเขาทำมาอย่างนั้นพระพุทธองค์ตรัสสอนว่าบุคคลจะเป็นเช่นไรก็ขึ้นอยู่กับกรรมเป็นชาวนาก็เพราะกรรมเป็นศิลปินก็เพราะกรรมเป็นพ่อค้าก็เพราะกรรมเป็นคนรับใช้ก็เพราะกรรมเป็นโจรก็เพราะกรรมเป็นราชาก็เพราะกรรมหมู่สัตว์เป็นไปตามกรรมสัตว์โลกถูกผูกยึดกันไว้ด้วยกรรมเหมือนลิ่มสลักของรถที่กำลังแล่นไปฉะนั้นนี่มีในพระไตรปิฎกเล่มที่12และเล่มที่25เล่ม12อยู่หน้า107ส่วนเล่ม25อยู่หน้า382ถ้าสนใจก็ไปเปิดดูได้เจ้าคุณโชฎกอธิบายพร้อมทั้งยกตัวอย่างบอกที่มาเสร็จสับท่านเจ้าคุณอาจารย์จำเก่งเหลือเกินอย่างนี้นี่เองจึงได้รับสมญาว่าตู้พระไตรปิฎกเคลื่อนที่คนที่ได้ปรริญญา9เก่งอย่างท่านเจ้าคุณอาจารย์ทุกคนหรือเปล่าครับพระหนุ่มถามเรื่องนั้นฉันไม่ทราบเพราะไม่ได้สนใจถ้าจะให้ตอบอย่างพระพุทธองค์ก็ต้องว่าบุคคลจะเก่งก็เพราะกรรมแต่เท่าที่ฉันรู้นะพวกปรริญญา9ที่สึกออกไปกลายเป็นขี้เมาหยำเปก็มีบอกได้เลยว่ามีใครบ้างที่เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกับฉันก็มีพวกนี้เขาบวชไม่ครบไตรสิกขาน่าเสียดายเอาละเราเลิกพูดเรื่องคนอื่นได้แล้วที่ฉันให้เธอมาพบก็เพื่อจะบอกให้รู้ว่าฉันอยากให้เธอหาความรู้ทางปริยัติเพิ่มเติมด้านการปฏิบัติเธอเรียนจบพอจะไปสอนเขาได้แล้วปฏิเวทเธอก็เข้าถึงแล้วเหลือแต่ปริยัติที่ฉันเห็นว่าเธอจะต้องศึกษาเพิ่มเติมครับกระผมเองก็ประสงค์จะเรียนรู้แต่ไม่ทราบว่าจะไปหาเรียนได้ที่ไหนเห็นจะต้องขอคำแนะนำจากท่านเจ้าคุณอาจารย์ฉันก็กำลังคิดเรื่องนี้อยู่พอดีเวลาที่เหลืออีก1 เดือนฉันว่าจะส่งเธอไปเรียนพระอภิธรรมที่วัดระฆังที่นั่นมีพระอาจารย์เตชินชาวพม่าเป็นผู้สอนท่านเก่งมากพระพม่ามักเก่งทางพระอภิธรรมวัดระฆังฝั่งธนบุรีใช่ไหมครับที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ท่านเคยเป็นเจ้าอาวาสใช่ไหมครับท่านหมายถึงสมเด็จโตถูกแล้วอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดมหาธาตุเรานี่เองเธอก็นั่งเรือข้ามฟากไปเรียนไปเช้าเย็นกลับหรือถ้าที่นั่นมีกุฏิว่างจะอยู่วัดระฆังเลยก็ได้ถ้าเธอตกลงใจพรุ่งนี้ฉันจะพาไปฝากครับ
แล้วแต่ท่านเจ้าคุณอาจารย์จะกรุณากระผมไม่ขัดข้อง ดีแล้วถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้ฉันเช้าเสร็จก็ไปกันเลยเช้าวันรุ่งขึ้นเป็นวันโกนขึ้น14 ค่ำหลังจากฉันเช้าแล้วเจ้าคุณโชดกจึงพาพระเจริญนั่งเรือข้ามฟากไปยังวัดระฆังโคสิตารามและบอกความประสงค์กับสมภารวัดระฆังว่าท่านจะนำลูกศิษย์มาฝากเรียนพระอภิธรรมดูหน่วยก้านแล้วท่าทางจะเป็นคนฉลาดหลักแหลมนะครับหรือท่านเจ้าคุณว่ายังไงสมภารวัดระฆังรู้สึกถูกชะตากับพระหนุ่มฉลาดมากครับท่านสมภารดูเหมือนจะฉลาดมากเกินไปด้วยซ้ำเจ้าคุณอาจารย์พูดยิ้มอย่าให้เกินสิเอาแต่พอดีนะเธอนะต้องมัชฌิมาปฏิปทาอย่าให้ตึงหรือหย่อนจนเกินไปท่านสมภารพูดกับพระหนุ่มสุดแล้วแต่กรรมครับท่านสมภารบุคคลจะฉลาดพอดีหรือฉลาดเกินไปก็เพราะกรรมพระหนุ่มนำสิ่งที่ครูอาจารย์สอนมาใช้ได้ทันท่วงทีจะพูดอย่างนั้นก็ถูกแต่อย่าลืมว่ากรรมเป็นสิ่งที่แก้ไขได้ยกเว้นกรรมในอดีตที่แก้ไขไม่ได้เพราะมันผ่านไปแล้วแต่กรรมปัจจุบันเราแก้ไขได้เนื่องจากว่าตัวเราเป็นผู้กำหนดตัวเราไม่ใช่พระพรหมที่ไหนมากำหนดให้ฉะนั้นถ้าเราอยากเป็นอะไรก็ต้องทำเหตุปัจจัยให้ตรงตามนั้นเช่นอยากเป็นนักเทศก็ต้องฝึกเทศให้เก่งๆเอาละอย่าพูดนอกเรื่องกันเป็นอันว่าฉันรับเธอไว้เป็นลูกศิษย์แล้วจะฝากอาจารย์เตชินให้ท่านเจ้าคุณไม่ต้องห่วงนะครับท่านบอกพระอุดมวิชาญาณขอบคุณท่านสมภารครับแล้วจะให้เขาไปกลับหรือว่าจะให้พักอยู่ที่นี่เลยเจ้าคุณโชดกถามสมภารวัยเดียวกับท่านพักที่นี่เลยกุฏิหลวงปู่นาคมีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่งหลวงปู่ท่านชราภาพมากแล้วถ้าได้คนมาอยู่ใกล้ๆก็จะดีจะได้ช่วยดูแลเวลาท่านอาพาธถ้าเช่นนั้นคงต้องให้เขากลับไปขนเครื่องอัฐบริขารมาที่นี่เลยหรือท่านสมภารจะเห็นว่ากระไรดีครับจะได้ให้เขาไปส่งท่านเจ้าคุณด้วยประเดี๋ยวผมจะให้เนนไปช่วยขนแล้วท่านจึงเรียกสามเณรรูปหนึ่งมาสั่งการจากนั้นพระอุดมวิชาญาณจึงลาสมภารกลับมายังคณะพร้อมพระเจริญและสามเณรรูปที่จะมาช่วยพระหนุ่มขนเครื่องอัฐบริขารไปยังวัดระฆังโคสิตารามหลวงปู่นาคอายุ 99อีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะครบ100กระนั้นก็ยังดูแข็งแรงเหมือนว่าอายุสัก80เศษแต่ถึงจะอายุมากหากความจำท่านยังดีไม่เลอะเลือนหลงลืมเหมือนคนแก่ทั่วไปเมื่อพระเจริญไปอยู่ร่วมกุฏิก็ช่วยนวดเฟ้นให้ท่านเหมือนที่เคยปรนนิบัติหลวงพ่อเดิมหลวงปู่นาคได้เล่าให้พระหนุ่มฟังว่าท่านมาอยู่วัดระฆังตั้งแต่อายุ9 ขวบมาเป็นลูกศิษย์รับใช้สมเด็จโตและเมื่อสมเด็จท่านมรณภาพท่านก็บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดนี้และได้เก็บรักษาเครื่องอัฐบริขารของสมเด็จไว้นอกจากนี้ท่านยังได้มรดกจากสมเด็จเป็นสร้อยลูกประคำ9 สีมี108 เม็ดแต่ละเม็ดสลักเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิหลวงปู่บอกว่าลูกประคำเหล่านี้สมเด็จท่านแกะสลักจากกิ่งโพที่หล่นลงมาเกลื่อนลานวัดท่านจะเลือกกิ่งที่มีขนาดเท่านิ้วก้อยมาสลักเป็นพระพุทธรูปแล้วนำไปย้อมสีก่อนจะร้อยเป็นสร้อยเคยมีผู้ถามว่าทำไมจึงมี9 สีท่านตอบว่าท่านย้อมตามดาวทั้ง9ที่เรียกว่านพเคราะห์แดงคืออาทิตย์เหลืองคือจันทร์ชมพูคืออังคารเขียวคือพุธแสดคือพฤหัสบดีฟ้าคือศุกร์ม่วงคือเสาร์ขาวคือเกตและดำคือราหูรวมแล้วจึงมี9 สีนอกจากลูกประคำก็มีพระสมเด็จซึ่งท่านทำขึ้นมาเองท่านมีผงสมเด็จเก็บไว้หลายโถเวลาทำท่านจะสวดคาถาชินบัญชรซึ่งท่านรจนาขึ้นเพื่อบูชาพระอรหันต์เมื่อจะสวดคาถาชินบัญชรท่านจะสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและพาหุงมหาการุณิโกก่อนแล้วจึงจะสวดคาถาชินบัญชรเป็นลำดับสุดท้ายผงที่ใช้ทำพระสมเด็จนั้นท่านก็ทำขึ้นมาเองโดยเก็บรวบรวมดอกไม้บ้างพวงมาลัยบ้างที่ญาติโยมถวายแล้วนำมาตากแห้งและโขลกให้เป็นผงโดยหลวงปู่นาคจะมีหน้าที่โขลกให้ท่าน
นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วสมเด็จท่านยังชอบเรียนภาษาสิงหนท่านพูดอ่านเขียนภาษาสิงหนได้เป็นอย่างดีและยังสอนให้หลวงปู่นาคด้วยนี่ไงผลงานของท่านหลวงปู่นำแผ่นกระดาษสีทองที่มีตัวอักษรขยุกขยิกอยู่เต็มมาให้พระเจริญดูนี่คือภาษาสิงหนหรือครับพระหนุ่มถามถูกแล้วท่านเขียนเล่าเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นคล้ายๆกับบันทึกประจำวันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างหลวงปู่อ่านได้ใช่ไหมครับได้สิท่านเคี่ยวเขียนให้ปู่เรียนจนได้ท่านบอกว่าเมื่อท่านตายไปจะได้มีคนอ่านบันทึกของท่านออกแล้วยังบังคับปู่ว่าให้หาตัวแทนไว้ถ้าปู่ตายจะได้มีคนอ่านได้แล้วหลวงปู่มีตัวแทนหรือยังครับยังเลยพยายามจะสอนให้เนนแต่ไม่มีใครยอมเรียนพอมาเริ่มได้2-3 วันก็ไม่เอาแล้วหลวงปู่นาคเล่าเรียนยากไหมครับไม่ยากถ้ามีความมานะอดทนเจ้าจะเรียนไหมปู่จะสอนให้ถ้าทางฉลาดอย่างเจ้าคงเรียนได้ผมกำลังเรียนพระอภิธรรมอยู่ไม่ทราบว่าจะเรียนภาษาสิงหนไปด้วยจะได้ไหมครับทำไมจะไม่ได้ล่ะเจ้าเรียนพระอภิธรรมตอนกลางวันกับอาจารย์เตชินกลางคืนก็เรียนภาษาสิงหนกับปู่ถ้ารู้จักแบ่งเวลาเจ้าก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นอีกเจ้าเรียนสมถะมาด้วยไม่ใช่หรือครับผมเรียนสมถะเรียนคาถาอาคมต่างๆมามากมายแต่ไม่ค่อยได้ใช้คิดว่ารู้ไว้ก็ไม่เสียหายอะไรหลวงพ่อเดิมท่านสอนผมว่ามีเสื้อหลายตัวดีกว่ามีตัวเดียวเจ้าโชคดีมากนะที่ได้อยู่กับท่านพระภิกษุรัตตัญญูอย่างหลวงพ่อเดิมหาไม่ได้ง่ายๆครับและผมก็โชคดีที่ได้มาอยู่กับหลวงปู่นาคผู้เป็นภิกษุรัตตัญญูเช่นกันหลวงปู่กับหลวงพ่อเดิมคงอายุไม่ห่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมครับปู่อ่อนกว่าท่านเรา8-9 ปีเห็นจะได้นิ่งกันไปพักหนึ่งพระหนุ่มจึงถามขึ้นว่าหลวงปู่เคยเห็นมัคคลีผลไหมครับถามทำไมแทนคำตอบหลวงปู่กลับถามคือโยมยายของผมท่านเล่าให้ฟังว่าหลวงพ่อช้างวัดตึกราชาท่านพูดภาษาสิงหนได้แล้วท่านก็ไปเที่ยวป่าหิมพานต์ได้เห็นมัคคลีผลด้วยแล้วท่านจึงเล่าเรื่องที่โยมยายเล่าให้ฟังสมัยที่ท่านเป็นเด็กเล่าจบจึงเผยความในใจว่าเมื่อผมเรียนภาษาสิงหนกับหลวงปู่จนพูดได้แล้วผมจะไปเที่ยวป่าหิมพานต์จะไปดูให้เห็นกับตาว่ามัคคลีผลรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรเห็นหลวงพ่อช้างบอกโยมยายว่าสวยมากผมอยากไปพิสูจน์เจ้าจะได้พบแน่นอนจำคำของหลวงปู่ไว้นะว่าอีก17 ปีเจ้าจะได้พบมัคคลีผลปู่ไม่ใช่หมอดูแต่ปู่กล้ายืนยันว่าเจ้าจะได้พบเมื่อเจ้าอายุ43ย่าง44แต่ไม่ได้พบที่ป่าหิมพานต์แล้วพบที่ไหนครับพระหนุ่มถามรู้สึกว่าเวลาที่หลวงปู่บอกช่างยาวไกลไม่รู้ว่าตัวท่านจะมีอายุยืนยาวไปถึงวันนั้นหรือไม่เอาเถอะจะที่ไหนก็ต้องได้พบจำคำปู่ไว้ก็แล้วกันหรือจะจดบันทึกไว้ก็ได้ดังนั้นเมื่อกลับมายังห้องของท่านแล้วพระหนุ่มจึงจดบันทึกไว้เป็นหลักฐานพระเจริญต้องเลื่อนเวลากลับวัดพรหมบุรีออกไปอีก2 เดือนเวลา3 เดือนที่พำนักอยู่วัดระฆังท่านได้ศึกษาพระอภิธรรมจนเข้าใจจิตเจตสิกรูปนิพพานและได้เรียนภาษาสิงหนกับหลวงปู่นาคจนสามารถอ่านบันทึกแผ่นทองของสมเด็จพระพุทธาจารย์ได้ปรากฏว่าเรื่องราวต่างๆที่สมเด็จท่านบันทึกไว้นั้นตรงกับเรื่องที่โยมผ่องเล่ามาทุกประการไม่ว่าจะเป็นเรื่องยายแฟงเรื่องมหาทองหรือเรื่องแม่นาคพระโขนงนอกจากนี้ยังมีเรื่องอื่นๆที่โยมผ่องมิได้เล่าอีกจะเป็นว่าแกไม่มีเวลาเล่าหรือสมเด็จท่านมิได้เล่าให้โยมพ่อของแกฟังก็เป็นได้เมื่อท่านกลับวัดพรหมบุรีหลวงปู่นาคได้ให้มรดกของสมเด็จโตหลายอย่างแก่ท่านมีพระสมเด็จ5 องค์สร้อยลูกประคำ9 สี1 เส้นและผงสมเด็จอีก1 โถใหญ่ๆเอาไว้เวลาหล่อพระก็ใช้ผงสมเด็จผสมอย่าใช้คราวเดียวหมดนะผสมไปครั้งละ2 กำมือก็พอที่เหลือเก็บไว้แจกลูกศิษย์ลูกหาเวลาใครเขาจะหล่อพระก็แบ่งให้เขาไป
เก็บได้เป็นสิบปีเชียวละหาไม่ได้อีกแล้วขอบพระคุณหลวงปู่มากครับท่านกราบหลวงปู่ด้วยความซาบซึ้งในเมตตาของภิกษุสูงวัยก่อนกลับวัดพรหมบุรี1 วันท่านได้นั่งเรือข้ามฟากไปกราบลาเจ้าคุณอาจารย์มหาหนูอาจารย์แพงพระครูประกาศและมิตรสหายที่เคยรู้จักกันเจ้าคุณโชดกให้ศีลให้พรศิษย์ก้นกุฏิและเตือนว่าท่านจะต้องรับกรรมอีกหลายอย่างขอให้ยอมรับอย่างน่าชื่นตาบานชดใช้กรรมหมดแล้วท่านก็จะได้เป็นวิปัสสนาจารย์ผู้มีชื่อเสียงต่อไปในวันข้างหน้าธรรมนิยายชุดสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมประพันธ์โดยสุทัสสาอ่อนค้อมเรื่องที่1มักกรีผลบทที่94แม่เชิญศรีเมื่อพระเจริญกลับมาอยู่วัดพรหมบุรีนั้นการสร้างโบสถ์เสร็จสิ้นลงแล้วท่านสมภารเล่าว่าพวกชาวบ้านพากันมาช่วยทุกวันนอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากครูและนักเรียนโรงเรียนวัดพรหมบุรีซึ่งครูจะเกณฑ์เด็กนักเรียนตั้งแต่ประถม1ถึงประถม4ไปช่วยกันขนอิฐจากท่าเรือมายังวัดเด็กโตจะขนเที่ยวละ5ถึง7ก้อนเด็กเล็กเที่ยวละ2ถึง3ก้อนเด็กเล็กบางคนอยากได้บุญมากก็ขนครั้งละหลายก้อนเท่าๆกับเด็กโตพวกเด็กนักเรียนไม่มีเงินทำบุญเหมือนพวกผู้ใหญ่จึงเอาแรงกายเข้าช่วยเพื่อจะได้บุญอย่างผู้ใหญ่บ้างเย็นวันหนึ่งขณะที่พระเจริญกำลังส่งน้ำอยู่ข้างกุฏิของท่านลูกศิษย์ท่านสมภารก็มาแจ้งว่าหลวงพี่ท่านสมภารให้ไปพบที่กุฏิของท่านด่วนหรือเปล่าท่านถามก็คงด่วนแหละแต่ก็คงไม่ด่วนถึงกับต้องไปทั้งเปียกๆอย่างนี้หรอกเอาไว้นุ่งห่มเรียบร้อยแล้วค่อยไปนะครับผมไปละเด็กหนุ่มกลับไปได้สักพักพระเจริญก็ส่งน้ำเสร็จท่านจัดการนุ่งห่มผ้า3 ผืนอย่างเรียบร้อยแล้วจึงเดินไปที่กุฏิท่านสมภารหลวงพ่อเรียกหาผมหรือครับท่านถามเมื่อกราบ3 หนแล้วถูกแล้วมีธุระจะไหว้วานหน่อยเห็นว่าเธอใช้คล่องดีก็เลยต้องเรียกหาเธอรูปอื่นน่ะไม่ค่อยจะรู้ประสีประสาเวลาใช้ใครหลวงพ่อช่อจะชมรูปนั้นและตำหนิรูปอื่นพระหนุ่มรู้นิสัยท่านดีหากก็มิได้ถือสาหลวงพ่อจะให้ผมทำอะไรหรือครับถามตรงไปตรงมาไม่เช่นนั้นท่านสมภารจะต้องอารัมภบทอีกนานคืออย่างนี้กำนันสร้างเขาตายญาติเขามาบอกว่าจะนำศพมาเผาที่วัดนี้แต่วัดเรายังไม่มีเมนเผาผีเลยจะให้เธอไปเช่าเมนที่หัวเวียงศพคนใหญ่คนโตต้องเผาเมนจะเผาในป่าช้าอย่างศพชาวบ้านเขาจะหาว่าไม่ให้เกียรติเขาคงไม่ว่ากระมังครับคนตายไปแล้วคงไม่ลุกขึ้นมาว่าท่านสมภารแน่นอนพระหนุ่มแซงทำเป็นซื่อเพราะไม่อยากไปฉันหมายถึงญาติพี่น้องของเขาคนตายน่ะเขาไม่ว่าแน่เธอช่วยไปหาเช่าเมนหน่อยนะจะไปเช่าที่บ้านแพนหรือที่หัวเวียงก็ได้ผมไม่เคยไปทั้งบ้านแพนทั้งหัวเวียงแล้วจะไปถูกหรือครับเรื่องนั้นไม่สำคัญฉันจะบอกทางให้พรุ่งนี้เช้าเดินทางเลยนะให้ผมไปคนเดียวหรือครับน่าจะมีลูกศิษย์ไปด้วยท่านต่อรองจะไปทำไมให้เปลืองค่าเรือเธอไปคนเดียวน่ะดีแล้วฉันจะจ่ายค่าเรือให้ถ้าเช่นนั้นผมจะจ่ายส่วนของลูกศิษย์ผมอยากมีเพื่อนไปด้วยเพราะยังไม่เคยไปมาก่อนงั้นก็ตามใจผมขอลูกศิษย์หลวงพ่อไปด้วยนะครับไม่ได้หรอกฉันมีงานสำคัญที่จะต้องใช้เขาถ้าเธออยากมีเพื่อนก็ไปหาเอาเองหลวงพ่อชอบพูดบ่ายเบี่ยงเพราะไม่อยากให้สิ้นเปลือง
รุ่งเช้าพระเจริญจึงต้องเดินทางแต่ผู้เดียวเพราะหาเพื่อนไม่ได้ท่านสมภารให้ค่าเรือมา20 บาทและบอกให้ท่านนั่งเรือไปลงที่ผักไห่จากผักไห่จึงว่าจ้างเรือไปส่งที่หัวเวียงซึ่งมีเรือรับจ้างจากผักไห่ไปหัวเวียงหลายลำพระหนุ่มต้องงดการไปบิณฑบาตเพราะต้องออกจากวัดตั้งแต่ตี 5ท่านเดินไปขึ้นเรือโดยสารที่ท่าน้ำพรหมบุรีบังเอิญเจ้าของเรือรู้จักกันจึงไม่เก็บค่าโดยสารเรือแล่นไปเรื่อยๆจอดรับผู้โดยสารระหว่างทางด้วยจึงถึงผักไห่ตอน3 โมงเช้าลงจากเรือและอนุโมทนาเจ้าของเรือแล้วท่านจึงเดินไปถามหาเรือหางยาวที่จะไปบ้านหัวเวียงหลวงพี่จะไปทำอะไรที่นั่นเจ้าของเรือหางยาวถามจะไปเช่าเมนเขาว่าที่นั่นมีเมนเผาศพให้เช่าใช่ไหมครับมีเยอะแยะผมรู้จักบ้านนายสง่าเขาเป็นเจ้าของเมนอยู่หัวเวียงมีเมนร่วม10 หลังไว้ให้เช่ามีไฟประดับตกแต่งให้เสร็จท่านไปเลือกดูได้เขารับจ้างตั้งเมนด้วยเจ้าของเรือบอกพาไปส่งที่นั่นเอาเท่าไร20 บาทไปกลับขอ50เขาบอกสนนราคาทำไมต้อง50ไปกลับก็40หรือไม่ก็ลดเป็น35อ้าวก็เวลาท่านไปถามกว่าจะตกลงกันผมก็ต้องเสียเวลาคอยขออีก10 บาทค่าเสียเวลา40 บาทไม่ได้หรือท่านต่อรอง50 บาทขาดตัวไม่ได้ราคานี้ผมก็ไม่ไปเขาถือโอกาสโกงราคาเพราะเหลือเรือเขาอยู่ลำเดียวหากท่านจะรอลำอื่นก็คงอีกนานไปก็ไปพระหนุ่มตัดสินใจแล้วจึงก้าวลงไปนั่งในเรือเจ้าของติดเครื่องแล้วพาออกจากท่ามุ่งหน้าไปยังบ้านหัวเวียงซึ่งเขาเคยไปส่งผู้โดยสารหลายครั้งกระทั่งไปมีคู่รักไว้ที่นั่นคนหนึ่ง4 โมงเช้ากับ30 นาทีเรือหางยาวก็พาพระหนุ่มมาถึงบ้านหลังใหญ่ริมน้ำมีโรงสีอยู่ติดกับตัวบ้านและมีสะพานทอดไปสู่ท่าน้ำบ้านทาสีเขียวอ่อนดูสวยงามเจ้าของเรือบอกท่านว่านี่แหละบ้านนายสง่าที่ให้เช่าเมนและติดตั้งให้ด้วยท่านไปถามเขาสิพระเจริญจึงลงจากเรือเดินไปตามสะพานเพื่อเข้าบ้านเสียงคนขับเรือตะโกนโวกเวกให้หลังท่านฟังไม่ถนัดว่าเขาพูดอะไรแท้จริงเจ้าของเรือเห็นเป็นโอกาสที่จะไปเที่ยวบ้านสาวคนรักจึงตะโกนบอกท่านว่าท่านรออยู่ที่นี่นะอีกชั่วโมงผมจะมารับพระหนุ่มหันกลับไปเพื่อจะถามว่าเขาพูดอะไรทว่าชายหนุ่มขับเรือออกไปเสียแล้วท่าทางเร่งรีบยังกับจะไปตามหมอตำแยมาทำคลอดให้คนกำลังปวดท้องออกลูกเห็นท่านเดินตรงมาคนในบ้านก็พากันกรูออกมาต้อนรับราวกับว่ากำลังคอยท่านอยู่มีทั้งคนสาวกลางคนและคนแก่ปากก็ว่านิมนต์ครับนิมนต์เจ้าค่ะทุกคนมีท่าทางดีอกดีใจและต้อนรับขับสู้เหมือนว่าคุ้นเคยกันมานานเมื่อจะเข้ามาในบ้านเขาก็ตักน้ำล้างเท้าให้ท่านมีผ้าขนหนูสีขาวสะอาดวางไว้สำหรับให้เช็ดเท้าท่านรู้สึกประทับใจในการต้อนรับหากก็สงสัยว่าได้เกิดอะไรขึ้นครั้นเดินเข้าไปในบ้านเขาก็นิมนต์ให้นั่งมีอาสนะปูไว้เรียบร้อยยิ่งไปกว่านั้นยังมีสำรับกับข้าวบรรจุอยู่ในโตกมีปั้นน้ำร้อนน้ำชาครบครันเหมือนว่าจัดเตรียมไว้สำหรับท่านโดยเฉพาะความสงสัยมีมากเกินกว่าที่จะเก็บไว้ในใจจึงต้องถามขึ้นว่าอะไรกันนี่คงไม่ใช่อาตมานะท่านเฉยๆเถอะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังให้พวกผมรับศีลก่อนชายวัย40 เศษพูดและบอกทุกคนณที่นั้นว่าอ้าวอาราธนาศีลพร้อมกันเดี๋ยวท่านให้ศีลด้วยนะประโยคหลังก็สั่งพระเจริญบุรุษนั้นพูดจบเสียงอาราธนาศีลก็ดังขึ้นพร้อมกันเมื่อพวกเขาอาราธนาศีลจบท่านจึงจำต้องให้ศีลทั้งที่ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขารับศีลจบก็กล่าวคำถวายสังฆทานและถวายภัตตาหารเสร็จแล้วจึงนิมนต์ท่านฉันสตรีอาวุโสกว่าเพื่อนกล่าวว่านิมนต์ท่านฉันเพลตามสบายเจ้าค่ะแล้วลูกชายดิฉันจะเล่าถวายว่าเรื่องมันไปยังไงมายังไงอาหารที่เขาจัดไว้อย่างประณีตมีสีสันสวยงามน่ารับประทานและแม้จะหิวหากพระหนุ่มก็ฉันไม่ลงท่านคิดไปว่าเขาคงจัดเตรียมไว้ให้พระรูปอื่นที่ได้นิมนต์ไว้บังเอิญพระรูปนั้นไม่มาจึงโมเมถวายท่านเพราะได้เวลาฉันพอดี
ในเมื่อเขาไม่ได้เจาะจงเฉพาะท่านเหตุใดท่านจะไปฉันของเขาคิดดังนี้ท่านก็รวบช้อนหลังจากฉันไปเพียง2 คำอาหารไม่ถูกปากหรือครับท่านจึงฉันไม่ลงบุรุษคนเดิมถามฉันอีกสักหน่อยเถอะค่ะประเดี๋ยวท่านจะหิวหญิงสาวหน้าตาสะสวยขยันขยอให้ท่านฉันดูเหมือนหล่อนจะอายุน้อยกว่าทุกคนที่นั่งชุมนุมกันอยู่ณที่นี้และคงน้อยกว่าท่านด้วยไม่เป็นไรเรื่องหิวอาตมาพอทนได้แต่เรื่องสงสัยนี่นะมันอึดอัดใจเหลือเกินช่วยเล่าให้อาตมาฟังหน่อยเถอะตกลงครับบุรุษคนเดิมพูดแล้วจึงแนะนำบิดามารดาน้องชายน้องสาวให้ท่านรู้จักเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะน้องสาวคนเล็กของผมคนนี้เขาชี้มาที่สตรีอายุน้อยที่สุดซึ่งได้แนะนำแล้วว่าหล่อนชื่อเชิญศรีโยมทำบุญเรื่องอะไรกันไม่ใช่อาตมานะอาตมาจะมาหาเช่าเมนนี่บ้านนายสง่าใช่ไหมทุกคนดูเหมือนจะร้องขึ้นพร้อมกันว่าอุ๊ยไม่ใช่บ้านนายสง่าถัดไปอีก5 หลังท่านลงผิดบ้านเสียแล้วแต่ก็แปลกที่ท่านมา4:30ตรงกับที่น้องสาวผมน็อตไว้พอดีเขาต้องการพูดคำว่าโน้ตน็อตอะไรพระหนุ่มไม่เข้าใจคือน้องสาวผมเขาจดเอาไว้นะครับว่าวันที่5 กุมภาพันธ์พ.ศ. 2498เวลา4:30ตอนเช้าจะมีพระลูกชายของเขามาที่บ้านให้เตรียมสำรับกับข้าวไว้ต้อนรับแล้วท่านก็มาตรงเวลาเป๊งเลยพวกผมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อยิ่งฟังโยมพูดอาตมาก็ยิ่งงงเกิดอะไรขึ้นเนาะผมน่างงยิ่งกว่าท่านอีกครับนี่ถ้าเป็นกลางคืนผมคงคิดว่าตัวเองฝันไปเอาละผมจะเล่าให้ท่านฟังแล้วท่านจะหายงงหรือไม่ก็งงหนักขึ้นแล้วบุรุษนั้นจึงเล่าว่าคือแม่เชิญศรีน้องสาวคนนี้เขาฝันท่านอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องเหลวไหลนะครับฟังผมเล่าให้จบก่อนเพราะผมเองก็เคยคิดอย่างนี้แต่พอท่านมาผมก็ชักจะเชื่อว่ามันเป็นจริงอย่างที่แม่เชิญศรีเขาฝันบุรุษวัย40เศษเล่าด้วยเสียงดังฟังชัดทุกคนณที่นั้นต่างฟังอย่างตั้งอกตั้งใจภิกษุหนุ่มปลายตาไปมองหญิงสาวแวบหนึ่งแล้วถามว่าโยมก็ฝันว่ายังไงหรือพี่ชายนางสาวเชิญศรีตอบว่าคือมันเป็นเรื่องที่เขานั่งสมาธิแล้วฝัน3 คืนติดกันว่าตัวเขาเมื่ออดีตชาติเขาอยู่อยุธยาเขามีลูกชายคนเดียวลูกชายของเขาคนนั้นได้กำลังรบทับจับศึกเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยานานมาแล้วและลูกชายของเขาได้ตายในสนามรบเขาก็ร้องห่มร้องไห้ว่าอย่างนี้ว่าลูกชายเขาต้องจากไปบ้านอยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาก็เล่าเหตุการณ์ชีวิตของเขาด้วยความฝัน3 คืนติดกันแล้วในฝันนั้นเขาก็บอกว่าลูกชายกำลังรบทับจับศึกแล้วก็โดนกลศึกวิธีฆ่าลูกชายของเขาถึงแก่ความตายเมื่อสมัยอยุธยาแตกทัพในวันนั้นน่าแปลกที่พระหนุ่มมีความรู้สึกเหมือนเรื่องที่กำลังฟังอยู่นั้นเป็นเรื่องราวของตัวท่านใจเคลิบเคลิ้มลอยล่องไปหาอดีตที่ดูเหมือนว่าผ่านมานานแสนนานครั้นรู้สึกตัวจึงกำหนดฟังหนออยู่ในใจเขาฝันอย่างนี้3 คืนติดกันแล้วก็อีกคืนหนึ่งเขาฝันว่าลูกชายคนนั้นของเขามาเป็นพระภิกษุบวชในพระบวรพุทธศาสนาแต่ไม่ทราบว่าอยู่วัดไหนแล้วในวันที่5 กุมภาพันธ์ 2498เวลา4:30ตอนเช้าลูกชายของเขาเมื่อครั้งอดีตชาติจะมาฉันเพลที่บ้านถ้าหากว่ามีพระมาในเวลานั้นต้องเป็นลูกชายเขาแน่ที่รบทับจับศึกและโดนกลศึกวิธีฆ่าตายในสนามรบขณะที่พี่ชายเล่านางสาวเชิญศรีนั่งเงียบกริบน้ำตาซึมออกมาจากหน่วยตาทั้งสองเป็นน้ำตาแห่งความปีติยินดีที่ได้พบลูกชายในอดีตชาติหล่อนเชื่อเสียยิ่งกว่าเชื่อว่าพระภิกษุรูปนี้เคยเป็นลูกชายแม่เชิญศรีเขาก็สำนึกอยู่ตลอดเวลาเขาก็เล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังว่าดิฉันฝันอย่างนี้ผมก็บอกเขาว่าเอ็งนี่บ้าไม่เข้าเรื่องเข้าราวเป็นสาวเป็นแซ่มาว่าตัวเองมีลูกแต่เขาก็เชื่อมั่นของเขาอย่างนั้นเขาบอกต่อไปว่าแน่นอนเหลือเกินในวันที่5 กุมภาพันธ์นี้เตรียมทำอาหารถ้าพระองค์ไหนมาบ้านเราเวลา4:30ต้องใช่แน่ต้องใช่อย่างแน่นอนเขาเชื่อมั่นของเขาเหลือเกินแล้วเขาก็บันทึกหลักฐานไว้ครบ
เล่าจบเขาจึงถามท่านว่าแล้วท่านไปยังไงมายังไงล่ะครับถึงได้มา4:30พอดิบพอดีอาตมาก็ไม่รู้สมภารท่านใช้ให้มาหาเมนนี่มาผิดบ้านหรือช่วยเรียกเรือหางยาวให้หน่อยเถอะท่านคิดว่าคนขับเรือคงมารออยู่ที่ท่าน้ำยังไม่เห็นมีเรือมาจอดเลยครับไม่ต้องห่วงเขามาเมื่อไรค่อยออกไปหรือถ้าเขาไม่มาผมจะเอาเรือไปส่งเองท่านอยู่วัดไหนครับอาตมาอยู่วัดพรหมบุรีนั่นแน่โดยสารเรือจากสิงห์บุรีมาลงที่ผักไห่จากนั้นก็ว่าจ้างเรือหางยาวมาส่งที่นี่คนขับเขาบอกว่านี่ละบ้านนายสง่าท่านนึกฉุนหนุ่มเจ้าของเรือที่ทำให้ท่านเสียเวลานายสง่าเขาไม่อยู่ครับท่านเขาไปติดตั้งเมนที่หัวเวียงเลยบ้านเขาไปหลายกิโลมันก็น่าแปลกนะครับที่เหตุการณ์มันบังเอิญมาปะติดปะต่อกันได้ผมชักสงสัยแล้วว่าเรื่องที่แม่เชิญสีฝันน่ะอาจจะจริงก็ได้ดิฉันก็เชื่อค่ะมารดาของเขาพูดขึ้นส่วนบิดาไม่ออกความเห็นว่ากระไรคงเป็นไปไม่ได้หรอกโยมอาตมาไม่เชื่อก็โยมเขายังสาวและยังไม่มีครอบครัวอาตมาจะไปเป็นลูกเขาได้ยังไงลูกในอดีตชาติน่าเจ้าค่ะดิฉันมั่นใจอย่างนั้นนางสาวเชิญศรีพูดทั้งน้ำตาตามใจโยมก็แล้วกันแต่อาตมายังเชื่อไม่ได้เพราะยังไม่มีหลักฐานดิฉันจดบันทึกไว้อย่างละเอียดเจ้าค่ะหล่อนแย้งมันก็เป็นหลักฐานของโยมฝ่ายเดียวแต่ฝ่ายอาตมายังไม่มีอะไรที่พอจะให้เชื่อถือได้แต่เอาเถอะแล้วอาตมาจะพยายามหาหลักฐานคงไม่เกินความสามารถหรอกนะดิฉันจะขอไปกราบเยี่ยมท่านที่วัดพรหมบุรีบ้างจะได้ไหมเจ้าคะดิฉันฝังใจเหลือเกินว่าท่านเป็นลูกของดิฉันในอดีตชาติเสียงที่พูดบ่งบอกถึงความเชื่อมั่นเชิญเลยจ้ะจะไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานก็ได้อาตมาสอนอยู่ที่วัดตอนนี้มีคนมาเรียนร่วม10 คนแล้วจากนั้นการสนทนาก็เปิดฉากขึ้นท่านรู้สึกเหมือนคุ้นเคยกับพวกเขามานานไม่ว่าเขาจะซักถามเรื่องอะไรท่านก็ตอบได้ไปเสียทุกเรื่องจนพวกเขาเกิดศรัทธาคุยกันเพลินจนเวลาล่วงเลยไปถึง4:00 นบิดาของนางสาวเชิญศรีก็ถามขึ้นว่าท่านครับมรรคลีผลมีจริงหรือเปล่าครับผมเคยฟังพระท่านเทศเรื่องเวสสันดรชาดกบอกว่าป่าหิมพานต์มีมรรคลีผลด้วยท่านคิดยังไงครับยังไม่ทันที่พระหนุ่มจะตอบคนขับเรือก็เดินมาตามสะพานชะโงกหน้าเข้ามาบอกท่านว่าหลวงพี่กลับเถอะ4:00 นแล้วเอาไว้คุยกันวันหน้านะโยมเรื่องนี้มันยาวต้องพูดกันเป็นชั่วโมงอาตมากลับก่อนนะวันหลังท่านต้องมาอีกนะครับบุรุษสูงวัยพูดอย่างเสียดายแล้วทุกคนณที่นั้นก็พากันออกมาส่งท่านที่เรือนางสาวเชิญศรีมีท่าทางอาลัยอาวรณ์เพราะหล่อนเชื่อแน่นแฟ้นเหลือเกินว่าภิกษุหนุ่มคือลูกชายของหล่อนในอดีตชาติโปรดติดตามนิยายธรรมะเรื่องมรรคลีผลประพันธ์โดยสุทธสาอ่อนค้อมวันพรุ่งนี้สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์
ขอความเจริญในธรรมและความผาสุกทางใจจงได้มาบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชนคนดีผู้เจริญในศีลในธรรมทุกท่านพร้อมกันนี้ขอยกมือ10 นิ้วกราบอาราธนาเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้บุญศีลบุญทานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีพระสยามเทวาธิราชพระบรมธาตุดอยสุเทพและครูบาเจ้าศรีวิจัยเป็นต้นขอได้โปรดมาอภิบาลปกปักรักษาพระสงฆ์พระเจ้าพระเนนเถนน้อยและท่านผู้รับฟังรายการทุกคนทุกท่านเพื่อปากันมีความสุขกายสุขใจเหมือนกันทุกตนทุกองค์ทุกผู้ทุกคนตลอดกาลนานเพื่อเอาธรรมะแบบรากหญ้าแบบธรรมดามาให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายฟังก่อนที่จะได้ฟังนี้ขอเชิญชวนมวลพุทธบริษัททั้งหลายไหว้พระเหมือนกับนักมวยไหว้ครูระลึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนผู้ที่ไปแสวงหาสัจธรรม4 อสงไขยปลายแสนมหากัปและ10 ชาติปางสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพญาเวสสันตละตาลเข้าของทรัพย์สมบัติสละบัลลังก์ไปบวชเป็นพระฤาษีตาลเมียตาลลูกบำเพ็ญขนาดหนักจนได้ตรัสรู้เฮาไหว้ครูบาอาจารย์เนี่ยก่อนเนออาลังหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบหันทัพไมยังพุทธัสสะภควโตบุพาภะคณะมะกะลังกะโลมาเสนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโลปุริสาธัมมสาละถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
อุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิเจปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติตังจัตตาลิปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาปุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญจลิกาละนิโยอนุตตะลังปุญญเขตังโลกัสสาติกราบหนึ่งกราบสองกราบสามกาเลนะธรรมัสสวนังเอตัมมังคารมุตตะมังแปลได้ใจความว่าการฟังธรรมตามกาลเวลาเป็นมงคลอันประเสริฐมาละนึปอออกแม่ออกเสียงก้องเสียงก้องเสียงมองต่ำเข้าเสียงตุเจ้าเทศนาธรรมมาถึงบ้านมาถึงบนเฮือนมาถึงห้องนอนมาถึงในมุ้งมาถึงในสุดมาถึงครัวไฟมาถึงห้องน้ำมาถึงกาดถึงรีมาถึงในไร่ในสวนมาถึงกุฏิที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้เปิดวิทยุรับฟังมาเพื่อให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้หูได้เข้าใจในการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมนั่นก็คือการปฏิบัติตามธรรมชาติบ่ให้ฝืนธรรมชาตินักเกินไปจนเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายดังที่ท่านทั้งหลายเคยหันเคยฟังเคยอ่านในสถานีวิทยุก็ดีหนังสือพิมพ์ก็ดีหน้าตาอยู่ดีๆใครให้มันงามใครให้มันสวยไปเจื้อกำเปิ้นไปดึงหน้าดึงตาเอาสิ่งที่ผิดธรรมชาติไปฉีดเข้าตำหน้าตำตาความงามก็หายไปเหี่ยเหลือแต่ความเป็นบลุมปุ่มปุกเกิดขึ้นใบหน้าใบตาอันนี้ยกตัวอย่างง่ายๆบ่ได้ซ้ำบ่ได้เติมเปิ้นแต่เป็นการย้ำให้ผู้ฟังที่สนใจในการฟังทั้งหลายได้ฟังว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติคนเฮาถ้าฝืนธรรมชาติแล้วมันจะมีปฏิกิริยาต่างๆถนนแม่น้ำบนภูเขาเป็นทางอยู่ของธรรมชาติใครจะมาครอบครองบ่ได้เพราะว่าเป็นสมบัติกลางช่วยกันใจช่วยกันสอยช่วยกันทนุบำรุงมันดีมันงามขึ้นปรากฏว่าน้ำท่วมบนดอยคนตายกันน้ำท่วมบนดอยเพราะว่าไปฝืนธรรมชาติที่อยู่ตังลุ่มตังล่างเปิ้นมีบ่อใครอยู่ไปอยู่บนภูเขาไปลู่ทางน้ำไปครอบถนนไปแย่งทางน้ำก็ท่วมแล้วความเดือดร้อนวุ่นวายก็เกิดขึ้นเพราะว่าไปฝืนธรรมชาติอันใดใจได้โวยได้ง่ายเพราะฝืนธรรมชาติแต่แล้วอันตรายก็นักพระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนานี้บ่ได้เชิญชวนกันเข้ามาไหว้มาสามากราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังขอให้คนฟังนั้นปฏิบัติตามหลักของธรรมชาติแล้วคนฟังก็จะได้อยู่อย่างธรรมชาติบ่ก่อความวุ่นวายอันใดเกิดขึ้นบัดนี้ท่านทั้งหลายค
คนฝืนธรรมชาติเกิดขึ้นทำแล้วได้ยินวิทยุเปิ้นออกข่าวหน้านี้เป็นหน้าที่โรงเรียนปิดละอ่อนวัยรุ่นแทนที่จะดูหนังสืออ่านหนังสือช่วยพ่อช่วยแม่ทำการทำงานฮักพ่อฮักแม่มีความกตัญญูรู้จักบุญคุณของพ่อของแม่ไปฝืนธรรมชาติเอาสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามากินมาใจกันดื่มเหล้าดื่มยากันแล้วฮึกเหิมไล่บุบไล่ตีฟืนไฟต่ำข้างหนทางที่เปิ้นแปลงไว้คือมันงามมันดีโชว์ฝีมือคือคนต่างบ้านต่างจองมาได้หู้ได้หันเกิดความมีแสงสว่างขึ้นแล้วปากันกินเหล้าเมายาไล่บุบของเปิ้นเหมือนกับว่าไฟฟ้าอันอย่างหมู่นั้นเกิดมาเพื่อขวางหูขวางตาเขาถ้าเปิ้นมาทำลายของเฮาพ่องละเฮาจะกึดว่าเชื่อใดเฮาก็เสียใจเสียดายของอย่างเดียวกันกับเปิ้นเสียดายเหมือนกันปลายยังบ่ปอไล่ฟันไล่บุบกันไล่ฆ่ากันซึ่งมันฝืนธรรมชาติกันหมดคนเหล่านั้นบ่ใช่สัตว์ทะลูอย่างเฮาสักอย่างไล่บุบคนบริสุทธิ์บุบแล้วก็หนีก็กลัวเปิ้นยับกลัวเปิ้นจับกลัวได้ติดคอกติดขังอยู่หมู่เนี้ยคือการฝืนธรรมชาติทั้งนั้นเอาของที่แปลกปลอมเข้ามาในท้องในไส้แล้วฮึกเหิมเพราะฉะนั้นธรรมชาติก็คือตัวเฮาคนเฮานี่เองบอกว่าจะเป็นศาสนาหยังลัทธิหยังนิกายหยังฟังได้หมดเพื่อเฮาจะได้ปรับปรุงวิถีชีวิตให้เข้ากับธรรมชาติกับสังคมหิหาก้าขายตามความมุ่งมา่ปรารถนาของคนเฮาการไปปี้ไปทำอย่างอันมันเคือกกันฮิตกันฝืนธรรมชาติบ่ได้อยู่กินดีไปบุ่มหั่นบุ่มนี่ซ่อนหั่นซ่อนนี่พ่อแม่หูข่าวก็เสียอกเสียใจไปโดยเพราะไปฝืนธรรมชาติหมู่นี้เป็นต้นบุคคลใดถ้าฝืนธรรมชาตินักเข้าอันตรายจะเกิดขึ้นกับตัวบ่ว่าจะเป็นการหิการหาการค้าการขายก็ตามมอกพออยู่พอกินเศรษฐกิจเพียงพอนี่ก็พออกพอใจแล้วแต่ว่าคนเฮายังบ่พอใจเตื้อขยันขยอคือมันนักกว่านั้นอันนี้เป็นการผิดธรรมชาติไปคนที่บ่มีกินอยู่หั่นแล้วเฮาบ่ได้แลบ่ได้พอก็จะเอาอย่างเดียวบอกว่าของนั้นโดยมาถูกธรรมชาติกาผิดธรรมชาติกาเฮาบ่ได้คำนึงถึงตอนนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายแล้วไปทางใดคนก็ว่ากันว่าเศรษฐกิจฝืดเคืองเศรษฐกิจล้มเหลวเศรษฐกิจบ่ดีหาเงินหาคำบ่คล่องความจริงมันเศรษฐกิจจัดดีเฮาเสาะหามันผิดห้อมผิดหูมันบ่ได้เคยกล้าเคยขายเคยได้เงินได้ทองมาใส่กระเป๋าเฮาบอกว่าเฮาได้เงินได้ทองจนพอมีที่อยู่ที่กินมีรถมีลาใจกับแตะกอนที่เฮาบ่มีแล้วเฮามีพออยู่พอกินมีบ้านมีจองมีหอมีเฮือนมีรถมีลาอันนั้นเฮาบ่เอามาว่าไปว่าตัดติมันบ่มีเพราะฉะนั้นคนเฮาจึงมีความทุกข์บัดย่างสักเตื้อล้นไปหาความทุกข์อยู่ถึงวันมาเดือดมาโอยมาคางตอนที่ได้บ่ว่าอย่างสักอย่างตอนที่บ่ได้มานี่มาโวยวายเพราะเฮาผิดธรรมชาติฤดูจึงแบ่งไว้ให้3ฤดูอยู่แล้วในประเทศไทยฤดูแล้งฝนก็บ่ตกฟ้าก็บ่ห้องแดดออกอยู่ตลอดวันตลอดคืนเฮาก็เดือดว่ามันร้อน
ปิ้นไปเป็นธรรมชาติของเปิ้นพอฤดูฮ้อนเสร็จแล้วฤดูฝนตกลงมาแถมเว้นวันก็ตกถึงวันก็เดือดทำมะเนี่ยหยังก็บ่ได้ฮับเหมาก่อสร้างว่า20 วันแล้วเดือนแล้วมาแล้วเพราะว่าฝนตกบ่ดูตั้งเนี่ยบ่ดูตั้งทำเฮาก็เดือดทำมะพอฤดูฝนหมดแล้วฤดูหนาวเข้ามาเอาทำแล้วความร้อนหนีไปความหนาวตอยมาเดือดทำแล้วหนาวทำงานทำการเนี่ยก็บ่ดูตั้งอันนี้คือจิตใจของคนเฮาไข้ฮื้อเหมือนอกเหมือนใจกูอย่างในโลกนี้มันไปฝืนธรรมชาติพอออกแม่ออกความจริงแล้วมันบ่ใจอย่างเฮาว่าเศรษฐกิจบ่ถดถอยเศรษฐกิจบ่เฟืองบ่ฟืดเครื่องเพราะเป็นต้าเฮาไปใจไปจ่ายนักลำไปมีคนมาเล่าให้ตัวลุงฟังว่าใครฮื้อตันอกตันใจใครฮื้อเหมือนอกเหมือนใจใครได้เงินที่ไหนก็ได้เบิกตันอกตันใจมีบัตรเครดิตอย่าเป็น5 ใบ 10 ใบเอาเงินตังนี้ได้แล้วตันอกตันใจแล้วมันวิดตินวิดมือไปเอาปุ้นแหมเอาขี้ดินมงนี้ไปถมมงนี้เอามงบงนั้นไปถึงมงนั้นมันบัดใจกล้าใจนี่ใจสินอย่างเดียวเฮากินไปแถมถึงวันเอาใจไปแถมถึงวันเพราะคนเฮาทั้งนั้นไอ้ยังจะมาเหลือคนเฮาบ่ได้ถ้าทำแบบที่ในหลวงเปิ้นพระประธานพระบรมพระโชวาทว่าให้เศรษฐกิจพอเพียงระงับใจไว้มันก็บ่เดือดร้อนเท่าที่เป็นมาบางคนจนปมไปบวชเนี่ยก็มีพอได้ทางธรรมะแล้วก็สบายใจเมื่อใดเฮาจะสบายสักเตื้อเพราะเฮาไปฝืนธรรมชาตินั่นเองการบรรยายธรรมบอกว่าเมื่อใดตู้เจ้าตนใดนั้นบ่ได้หมายความว่าจะเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้คนมานับถือพระพุทธศาสนาให้หมดมันเป็นไปบ่ได้เพื่อให้คนเอาธรรมะไปใจไปปฏิบัติให้ได้เป็นคนดีเป็นสีสง่าของสังคมเป็นผัวก็ผัวดีเป็นเมียก็เมียดีเป็นพ่อก็เป็นพ่อดีแม่ดีเป็นลูกก็ลูกที่ดีบ่ทอดทิ้งธุระบ่หายบ่ขาดเป็นพ่อแม่ก็ทำตัวอย่างที่ดีให้ลูกให้เต้าได้หูตัวได้หันตัวปัจจุบันนั้นส่วนมันมีส่วนน้อยแต่บ่มีส่วนมากแต่จะใดมันก็เสียเป็นพ่อเป็นแม่บ่เป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูกให้เต้าได้หันได้หูเอากรรมนั้นมาด่ากรรมนั้นเลี้ยงสู่มานี่ต้องการเจออันเจออีอย่างมูนี้เป็นต้นโคตรเอาความดีที่ทำไว้ให้ลูกให้เต้ามาอู้มาอ้างลูกเต้าได้ยินแล้วก็บ่ม่วนอกบ่ม่วนใจเหมือนกับว่าเกิดกันมาครั้งเนี้ยมาท่ากินกับพ่อกับแม่บ่มีสติปัญญาอย่างสักอย่างหนีจากพ่อจากแม่ไปเหี่ยก็มีเพราะพ่อแม่ทำมาเป็นตัวอย่างที่คนเฒ่าคนแก่ว่าให้ฟังกรรมพ่อให้ฟังกรรมแม่หมายความว่าฟังกรรมพ่อที่ดีที่สุดหมายฟังกรรมแม่ที่ดีที่สุดฟังกรรมครูบาอาจารย์ที่ทำเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดครูบาอาจารย์บางครั้งก็ทำเป็นตัวอย่างที่บดีให้ลูกศิษย์ลูกหาได้หันละอ่อนก็เลยบดีไปตัวน้ำขี้ตะกอนบ้านเฮาว่าน้ำขี้ขนุนมันจะไหลไปสู่ที่ต่ำให้หมดอันสูงเหลือก็น้ำใสอันต่ำน้ำขี้ตะกอนมันตกลงไปอันใดที่มันบดีนะมันเฮียนกันง่ายทำกันง่ายลูกศิษย์ลูกหามันก็จะเฮียนแบบเอาหันตัวอย่างที่บดีเพราะว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่บดีเพิ่นบอกว่าให้ฟังกรรมพ่อกรรมแม่กรรมครูบาอาจารย์
ก็หมายความว่าฟังกรรมพ่อกรรมแม่ที่เป็นคนดี ฟังกรรมครูบาอาจารย์ที่เป็นคนดีเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาจึงยกเอาพ่อแม่เนี่ยเป็นบุพการีคนแรกบุพการีคือบุคคลผู้ทำประโยชน์ไว้ให้ก่อนมีไผ่พ้องเพื่อเกิดต่อว่าบิดามารดาครูบาอาจารย์เอาเป็นบุคคลที่หนึ่งที่สองเลยป้อนข้อมูลที่ถูกต้องให้กับพ่อกับแม่ให้พ่อแม่ได้สอนลูกสอนเต้าบ่ผิดกันเถียงกันบ่ละบ่ขว้างกันลักษณะของคนดีนะคือคนเจใดแต่ว่าเอาลักษณะของคนบดีมาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังถ้าเป็นภัยเป็นคนใจอี้นะคือยังเป็นคนบดีเตื้อที่เล่าให้ท่านฟังทั้งหลายเมื่อตะว่าแม้ไม่ถูกถามก็เปิดเผยความเสียหายของผู้อื่นแม้จะถูกถามก็ไม่เปิดเผยความดีของผู้อื่นแม้จะถูกถามก็ไม่เปิดเผยความเสียหายของตนแม้ไม่ถูกถามก็เปิดเผยความดีของตนอวดตัวข้าพเจ้าอวดตัวเนยอวดไปแล้วเพื่อนมันจะถามสักน้อยวันนี้จะได้กล่าวคำว่าลักษณะของสัตบุรุษคือคนดีนะคนใดถ้าเป็นอย่างอี้บอกว่าปอดใจบอกว่าไม่ยิงเป็นสัตบุรุษก็มีสัตสตรีก็มีถ้ามีลักษณะสี่อย่างดังต่อไปนี้แม้หนึ่งแม้จะถูกถามก็ไม่เปิดเผยความเสียหายของผู้อื่นข้อที่สองแม้ไม่ถูกถามแม้ไม่ถูกถามก็เปิดเผยความดีของผู้อื่นข้อที่สามแม้ไม่ถูกถามก็เปิดเผยความเสียหายของตนข้อที่สี่แม้จะถูกถามก็ไม่เปิดเผยความดีของตนอันนี้เป็นลักษณะของสัตบุรุษของผู้ดีเอาไว้ฟังไปแล้วมันสับสนกันตุลุงจะขอเมตตากับพี่กับน้องทั้งหลายอธิบายเพื่อได้เข้าใจพอเข้าใจแล้วจะหันว่าการฟังธรรมะกุเจ้านั้นบ่เป็นพิษเป็นภัยกับไผบ่สร้างความเดือดร้อนให้ลัทธิใดศาสนาใดนิกายใดเป็นกรรมอยู่กลางลักษณะของธรรมะเป็นเจอี้ข้อที่หนึ่งที่ว่าแม้จะถามก็ไม่เปิดเผยความเสียหายของผู้อื่นหมอนั้นเป็นเชื้อใดหมอนี้เป็นเชื้อใดบ่เปิดเผยความเสียหายของคนอื่นได้ยินเขาว่าจะอ่านกะแต่อี้ก็พอละบ่นำความเสียหายบ่เล่าขวัญคนอื่นในทางที่บ่ดีมีหลายคนเคยโทรศัพท์ไปหาตุลุงคล้ายๆกับบังคับเพราะว่าคนนั้นบ่ถูกกับตัวเองแล้วฮือตุลุงฮือว่าทำนองนี้เนอะหมอนี่มันบัดดีจะอันจะอีนะฮือตุลุงว่าตัวเนอะซ้ำเติมเปิ้นตุลุงก็กลัวเสียหายกลัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนบัดดีเพราะเราได้อ่านมาแล้วได้เรียนมาแล้วศึกษามาแล้วเขาก็บ่กล้าไปวิพากษ์วิจารณ์เปิ้นบางเคยเป็นเรื่องส่วนตัวที่บ่ถูกกันและเอาเฮาเป็นแกนกลางลักษณะเชื้อนี้ขอฮื้อปี้ฮื้อน้องทั้งหลายอยู่เฮาบ่ผิดบ่เถียงกันและเฮาเปิดเผยความเสียหายของคนอื่นเนี่ยบ่ได้ทำบ่ได้เรื่องที่เฮาออกอากาศเมื่อเจ้านี่เป็นเรื่องส่วนรวมบ่ได้ว่าฮื้อไผคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นคนใดมีนิสัยเป็นเจ้าอี้ก็ฮื้อพยายามหลีกเลี่ยงเหี่ยฮื้อทำต่อไปว่าจะถูกถามก็จ้างบ่ถูกถามก็ตั้งบ่ยอมเปิดเผยความเสียหายของไผเพราะว่าเปิดเผยไปแล้วมันก็บ่ได้ประโยชน์หยังบ่สร้างสรรค์เกิดเป็นการยุยงฮื้อแตกฮื้อแยกกันแถมต่างหากมันเป็นเรื่องของบุคคลของไผของมัน
ลักษณะอย่างนี้ตั้งบ้านตั้งจองเฮาเล่าขวัญเปิ้นไปกาไปขายปุดตื่นเต้าอันเต้าอีเป็นหนี้สหกรณ์เป็นหนี้กองทุนหมู่บ้านแถมเต้าอันเต้าอีอันเนี้ยเปิ้นว่าถ้าเฮาอยากเป็นสัตบุรุษเป็นแม่ยิงดีปอดใจดีก็อย่าไปอู้ความชั่วของคนอื่นออกมาถามปานใดก็พยายามหลีกเลี่ยงหูเต็มปากหูเต็มใจก็ทำเป็นบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเตื้อเขาจวนอู้เฮาก็ไปตัวยบ่ต้าไปโหมลงตัวยกันอันนี้เพื่อจะคัดเก่านิสัยของคนที่มันชอบเอาเรื่องคนอื่นมาวิพากษ์วิจารณ์พอออกแม่ออกปากันยกมือไหว้เน้อตุลุงจะปั่นปอนเฮ้ออายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกญัสสะวัฒโกปะละวัฒโกวันนะวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพตาทุกขโลกาปัญญาเวลาโสกาจันตุจุปตวาอเนกาอันตะระญาปิวินาสันตุจเตจสาใจญะสิทธิทานังลาพังโสถีภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจัปโปกังอุทิจญะสวาสตาวาสาจะอายุจจีวาสิทธิภวันตุเตวุธาปจายโนจตารโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลังขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์
ได้ เมื่อนั้นแหละเขาย่อมจะรู้สึกตัวแต่ก็แก้ไขอะไรไม่ได้เสียแล้วกรรมชั่วที่บุคคลทำแล้วยังไม่ให้ผลเหมือนน้ำนมที่รีดใหม่ในขณะนั้นยังไม่ทันแปรไปภิกษุทั้งหลายบาปกรรมก็ย่อมตามแผดเผาคนพาลเหมือนไฟที่เท่ากรบไว้ดูก่อนท่านผู้เป็นเผ่าพันธุ์แห่งกรรมบุคคลบางคนเมื่อทำกรรมชั่วลงไปแล้วกรรมนั้นยังไม่ให้ผลก็สำคัญผิดว่าผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วไม่มีจึงชราใจทำอีกและทำไปเรื่อยๆเหมือนเด็กน้อยเหยียบถ่านไฟที่เท่ากรบไว้เข้าใจว่าไฟไม่ร้อนแต่พอเท่าที่กรบไว้นั้นออกไปสิ้นไฟย่อมไหม้เขาให้เร่าร้อนฉันใดบุคคลผู้มีกรรมชั่วก็ฉันเดียวกันเมื่อกรรมชั่วยังไม่ให้ผลเพราะผลแห่งกรรมดีบางอย่างคุ้มครองอยู่เขาย่อมประมาทเพลิดเพลินในการทำชั่วนั้นเมื่อไฟไหม้บ้านภาชนะเครื่องใช้ที่เจ้าของนำออกไปได้ของนั้นก็เป็นประโยชน์แก่เจ้าของที่นำออกไปได้ส่วนภาชนะของใช้ที่เจ้าของนำออกไม่ได้ก็ถูกไฟไหม้วอดวายอยู่ณที่นั้นเองฉันใดเมื่อโลกนี้ถูกไฟคือความแก่ความตายไหม้อยู่ก็ฉันนั้นคือผู้ฉลาดย่อมนำของออกด้วยการให้ทานของที่บุคคลให้แล้วชื่อว่านำออกดีแล้วมีความสุขเป็นผลส่วนของที่ยังไม่ได้ให้หาเป็นเช่นนั้นไม่แต่โจรอาจขโมยเสียบ้างไฟอาจจะไหม้เสียบ้างอีกอย่างหนึ่งเมื่อความตายเข้ามาถึงบุคคลย่อมสละทรัพย์สมบัติและแม้สรีระของตนไว้นำไปไม่ได้เลยผู้มีปัญญาความรู้ความจริงในข้อนี้แล้วพึงบริโภคใช้สอยพึงให้เพื่อสงเคราะห์ผู้อื่นเมื่อได้ให้ได้บริโภคตามสมควรแล้วเป็นผู้ไม่ถูกติเตียนย่อมเข้าสู่ฐานะอันประเสริฐพระพุทธองค์ตรัสว่าความตนีลาภเป็นความโง่เขลาเหมือนชาวนาผู้ไม่ฉลาดไม่ยอมหว่านพันธุ์ข้าวลงในนาเขาเก็บพันธุ์ข้าวปลูกไว้จนเน่าและเสียไม่สามารถจะปลูกได้อีกข้าวเปลือกที่หว่านลงแล้ว1 เมล็ดย่อมได้ผล1 รวงฉันใดทานที่บุคคลทำแล้วก็ฉันนั้นย่อมมีผลมากมีผลไพศาลการรวบรวมทรัพย์ไว้โดยไม่ได้ใช้สอยให้เป็นประโยชน์ทรัพย์นั้นจะมีคุณค่าแก่ตน
ก็ฉันนั้นไม่อำนวยประโยชน์สุขแก่ใครๆเลย รวมทั้งตัวเองด้วย ส่วนคนดีเมื่อมีทรัพย์แล้วย่อมบำรุงมารดาบิดา บุตรภรรยา บ่าวไพร่ให้เป็นสุขบำรุงสมณพราหมณาจารย์ให้เป็นสุขเปรียบเหมือนสระโบกธรณีอันอยู่ไม่ไกลหมู่บ้านหรือนิคมมีท่าลงเรียบร้อยสะอาดเยือกเย็นน่ารื่นรมมหาชนย่อมได้อาศัยนำไปอาบดื่มและใช้สอยตามต้องการโภชนะของคนดีย่อมเป็นดังนี้หาหมดไปโดยเปล่าประโยชน์ไม่ ดูก่อนท่านทั้งหลายนักกายกรรมผู้มีกำลังมากหรือนักมวยปล้ำซึ่งมีพลังมหาศาลนั้นก่อนที่จะได้กำลังมาเขาก็ต้องออกกำลังไปก่อนการเสียสละนั้นก็คือการได้มาซึ่งผลอันเลิศในบั้นปลายผู้ไม่ยอมเสียสละอะไรย่อมไม่ได้อะไรเลยจงดูเถิดมนุษย์ทั้งหลายย่อมรดน้ำต้นไม้ที่โคนแต่ไม้นั้นย่อมได้ผลที่ปลายท่านทั้งหลายจงพิจารณาดูความจริงตามธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเถิดคือแม่น้ำสายใดเป็นแม่น้ำตายไม่ไหลถ่ายเทไปสู่ที่อื่นหยุดนิ่งขังอยู่ที่เดียวแม่น้ำสายนั้นย่อมพลันตื้นเขินและสกปรกเน่าเหม็นเพราะสิ่งสกปรกตกลงมามิได้ถ่ายเทนอกจากนี้บริเวณใกล้ๆแม่น้ำสายนั้นจะหาพันธุ์พืชธัญญาหารที่สวยสดก็หายากแต่แม่น้ำสายใดไหลเอื่อยลงสู่ทะเลหรือแตกสาขาออกไปไหลเรื่อยไปมันไม่รู้จักหมดสิ้นคนทั้งหลายได้อาศัยอาบดื่มและใช้สอยตามปรารถนามันจะใสสะอาดอยู่เสมอไม่มีวันเหม็นเน่าหรือสกปรกได้เลยพืชพันธุ์ธัญญาหารณบริเวณใกล้เคียงก็เขียวสดสวยงามบุคคลผู้ตระหนี่มีมือไม่ปล่อยแล้วเมื่อได้ทรัพย์ก็เก็บตุนไว้ไม่ถ่ายเทให้ผู้อื่นบ้างก็เหมือนกับแม่น้ำตายไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใครส่วนผู้ไม่ตระหนี่เป็นเหมือนแม่น้ำที่ไหลเอื่อยอยู่เสมอกระแสไม่ขาดทั้งยังเป็นประโยชน์แก่มนุษย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นสาธุชนได้ทรัพย์แล้วพึงบำเพ็ญตนเสมือนแม่น้ำที่ไหลใสสะอาดไม่พึงเป็นเช่นแม่น้ำตายเพราะฉะนั้นบุคคลไม่ควรประมาทว่าบุญหรือบาปแม้เพียงเล็กน้อยจะไม่ให้ผลหยาดน้ำไหลลงทีละหยดยังทำให้หม้อน้ำเต็มได้การสั่งสมบุญหรือบาปแม้ทีละน้อยก็ฉันนั้นผู้สั่งสมบุญ
ส่วนความดีความชอบนั้นมิค่อยบ่อยและการเกิดบ่อยๆนั้นตถาคตกล่าวว่าเป็นความทุกข์เพราะสิ่งที่ติดตามความเกิดมาก็คือความแก่ชราความเจ็บปวดทรมานและความตายความต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักความต้องประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รักความแห้งใจความคร่ำครวญความทุกข์กายทุกข์ใจและความคับแค้นใจอุปมาเหมือนเห็ดซึ่งโผล่ขึ้นมาจากดินและนำดินติดขึ้นมาด้วยหรืออุปมาเหมือนโคซึ่งเทียมเกวียนแล้วจะเดินไปไหนก็มีเกวียนติดตามไปทุกคนทุกแห่งสัตว์โลกเกิดมาก็นำทุกข์ประจำสังขารติดมาด้วยตราบใดที่เขายังไม่สลัดความพอใจในสังขารออกความทุกข์ก็ย่อมติดตามไปเสมอเหมือนโคที่ยังมีแอกเกวียนครอบคออยู่ล้อเกวียนย่อมติดตามไปทุกฝีก้าวบัณฑิตเมื่อประสบลาภผลมีความเจริญรุ่งเรืองย่อมสงเคราะห์คนอื่นด้วยธรรมวิธีคือทางอันถูกต้องและแนะนำในสิ่งที่ควรแนะนำให้สิ่งที่ประกอบด้วยประโยชน์หาโทษมิได้เมื่อประสบทุกข์ก็ไม่ทิ้งธรรมไม่นำความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นเหมือนอ้อยเข้าสู่หีบยนต์ก็ไม่ทิ้งรสหวานคชสารเข้าสู่สงครามอยู่ท่ามกลางอันตรายก็ไม่ทิ้งลีลาอันสง่างามทองคำแม้เข้าสู่เบ้าสูบก็ไม่กลับกลายเป็นทองแดงหรือกระเบื้องคนพาลยิ่งประสบทุกข์ยิ่งทิ้งธรรมละเมิดธรรมและจะละเมิดธรรมมากขึ้นเมื่อประสบผลดีมีความสุขแต่บัณฑิตมีลักษณะตรงกันข้ามยิ่งประสบทุกข์ยิ่งเห็นธรรมและเมื่อประสบความสุขมีลาภสรรเสริญก็ยิ่งจะได้โอกาสประพฤติธรรมมากขึ้นสัตว์ทั้งหลายย่อมสะดุ้งหวาดกลัวต่อความตายสัตว์ทั้งหลายต่างปรารถนาความสุขสบายเกลียดหน่ายต่อความทุกข์สิ่งที่สัตว์รักที่สุดก็คือชีวิตสิ่งที่สัตว์กลัวที่สุดก็คือความตายคนอาจจะยอมเสียสละคนอื่นสมบัติอื่นตลอดจนอวัยวะบางส่วนเพื่อให้ชีวิตคงอยู่ชีวิตมีค่าสูงสุดผู้ที่เรารักที่สุดก็คือผู้ที่ให้ชีวิตแก่เราได้แก่มารดาบิดาผู้ที่ชังที่สุดคือผู้ที่เอาชีวิตของเราไปเราอาจจะรู้สึกภูมิใจเมื่อได้ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแก่ผู้อื่นแต่เราอาจได้สิ่งที่ตนประสงค์ด้วยจิตง่ายๆเพียงแต่บูชาเพลิงถวายเทพเจ้าแล้วในโลกนี้ใครเล่าจะเป็นผู้ยากจนแร้นแค้นใครเล่าจะพลาดจากสิ่งที่ตนประสงค์ท่านอาจพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองไว้ว่าหากใครสักคนหนึ่งกระโจนลงไปในกองเพลิงเพื่อนำเอาตัวเองเป็นเครื่องบูชาเทพเจ้าคนนั้นก็ต้องตายเปล่าเทพเจ้าจะช่วยอะไรไม่ได้เลยเมื่อเป็นเช่นนี้อะไรเล่าจะช่วยให้เราบรรลุถึงจุดประสงค์ได้นอกจากตัวของเราเองตนเองนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนเมื่อปรารถนาสิ่งใดก็จงเอาตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งพยายามบากบั่นไปในทางที่ชอบเพื่อให้บรรลุผลที่ต้องการนั้นๆอันหนึ่งความสุขที่เกิดจากโลกียารมณ์รัชนียารมณ์นั้นล้วนมีทุกข์เป็นพื้นฐานเสียก่อน
แล้วจึงได้สุขความจริงก็คือความทุกข์ที่ลดลงเพราะบำบัดถูกวิธีเท่านั้นเองและมีความทุกข์ติดตามมาอีกอย่างกระชั้นชิดบำบัดได้คราวหนึ่งก็สมมุติเรียกว่าสุขคราวหนึ่งลาภผลซึ่งคนแสวงหากันหนักหนาด้วยความยากลำบากนานาประการต้องเอาชีวิตเข้าเสี่ยงก็มีนั้นเมื่อได้มาแล้วหาใช่จะอำนวยความสุขให้ฝ่ายเดียวไม่มันมีความทุกข์ความกังวลใจแอบแฝงมาด้วยต้องเฝ้าต้องระวังจนไม่เป็นอันนอนให้เป็นสุขก็มีต้องเสียชีวิตในการป้องกันทรัพย์สินก็มียศแล้วต้องมีความเป็นอยู่เติบกว่าคนสามัญต้องหาทรัพย์มากขึ้นมักจะหาไม่พอใช้ต้องมีภาระมากเวลาไม่เป็นของตนเป็นที่เกาะอาศัยของผู้อื่นจนนุงนางต้องพลอยทุกข์กับคนนั้นคนนี้บางคนพอมียศเข้าก็ลืมตัวไม่เป็นอยู่อย่างเคยเป็นเหตุให้เสียมิตรเสียเพื่อนเสียญาติพี่น้องเพราะไปหลงติดยศอันเป็นเปลือกของคนจนแสงสว่างแห่งธรรมไม่อาจจะส่องถึงใจได้ดูก่อนเพื่อนนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายอันว่าบุคคลผู้เดินอยู่ในที่มืดใครมีแสงสว่างในมือเท่าใดก็เห็นความจริงที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าได้เท่านั้นคนมีแสงสว่างน้อยก็เห็นได้น้อยและเห็นได้เฉพาะวัตถุหยาบผู้มีแสงสว่างมากก็เห็นได้กว้างไกลและแม้วัตถุละเอียดก็พอมองเห็นได้ฉันใดในโลกสันนิวาตอันมืดมิดด้วยโมหะนี้ก็ฉันนั้นผู้ใดมีแสงสว่างคือปัญญาน้อยก็ได้เห็นความจริงของชีวิตน้อยผู้มีปัญญามากลึกซึ้งกว้างขวางก็ได้เห็นความจริงของชีวิตมากเป็นเหตุให้ฉลาดในวิถีชีวิตรู้ว่าอะไรเป็นเหตุแห่งสุขอะไรเป็นเหตุแห่งทุกข์แล้วเว้นเหตุแห่งทุกข์เสียประกอบพอกพูนเหตุแห่งสุขพร้อมทั้งมีอุบายอันฉลาดในการหลีกเหตุแห่งทุกข์ประกอบเหตุแห่งสุขเหมือนคนมีจักษุดีเว้นทางอันขรุขระอันเต็มไปด้วยอันตรายดำเนินไปในทางและเกียรตินั้นสำคัญมั่นหมายว่าโลกียสุขนี้เท่านั้นคือสุขแท้เป็นสุข
ที่ตนพึงแสวงหาแม้ยังไม่ได้ก็ดิ้นรนแสวงหาอย่างเอาตัวตนมีชีวิตจิตใจเข้าไปแลกเมื่อได้แล้วก็เพลิดเพลินอยู่ชั่วเวลาหนึ่งใจก็ร่านหาความสุขอย่างใหม่ต่อไปแต่ล้วนเป็นความสุขที่ต้องอาศัยผู้อื่นสิ่งอื่นจึงเหมือนสุขของขอทานมีการแสวงหามากมีปัญหามากส่วนความสุขของพระอริยเจ้าไม่ต้องมีการแสวงหามากและไม่มีปัญหาจึงเป็นความสุขที่ประณีตกว่าสงบเยือกเย็นและเป็นไทยไม่ต้องตกเป็นทาสของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเสียก่อนแล้วจึงจะสุขเป็นความสุขที่เกิดจากตนเองเป็นอิสระอยู่เหนือการครอบงำของกิเลสพ้นเงื้อมือแห่งมารขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์โอทิยาโยคะโตจะปะโพธาจะพุทโธพุทโธติยายะเตพระพุทธเจ้าทรงมีพระทัยที่บริบูรณ์ด้วยพระธรรมอันบริสุทธิ์ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานมีพระปัญญาตรัสรู้ธรรมอันยอดเยี่ยมทรงชักนำสั่งสอนหมู่มนุษย์ให้ดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนารานาราติราชานะเพทาสัตตาสุเคสิโนสัพเพปิสุขิโนโหนตุสุขิตาตาจะเคมิโนสัตว์ทั้งหลายทั้งมนุษย์อมนุษย์และดิรัจฉานต่างเป็นผู้แสวงหาความสุขด้วยกันทั้งนั้นขอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นจงเป็นผู้มีความสุขและเป็นผู้มีความเบิกบานเพราะถึงซึ่งความสุขนั้นเถิดเกสะโลมาทิชะวานังอายะเมวะสมุสโยกายโยสัพโพปิเชคุโชวันนาทิโตปฏิกุโลกายนี้แลเป็นที่รวมแห่งซากศพมีผมขนเป็นต้นซึ่งล้วนแต่เป็นของน่าเบื่อหน่ายเป็นของปฏิกูลโดยมีสีและกลิ่นอันน่าเกลียดเป็นต้นชีวิตินทริยุปปเชทะสังฆาตะมรณังสิยาสัพเพสังปิทาปานีนังตันหิทุวังนะชีวิตังความตายคือความแตกสลายแห่งชีวิตจะมีแก่สัตว์ทั้งหมดทั้งสิ้นในโลกนี้เพราะว่าความตายเป็นของเที่ยงชีวิตความเป็นอยู่เป็นของไม่เที่ยงดังนี้แลหันธรรมยังอภินหาปัจเจเวคณาปาทังพนามะเสนชาราธรรมโมมหิชารังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พายาที่ธรรมโมมหิพายาทิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง
กัมมัสสะโกมหิกัมมัทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังการิสามิกัลลยานังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันเถิดหันธรรมยังสัพพปฏิทานาคาทาโยพนามาเสปุญญาสิทานิกาตัสสะญาณัญญานิกาตานิเมเตสัญจภาคิโนโทนตุสัตตานันตาปมาณากาสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพระเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโยทิทาเมจาปยาทิทาวาอัญเยมัชฌตาเวริโนคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณเช่นมารดาบิดาของข้าพระเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพระเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดีสัตว์เหล่าอื่นที่เป็นกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตตาติทันติโลกัสสมิงเตภุมมาจาตุโยนิกาปัญเจกจาตุโวการาสังสารันตาภวาภเวสัตว์ทั้งหลายตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ก็ดียาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปะจานันติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดยังไม่รู้ส่วนบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายจงบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้มายาทินานะปุญญานังอนุโมทนาเทตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหนตุอเวราสุขาชีวิโนเคมปะทันจะปะปนตุเตสาสาสิชะตังสุภาเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพระเจ้าแผ่ให้แล้วสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันกระเสมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด
เต้นอีกปวกทุกข์ในเที่ยงหรือไม่เที่ยงนั่นน่ะมันไม่เที่ยงไปรู้ความจริงโอ้นี่ชื่อว่าเห็นธรรมะเห็นเวทนาที่มันอาศัยกายกายมีทุกข์นะกายมีทุกข์ฟังให้ดีนะหัวเนี่ยมันปวดแต่ว่าปวดเนี่ยมันมีเวทนาไปอาศัยเหมือนแก้วมีน้ำฟังให้ดีนะแก้วเหมือนกายน้ำเหมือนเวทนาแก้วมีน้ำกายมีทุกข์เวทนามันไปอาศัยกายเกิดใจเต้นปุ๊บทุกข์ที่รู้แล้วเกิดขึ้นรู้แล้วมันก็ดับไปโอ้เนี่ยเวทนาก็ไม่เที่ยงใจเต้นอีกปวดอีกนั่นชื่อว่าเห็นธรรมะเห็นธรรมะก็คือเวทนาอนิจจาแปลว่าอะไรเวทนาไม่เที่ยงชื่อว่าเห็นธรรมะสติเอาตนเป็นเกาะเนี่ยมีตนเป็นเกาะแล้วตอนเนี้ยรู้โอ้เนี่ยพระพุทธเจ้าสอนว่ารูปไม่เที่ยงนามไม่เที่ยงกายเป็นทุกข์ยังไม่พอนามก็เป็นทุกข์อีกมันไม่เที่ยงสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์มีสติไม่ทิ้งรูปมีสติไม่ทิ้งนามสติไม่ทิ้งรูปสติไม่ทิ้งนามสติมันเกิดอยู่ตลอดเวลานี่เขาเรียกว่าอสัมมูลโหกาลังกโลติไม่หลงตายแล้วไปไหนไม่ตายนะเอาไปฝังไม่ใช่นะตายไปไหนตายไปเป็นผีไม่ใช่นะตายแล้วเขาเอาไปฝังเป็นเผาแต่ว่าวิญญาณเมื่อดับแล้วถ้าเรามีสติแล้วเนี่ยมันก็ไปสู่สุคติแต่ถ้าเราตายไม่มีสติปวดหัวโอ้คนไม่มีธรรมะแพทย์ก็ไม่มาพยาบาลก็ไม่มาแล้วโรงพยาบาลนี่ดีไหมไม่ดีเพราะไม่ยังไม่ดีเพราะไม่มาดูแลหัวเราถ้าพยาบาลมาหัวหายใช่ไหมนี่คือคนไม่มีธรรมะไปหวังพึ่งคนอื่นปวดท้องลูกมันก็ไม่ดีหลานก็ไม่ดีแฟนก็ไม่ดีไม่มาดูแลเราเลยแต่ถ้าลูกมาแฟนมาแล้วท้องหายไม่เกี่ยวนี่คนไม่มีธรรมะไปหวังพึ่งคนอื่นแล้วคนที่เป็นทุกข์คือใครเราโกหินาโถปโรสิยาคนอื่นใครเล่าจะมาเป็นที่พึ่งของเราได้เราเป็นสุขเราเป็นทุกข์ใครเป็นคนรู้คนอื่นรู้ใช่ไหมไม่ใช่ใครรู้นี่ต้องฟังให้ดีนะโกหินาโถปโรสิยาคนอื่นใครเล่าจะมาเป็นที่พึ่งของเรานี่หมายเอาตัวปัญญานะตัวสติปัญญาที่ไปรู้กายเป็นรูปรู้จิตเป็นนามเห็นรูปเป็นทุกข์เห็นนามเป็นทุกข์แล้วใจมันวาง5 คำจำได้นะ5 คำจำได้ว่าไงเรียนธรรมะเข้าใจ5 คำจำได้อ่านตัวออกบอกตัวได้ใช้ตัวเป็นวางลงโปร่งตกเอาใหม่อ่านตัวออกบอกตัวได้เป็นวางลงจบต้องมีสุภาษิตตายมันกี่วันแล้วเนี่ย เอาละวันนี้เอาไว้แค่นี้นะก็ขออนุโมทนาสาธุการบุญใดกุศลใดที่ติดตามรับชมรับฟังและการปฏิบัติธรรมขออนุภาพแห่งบุญคุณพระศรีรัตนตรัยและบุญกุศลที่เราร่วมกันปฏิบัติธรรมจงเป็นพรเป็นอุปนิสัยปัจจัยให้ท่านทั้งหลายบรรลุธรรมเห็นธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทุกประการทุกท่านด้วยเถิด สถานีวิทยุสังฆทานธรรมขอนำเสนอรายการเทระวาทะ
ช่วงต่อไปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมโดยหลวงพ่อสนองกตปุญโญขอเชิญติดตามรับฟังค่ะนั่งสมาธิฟังธรรมก็ทำให้ใจเราเป็นธรรมทำให้ใจเราเป็นบุญสงบได้ง่ายในการฟังธรรมแล้วก็เข้าใจในธรรมได้ง่ายแล้วก็จิตใจของเราก็ถูกควบคุมไปในอารมณ์ธรรมจะเป็นสุขสงบเกิดบุญเกิดกุศลมากแล้วก็จะสำเร็จในธรรมที่เราฟังก็ใช้สมาธิในการฟังด้วยการกำหนดรู้ไว้ที่ลมหายใจของเราหรือกำหนดรู้ไว้ที่กายของเราเราจะหลับตาก็พิจารณาลมหายใจจะลืมตาก็พิจารณาลมหายใจว่าหายใจของเราเนี่ยยังหายใจอยู่ยังปกติอยู่หรือไม่ก็ปกติถ้าคนเรามีทุกข์หายใจจะไม่ปกติถ้าคนมีความสุขหายใจก็จะเป็นปกติหายใจก็จะสบายหายใจเข้าก็พุทหายใจออกก็โธถ้าเรายังพุทโธได้อยู่ก็เรียกว่าใจของเรายังเป็นบุญใจของเรายังดีอยู่แต่ถ้าใจของเราเสียใจของเราเสียแล้วก็พุทโธไม่ได้ธัมโมไม่ได้สังโฆไม่ได้เช่นเราโกรธพุทโธก็ลืมไปธัมโมก็ลืมไปสังโฆก็ลืมไปเพราะความโกรธมันเป็นของเสียใจใจไม่ดีอันนี้คือเราทำใจของเราเองสุขสงบเมื่อเรามาสุขสงบเราก็รู้สึกว่าเราหายใจสบายไม่อึดอัดไม่ขัดเคืองไม่เล่าร้อนไม่เป็นทุกข์อาทรอะไรกินก็สบายนั่งก็สบายนอนก็สบายไม่เร่าร้อนหัวใจเพราะเรามีพุทโธมีพุทธะอยู่ทุกลมหายใจของเราการภาวนาก็ทำใจไว้ที่ลมหายใจก่อนเบื้องต้นก็รู้สึกรู้เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจของเราหรือรู้แค่ลมก่อนว่าหายใจเข้ายาวเข้าสั้นหายใจออกยาวออกสั้นจับความรู้สึกไปตามพุทธเจ้าสอนหรือตามพุทธเจ้าได้ปฏิบัติกับตรัสรู้ที่พิจารณาลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธเราก็ตัดความคิดเรื่องราวต่างๆที่แล้วมาจะเรื่องดีก็ดีเรื่องไม่ดีก็มีแล้วก็อย่าไปคิดอะไรอาวรณ์กับอารมณ์ความคิดพวกนั้นให้ทำใจให้ได้เราก็รู้สึกว่าจะสบายโล่งอกโล่งใจแต่ถ้าเราทำใจไม่ได้เนี่ยจะปวดเสียนเวียนกล้าวอึดอัดขัดเคืองที่ว่าโรคภัยไข้เจ็บมีมากเนี่ยก็คนใจไม่ดีคนใจดีเนี่ยความปวดความเมื่อยความทุกข์ต่างๆมันก็น้อยลงก็นิยมคนหนึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งพอรู้คนเราพอรู้ว่าเป็นมะเร็งนี่ก็ต้องเสียใจเป็นธรรมดาหมอก็ว่าไม่มีทางจะรักษาได้หายนอนร้องไห้นอนน้ำตาไหลคนโตแล้วนะจะร้องไห้มันก็ไม่ถูกก็น้ำตาไหลน้ำตาไหลก็แสดงว่าไม่อยากตายไม่มีอะไรคนเรา
แค่นี้เองร่ำรวยมหาศาลสร้างเนื้อสร้างตัวมาเป็นเงินมากมายพอเจ็บแล้วก็เงินก็ช่วยให้รอดตายไม่ได้ใจเราไม่เคยฝึกฝนสมาธิไม่เคยสวดมนต์ภาวนาไม่เคยเข้าถึงความสงบมันก็ไม่เคยนึกถึงความเจ็บตายไม่เคยพิจารณาตัวเองก็ทุกข์ใจลงไม่ตกโน่นก็ลูกนี่ก็หลานนี่ก็บ้านนี่ก็เรือนนี่ก็สมบัติแล้วเราจะไปยังไงคนเดียวคนเราพอคิดไปคนเดียวเราก็ไปไม่ได้เกิดความว้าเหวเกิดความวังเวงเกิดความใจหายเมื่อคิดนี้แล้วก็มีแต่ทุกข์อย่างเดียวแต่ดีชบุญนิมนต์พระไปถวายสังฆทานอาตมาก็ช่วยสอนสมาธิให้ว่าภาวนาแล้วจะพ้นจากความเจ็บแต่เราไม่ได้บอกพ้นจากความตายโยมภาวนาให้เป็นอารมณ์ลมหายใจเนี่ยภาวนาแล้วจะพ้นจากความเจ็บแต่เราก็นึกว่าความตายเนี่ยพ้นไม่ได้เราก็นึกในใจประมาณแต่ก็ให้อาศัยภาวนาถึงความเจ็บจะน้อยลงหนักเป็นเบาเบาก็หายไปก็ให้ความหวังแก่ก็ภาวนาคือคนเราเนี่ยเวลาเจ็บใครได้ป่วยไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งหรอกไปก็ถือว่าเป็นที่พึ่งทางใจได้มีความสุขที่ได้เห็นพระเพราะยังไงก็ช่วยกันไม่ได้อย่างอื่นก็พอดีมีญาติที่ดีมีธรรมะผู้หญิงเป็นสาวแต่ชอบธรรมะทุกคนก็ว่าเป็นคนหลงธรรมะติดธรรมะแต่พอเวลาจริงๆแล้วคนเนี้ยไปช่วยปลอบใจช่วยว่าทำใจนะบุญกุศลเราทำไว้เราก็อยู่กับเราแล้วก็ให้นึกภาวนานึกถึงพระให้มากๆอย่าไปคิดอะไรผู้นี้ก็ปรงตามปรงปฏิบัติไปทำใจเอาเทศไปให้ฟังบ้างอ่านหนังสือธรรมะบ้างคนอยู่โรงพยาบาลนี่ก็เหมือนคนอยู่วัดนั่นแหละนี่จะทำอะไรนอกจากทำบุญแล้วก็ไม่จะทำอะไรนั่นนอกจากนึกถึงแต่เรื่องความเจ็บป่วยแล้วก็ไม่จะทำอะไรไปไหนก็ไม่ได้แล้วนอนรอตายเหมือนนักโทษที่ถูกตัดสินประหารชีวิตแล้วเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกรอว่าเมื่อไรจะถึงวันประหารเท่านั้นเองแต่นักโทษตัดสินประหารชีวิตเนี่ยฎีกาไม่ผ่านแล้วเนี่ยถือว่าพ้นฎีกาไปแล้วนี่ถือว่าตายแน่ฎีกาไม่ให้แล้วก็ถือว่ากำหนดวันตายก็ต้องรู้แล้วสักวันหนึ่งเขาต้องเอาเราไปประหารคนที่เป็นโรคเจ็บไม่หายเนี่ยก็เหมือนฎีกาแล้วยมทูตก็ฎีกาแล้วมัจจุราชก็ฎีกาแล้วว่าท่านจะต้องตายแน่เพราะหนีไม่พ้นแล้วเพราะเขาฎีกาออกมาแล้วอายุวันนั้นที่เท่านั้นท่านจะต้องตายแน่นอนท่านหนีตายไม่พ้นท่านเก่งไงท่านก็ยอมเขานี้เองท่านเคยมีความรู้เป็นคนมีความรู้มากไม่เคยแพ้ใครไม่เคยรู้น้อยหน้าใครรู้มากมีทรัพย์มากมีอายุมากมีความเป็นใหญ่มากเขาฎีกาแล้วว่าท่านไม่มีทางรอดไอ้ความเป็นใหญ่ต่างๆมันก็หมดอำนาจทันทีถ้าคนเราเนี่ยเอาแต่ทำมาหากินเอาแต่ดิ้นรนจะหาความสุขทางโลกแสวงหาทรัพย์อย่างเดียวแหละแต่พอถึงขั้นนี้แล้วจะช่วยตัวเองไม่ได้เลยคนละทางเราเดินสวนทางกับพุทธเจ้ากลายเป็นคนที่ตกต่ำคนที่เศร้าโศกคนที่เสียใจตกต่ำมากจิตใจนี่
ไม่สามารถจะดึงรั้งอะไรอยู่เลย ไม่มีที่พึ่งที่เกาะเลยต่างกับคนที่ผู้ไม่ประมาททำมาหากินก็ทำใจให้เป็นธรรมะอยู่ตลอดเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วก็ต้องยึดที่พึ่งคือธรรมะทั้งที่คนเนี่ยคนจีนไม่เคยเข้าวัดไม่เคยรู้ภาษาธรรมะยิ่งทุกข์มากใหญ่เพราะไม่เคยปรงตกเลยเรื่องพวกจากทรัพย์สมบัติของรักกันเนี่ยที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าความพลัดพรากจากกันเป็นทุกข์ความรักเป็นทุกข์มาเจอกันตรงเองจึงรู้ว่าความรักเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากกันเป็นทุกข์จริงๆถ้าใช้ธรรมะนะเขาก็ดีขึ้นแกก็พุทโธด้วยเลยคนนี้หมอกำหนดตายแล้วไม่รอดแต่ไม่กี่วันถอดสายยางสอนอะไรต่ออะไรออกหมดแล้วไม่ตายแกก็ใส่เสื้อกางเกงอะไรแบบคนจีนเนี่ยกางเกงเดินทางไกลเสื้อเดินทางไกลที่ว่าแต่งตัวตายได้มีโอกาสแต่งตัวตายรอต้องหลายวันมันก็ไม่ตายสักทีตอนนี้แกเมื่อก่อนแกร้องไห้น้ำตาไหลไม่อยากตายตอนที่แกอยากตายจะได้แกเบื่อแกอยู่ไปก็เจ็บไม่เกิดประโยชน์อะไรเป็นภาระแกลูกแกหลานต้องมานั่งเฝ้ากันทั้งคืนทั้งวันพอใจอยากจะตายมันไม่ตายจะแล้วลมหายใจแกก็เป็นปกติสงบไม่แสดงอาการทุรนทุรายเจ็บนะเจ็บแต่แกไม่ทุรนทุรายหมอมาวัดความดันก็บอกว่าปกติไอ้ไข้จะตายตอนชะมืดเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรขนาดขาตะไคร้แข็งแล้วก็ฟื้นคืนมาอีกอยู่เป็นอาทิตย์ก็ไม่เป็นไรแกก็รำคาญเหมือนกันบอกเมื่อไรจะไปสักทีแต่งตัวต้องหลายครั้งแล้วธรรมดาคนจีนเนี่ยแต่งตัวไม่ทันเลยนะแต่นี่แต่งแล้วก็ไม่ไปเพราะใจของแกเยือกเย็นสงบนี่คือคนมีที่พึ่งแล้วใจดีแล้วเป็นบุญกุศลแล้วพระไปเยี่ยมมีสติบอกกับพวกลูกๆหลานบอกเอาน้ำถวายพระนะพอเจอพระเลยพูดได้ออกเสียงออกสอนได้ฟังธรรมะรู้เรื่องหมดเลยคนนี้พูดธรรมะอะไรก็รู้เรื่องหมดเมื่อตอนธรรมาค้าขายฟังธรรมะไม่รู้เรื่องไอ้เงินงานมันมาปิดหัวใจปิดสติปัญญาไม่รู้เรื่องพอทันทีพอรู้เรื่องแล้วแกก็มีความสงบสุขลูกหลานก็ไม่ต้องร้องไห้เลยสักคนเดียวเกิดเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีงามเพราะพ่อทำใจได้ปู่ย่าทำใจได้ทุกคนก็รอว่าเมื่อไรจะไปเตรียมเช่าซื้อโรงมาแล้วซื้อโรงมาไว้ท่าแล้วไปเช่าศาลาวัดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วทางนี้ก็ไม่ไปสักทีไอ้ตัวเจ้าของก็อยากจะไปก็ไม่ไปเพราะใจมันสบายถ้ากระสับกระส่ายทุรนทุรายนะตายแล้วก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเนี่ยธรรมะจึงเดินสวนทางกับทางโลกเนี่ยวุ่นวายไม่สงบสุขเจ็บไข้ได้ป่วยก็ทุกข์ทรมานจะตายก็ไม่มีอะไรไปเลยแต่ธรรมะเนี่ยไม่วุ่นวายสงบสุขไอ้ที่ทำไว้เนี่ยเหมือนกับเราทำไว้เนี่ยสมมติเรามีเงินมีทองคำอยู่100 แท่งเนี่ย100 ล้านเนี่ยแต่เรามาทำสลึงเดียวเนี่ยเอาทองคำมาบริจาคสลึงเดียวเนี่ยหรือเฟืองเดียวเนี่ยที่บริจาคเนี่ยมีมากกว่าที่100 ล้านอีกเพราะตอนจะตายตอนเจ็บเนี่ยไอ้ที่มีมากเนี่ยก็คืออยู่ที่ตัวเราไอ้สลึงเดียวเนี่ยแหละจะเอาติดใจไปได้ในชาติหน้าไอ้100 ล้านนั้นไม่ได้หรอกสมบัติพัดกันจมคน
ไม่มากเท่ากับที่ตัวเองทำไปสลึงเดียวนะไอ้ที่สลึงนึงเนี่ยมีค่ามากกว่า100 ล้านที่อยู่ที่บ้านเพราะไอ้100 ล้านนั่นน่ะมันไม่มีค่าสำหรับเราแล้วเพราะนึกไงเราก็มีแต่เสียใจมีแต่เสียดายมีแต่ทุกข์นึกไม่ได้ห้ามนึกอย่าไปนึกถึงเงิน100 ล้านห้ามนึกเพราะตอนเจ็บตอนจะตายเนี่ยห้ามนึกถึงเงิน100 ล้านไม่ใช่ของเราแล้วของลูกของหลานไปแต่ที่จะนึกได้สบายใจให้ใจเย็นสบายเนี่ยนึกสลึงเดียวเนี่ยที่เราทำบุญเนี่ยจะสบายใจแต่ถ้าคนไหนไปนึกถึงว่ากูมี100 ล้านมี1,000 ล้านมีบ้านมีทุกอย่างที่ถ้าคนไหนจะตายแล้วนึกอย่างนั้นทุกทรมานเท่ากับจนใหญ่เลยเท่ากับไม่มีเลยสักบาทเดียวสลึงเดียวยิ่งทุรนทุรายกระสับกระส่ายจะกลับไปสู่อนันต์ก็กลับไปไม่ได้ฉะนั้นห้ามนึกถึง100 ล้านเพราะไม่ใช่ของเราต้องนึกไอ้ที่สลึงเดียวเราทำไว้สลึงหนึ่งนี่อยู่กับใจเราทำใจเราให้สบายว่าเรามีทรัพย์ของเราสลึงหนึ่งแล้วอันนี้เป็นทรัพย์มหาศาลที่เราจะติดตัวไปศีลทานศีลภาวนาเนี่ยอยู่ที่ตัวเรานึกได้เฉพาะในตัวเราห้ามนึกนอกตัวนอกตนถ้าไปนึกเหมือนกับเสื้อผ้าของเราสวยๆเราซื้อไว้ราคาแพงๆอยู่ในหีบในตู้เนี่ยเยอะแยะเครื่องประดับตกแต่งถ้าเราไปนึกอย่างนั้นไม่ใช่เลยไปนึกไม่ได้นึกกับทุรนทุรายต้องนึกเสื้อผ้าที่เราได้สละทานไปที่เราได้ให้ทำทอดกฐินพระป่าหรือที่เราได้ให้แก่คนยากจนเห็นใจทำบุญต้องนึกถึงเสื้อผ้าที่เราได้ทำบุญมันจะเป็นอาภรณ์เป็นเครื่องประดับไว้ในใจเราจึงจะเย็นใจจึงจะมีผ้าทิพย์หุ้มห่อตัวเราไม่ให้เปื่อยกายไปแต่ถ้าเราไปนึกถึงที่เราประดับตกแต่งไว้ที่บ้านน่ะเราจะไม่มีอะไรหุ้มห่อใจเราเลยจะเร่าร้อนเป็นทุกข์มากจะเป็นเปรตทันทีก็ไม่มีเสื้อผ้านุ่งแล้วนี่เรื่องของพุทธศาสนาเป็นเรื่องใช้ปัญญาใช้ความจริงถ้าเราได้ปฏิบัติแล้วจิตของเราเนี่ยละเอียดอ่อนแล้วเราจะคิดได้นึกได้ว่าจริงเรานึกสิ่งข้างนอกตัวเราเนี่ยร้อนใจมากแต่นึกสิ่งที่เราทำบุญของเราไว้แต่เล็กก็น้อยเนี่ยมันมีค่ามากทำให้เราใจเย็นนะคนเราที่ร้อนอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะไปนึกไม่ใช่ที่ตัวเราไปนึกนอกตัวนอกตนจึงกลายเป็นโลภโมโทสันไม่มีความสุขสงบเล่าร้อนใจทุกวันคนไม่เคยนึกถึงตัวเองไปนึกแต่คนอื่นไปนึกแต่สิ่งที่มีอยู่ข้างนอกจึงเล่าร้อนใจทุกวันเลยเพราะพวกนั้นทำให้ใจเราร้อนฉะนั้นเรารวยเนี่ยก็รวยแค่สลึงเดียวที่เอาไปได้ไอ้100 ล้าน1,000 ล้านนะของคนอื่นเขาอย่าไปนึกถึงมันแต่ถ้าเราทำต้องเราไว้เท่าไรเราจึงจะนึกเอาไปได้แต่ที่เราไม่ทำอย่าไปนึกแล้วจะเป็นทุกข์ทรมานใจนะที่เราสะสมสร้างอะไรไว้นะนึกสิ่งนั้นได้แต่อย่าไปนึกสิ่งที่เอาไปไม่ได้ถ้าคนไหนนึกสิ่งที่เอาไปไม่ได้คนนั้นจะทุกข์ทรมานอย่างมากจะดับไปเป็นเปรตจะดับไปเป็นอสุรกายจะไปเป็นสัมภเวสีจะไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเฝ้าทรัพย์แต่ถ้านึกถึงทรัพย์ภายในที่เราทำอะไรๆของเราไว้ในใจเนี่ยนั่นแหละสวรรค์ในดวงใจเรานั่นแหละเป็นบ้านเป็นวิมานของเราจะทำให้เราสงบสบายปล่อยวางจากความเจ็บปวดเร่าร้อนใจได้ฉะนั้นที่แกนึกได้เนี่ยแกได้มานึกอีตอนที่ป่วยที่เจ็บที่ได้ถวายสังฆทานนี่เองอีตอนที่ได้พุทโธธัมโมสังโฆทำตลอดชีวิตที่มันได้ก็มันได้ตอนอยู่โรงพยาบาลนี่เองตอนป่วยใกล้จะตายนี่เองได้ทำบุญจริงๆนอกจากนั้นไม่ได้ทำไว้เลยนึกกลับไปบ้านไม่ใช่ของเราเลยทุกข์ร้อนกระสับกระส่ายทั้งหมดจึงนึกได้แต่เพียงว่ามาถวายสังฆทานแล้วก็มาทำสมาธิตอนอยู่โรงพยาบาลใกล้จะดับจิตเองจึงได้อาศัยให้เย็นใจได้ตอนก่อนที่ยังไม่ถึงพระยังไม่ได้ทำสังฆทานยังไม่ได้ฟังธรรมะคำสั่งสอนไม่ได้ปฏิบัติเนี่ยร้อนอยู่ตลอดเวลาร้องไห้น้ำตาไหลตลอดเลยพ
เพราะไปนึกทรัพย์ข้างนอกตัวไปนึกถึงแต่ที่บ้านแต่พอได้ฟังธรรมปฏิบัติธรรมสังฆทานที่โรงพยาบาลก็เลยเลิกนึกถึงบ้านนึกถึงที่ตัวเองจิตใจจึงได้เยือกเย็นจึงได้เอาไปได้นี่เป็นทางเดินของชีวิตผู้ปฏิบัติหรือว่าทางเดินของพุทธศาสนาที่เราควรเรียนรู้กันไว้โดยมากคนเราจะหลงจะไม่รู้เรื่องนี้ที่หลงนั้นเพราะไม่รู้เรื่องนี้เลยไม่รู้ว่าคนจะตายคนจะเจ็บจะต้องได้อย่างนี้หรือต้องมีอย่างนี้หรือต้องทำบุญยังไงจึงจะได้มีความสุขสงบที่จะเอาไปได้เมื่อเราไม่รู้ไม่ได้ปฏิบัติก็คิดว่านั่นแหละทรัพย์ภายนอกมันเป็นของพวกเรานั่นแหละคือทุกพูดกันแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ทำไว้สลึงเคืองไว้ในใจแล้วเราก็จะทุกข์ทรมานทุรนทุรายกระสับกระส่ายดิ้นรนจะกลับไปสู่สภาพเดิมเสียอกเสียใจเสียดายอะไรอวรอยู่อย่างนั้นไม่เป็นศีลไม่เป็นสมาธิไม่เป็นปัญญาแก่พวกเราก็จะได้อะไรไปไม่ได้ฉะนั้นพวกเราก็ต้องเข้าใจธรรมะว่าวิธีนี้เท่านั้นเองที่เราจะเป็นผู้รวยที่จะเอาทรัพย์ภายในไปได้มากอย่าไปคิดว่าเรารวยอย่างไรที่รวยอย่างนั้นก็คือเพียงรวยจับจ่ายใช้สอยตอนมีชีวิตเท่านั้นเองแต่ที่รวยจริงๆก็คือรวยสลึงเดียวนั่นเองที่มีมากกว่า100 ล้านฉะนั้นที่เรามีเวลาเข้าวัดวันเดียวนี่เนี่ยที่เราจะได้เป็นเวลาของบุญเป็นเวลาของเราไอ้วันที่เราไปอยู่กับโลก100 วันพันวันนั้นเป็นเวลาของความวุ่นวายทั้งหมดที่เราไม่ได้นึกถึงความดีเราได้เลยฉะนั้นวันนี้วันเดียวก็มีวันที่สำคัญแต่ชีวิตเรามากมายกว่าที่เราไปวุ่นวายเป็นร้อยวันก็ขอให้มีเวลานี้มั่งสำหรับชีวิตของพวกเราจะได้มาแสวงบุญสะสมบุญให้เกิดความสุขความสงบเป็นที่พึ่งทางใจไม่ต้องไปนอนน้ำตาไหลอย่างที่คนไม่มีที่พึ่งก็ควรทำจิตใจของเราไว้จะได้เกิดปีติเกิดปราบปลื้มเกิดยินดีพอใจในชีวิตตัวเองแล้วก็ไม่กลัวตายไม่กลัวเจ็บคนคนเดียวกันเมื่อก่อนไม่ได้ทำทานไม่ได้สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนากลัวตายนอนน้ำตาไหลแต่พอได้ทำบุญแล้วเนี่ยกลับไม่กลัวตายน้ำตาไม่หยดแล้วเพราะอะไรเพราะพอใจแล้วที่จะไปรู้ว่าไปนี่ต้องไปดี เตรียมตัวตายแล้วกลายไปว่าคนที่กลัวนั้นหายไปแล้วมีแต่คนที่ไม่กลัวนั่นแหละจึงจะสงบสุขไม่หวาดผวาไม่สะดุ้งต่อพิษภัยไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยแก่ตัวเองคนที่กลัวนี่ก็เป็นพิษภัยต่อตัวเองอย่างมากทำลายจิตใจตัวเองอย่างมากคนที่เสียใจคนที่โกรธพวกนี้คนที่เป็นทุกข์ทำลายจิตใจตัวเองอย่างมากฉะนั้นที่เราทำไปนี่เนี่ยจะเป็นให้กำลังใจแก่เราตลอดไปจะเกิดความสุขความสงบสมบูรณ์ที่เราพอใจแล้วที่เราได้เลือกเดินสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีงามสิ่งที่เราทำไว้คนเราที่หนักอกหนักใจที่ใจไม่สบายเนี่ยมันไม่หยุดใจมันไม่ว่างใจมันไม่หยุดคิดจึงได้เป็นทุกข์ทุกวันเนี่ยทุกข์เพราะใจมันไม่หยุดคิดและที่สุขนั้นสุขเพราะใจมันหยุดคิดใจมันวางเป็นโลกทั้งโลกที่หนักใจทุกวันเนี่ยไม่ใช่เรื่องอะไรคนเราที่ด่ากันทะเลาะกันมีเรื่องวิวาทกันมีเรื่องไม่สบายอกสบายใจเนี่ยก็ใจมันหยุดคิดไม่ได้ใจมันปล่อยวางไม่ได้จิตมันไม่ยอมสงบคิดจนไม่มีสติคิดจนไม่มีสตังค์คิดจนไม่มีความสงบคิดจนใจนั้นหนักนี่เราเรียกว่าไม่มีที่พึ่งทางใจคนเราเมื่อไม่มีที่พึ่งทางใจก็ต้องทุกข์อยู่คนเดียวทุกข์ก็ใครก็ช่วยไม่ได้ทุกข์กายร้อนยังมีคนเอาน้ำมาให้อาบ
หิวยังมีคนเอาข้าวมาให้กินไม่มีเงินยังไปหาเงินมาได้ยังมีคนเอาเงินมาให้เราได้ทุกภายนอกเนี่ยมันคนอื่นก็ช่วยเราได้บ้างแบ่งเบาได้แต่ทุกในใจนี่ทำยังไงไอ้ทุกที่จิตมันคิดไม่หยุดเนี่ยทุกที่มันเล่าร้อนใจเนี่ยทุกที่มันอึดอัดขัดเคืองไงทุกที่มันมีอยู่ลงไม่ตกเนี่ยทุกอย่างนี้สิมันทรมานใจไม่มีที่พึ่งทางใจก็คือไม่มีใจสงบนั่นเองคนเราไม่มีที่พึ่งทางใจก็คือใจไม่สงบนั่นเองคนเราที่มีที่พึ่งทางใจคือใจสงบนั่นเองใจสบายจิตใจของเราเนี่ยปล่อยวางเป็นคนเราทุกวันนี้อยากจะหาที่พึ่งมีบ้านอยู่มีเงินใช้มีรถขี่มีทุกสิ่งทุกอย่างก็คิดว่านั่นน่ะคือความสุขใจความสบายใจคิดอย่างนั้นทุกคนแต่พอมีแล้วก็ยังไม่เจอความสุขมีคนที่มีบ้านมีรถขี่มีเงินใช้มีทุกสิ่งทุกอย่างแต่ใจยังไม่สงบเขาก็ยังไม่รู้จักคำว่าสุขมันอยู่ตรงไหนถ้าคนที่ยังไม่มีจึงคิดมากใหญ่เลยคนที่ยังไม่มีก็บ้านเรายังไม่มียังเช่าเขาอยู่เงินเดือนเรายังไม่พอกินพอใช้รถก็ยังไม่มีขี่เรายังไม่มีครอบมีครัวเป็นหลักเป็นแหล่งเราก็คิดว่าเราเนี่ยยังไม่สมหวังถ้าสมหวังเราคงจะเป็นสุขคนพวกนี้ยิ่งทุกข์ใหญ่ยิ่งคิดยิ่งเป็นทุกข์เพราะอะไรๆก็ยังไม่มีคิดว่ามีบ้านมีเรือนมีเงินมีทองมีรถมีลามีอะไรทุกอย่างแล้วคงจะเป็นสุขพวกนี้ทุกข์มากเพราะคิดว่าถ้ามีแล้วจะสบายคนที่ไม่มีคิดว่ามีเมื่อไรจะสบายเมื่อนั้นแต่คนที่มีแล้วทำไงมีบ้านอยู่แล้วมีเงินใช้แล้วมีเงินเดือนพอแล้วมีลูกมีหลานแล้วมีรถมีลาขี่แล้วยี่ห้อดีๆขี่แล้วแต่ยังไม่สงบใจยังมีเรื่องโน้นเข้ามามีเรื่องนี้เข้ามาวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาและอะไรจะทำให้เราความสุขทั้งที่มีทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็ยังทรมานใจก็ยังไม่สงบก็แสดงว่ายังไม่มีธรรมะยังไม่มีศีลยังไม่มีสมาธิยังไม่มีปัญญายังไม่สละทานยังคนตนีเสียดายยังเป็นคนลกยังเป็นคนโลภมากอยู่ยังคิดว่าอะไรๆเป็นของเราอยู่ไอ้คนที่คิดว่าอะไรๆเป็นของเรานั่นน่ะเป็นคนมีทุกข์มากนี่บ้านของเรานี่ลูกของเรามีหลานของเรานี่รถของเรานี่เงินของเราเต็มไปหมดเลยใจมันก็เลยห่วงและห่วงเสียดมเสียดายอยากจะหามาให้มากกันนั้นอยากกลัวจะเสียไปก็กลายมาเป็นคนคอยห่วงคอยเสียดมเสียดายนี่นะคือความทุกข์มีมากกลายเป็นทุกข์มากอีกแล้วก็มันไม่พอคนเราคิดผิดนะคิดว่ามีอะไรแล้วจะสบายคิดเท่าไรมันก็ไม่สบายยิ่งคิดมากก็ยิ่งลำบากมากแต่คนที่คิดว่าเราพอแล้วเรารวยแล้วเราทำบุญพอแล้วเรามีศีลมีธรรมแล้วเราไม่โลภโมโทสันแล้วได้ยังไงเราก็เอาอย่างนั้นมีก็แค่นั้นจนก็แค่นั้นก็ไม่พ้นความทุกข์มีก็ไม่พ้นความทุกข์จนก็ไม่พ้นความทุกข์ก็ไม่เห็นมีใครทุกข์พ้นทุกข์ใจได้สักคนเดียวไม่เห็นมีที่พึ่งทางใจเราต้องหาความพอดีที่ใจทำยังไงให้ใจเราสงบไปวันหนึ่งบ้างพอเราสงบใจได้นี่เองคนรวยนี่เองคนพอใจนี่เองคนมีที่พึ่งทางใจไอ้ที่วุ่นวายนี่วุ่นวายไม่รู้จักพอนี่เองไม่รู้จักหยุดคิดนี่เองไม่รู้จักสงบใจนี่เองมันจึงได้วุ่นวายก็น้อมนึกระลึกมาไว้ที่ใบหน้าที่จมูกของเรา
โดยการพิจารณาคนที่พิจารณาเป็นคนละเอียดอ่อนคนหยาบจะพิจารณาไม่ได้คนที่ละเอียดอ่อนจะพิจารณาได้ว่ารูปร่างหน้าตาของเราเป็นอย่างไรหรือพิจารณาลึกลงไปว่าลมหายใจของเราเป็นอย่างไรเราก็ได้พิจารณาลมของเราได้อีกว่าลมเราเป็นอย่างไรละเอียดมากคนเราถ้าละเอียดถึงขั้นนี้ถือว่าสงบเป็นคนปกติสงบนี่เราเรียกว่าบุญทำบุญแล้วเกิดทันทีเพียงชั่วนั่งปั๊บเดี๋ยวนี้ก็เกิดบุญเดี๋ยวนี้เกิดศีลเกิดสมาธิเกิดปัญญาเกิดบุญทันทีที่เรารู้จักพิจารณาตัวเรา พิจารณาในลมหายใจเข้าพิจารณาลมหายใจออก คนเรา ถ้ามีความไม่สงบเราพิจารณาต่อไปความสงบก็จะเกิดขึ้นแก่ตัวเรา จะพูดตามหลักของพุทธศาสนาก็วิชาดับทุกข์วิชาดับทุกข์ที่ใจเรียกว่าเรากำลังก้าวไปสู่บันได เบื้องต้นเรื่องเรากำลังเดินขึ้นกระไดขั้นที่หนึ่งคือการให้ทานสำเร็จแล้ว ตอนนี้เราสำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งขั้นที่สองรักษาศีลได้สำเร็จไปแล้วขั้นหนึ่งขั้นที่สามกำลังทำอยู่ขณะนี้นี่บันไดขั้นที่สามบันไดขั้นที่สามนี่ทานมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติศีลมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติภาวนานี่สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติเรากำลังก้าวมาอยู่ขั้นที่สามเรากำลังยืนอยู่ขั้นที่สามที่จะก้าวต่อไปคือขั้นที่สี่คือปัญญาขั้นที่ห้าคือวิมุตติหลุดพ้นถึงพระนิพพานนี่เรากำลังมาเดินไปทีละขั้นตอนคนที่จะเดินกระไดกลหรือกระไดธรรมะอันนี้ได้ก็ต้องเป็นคนมีน้ำใจมีน้ำอยู่ในใจมีน้ำทิพย์อยู่ในใจน้ำใจเย็นน้ำใจที่สงบต้องทำให้น้ำใจของเราเนี่ยเกิดศรัทธาในการกระทำคือความเชื่อว่าธรรมนี่เป็นความดีที่เราได้พบแล้วก็ทำใจของเราให้มีความพยายามมันครั้งนี้นั่งไปแล้วเดี๋ยวมันไม่สงบก็อย่าท้อถอยคิดกลับบ้านแล้วก็อย่าท้อถอยกังวลเรื่องเก่าแล้วก็อย่าท้อถอยตั้งต้นใหม่อย่าท้อถอยว่าความคิดนี้เป็นบาปความคิดนี้เป็นเรื่องอุปสรรคพยายามคิดแล้วก็คิดไปคิดอะไรก็ช่างมันเป็นเรื่องของความคิดไม่ใช่เราคิดมันเป็นธรรมชาติของจิตคนเราพอจะสงบแล้วมันจะไม่ยอมสงบมันจะคิดเพื่อจะดึงให้เรากลับไปสู่ที่ต่ำจะกลับให้เราไปมีความคิดวุ่นวายกับมันต่อไปเราก็ตัดความรู้สึกจากความคิดนั้นเฉยเสียคนที่มีปัญญาก็คือคนที่รู้จักความคิดตัวเองที่เขาบอกไอ้โง่ไม่รู้จักความคิดตัวเองหรือไอ้โง่ไม่รู้จักความคิด
เขาว่าคนไม่รู้จักความคิดคือคนโง่ก็เรานั่งสมาธิเนี่ยจะรู้จักความคิดตัวเองเพราะเรามีปัญญาไม่โง่ใครจะว่าเราโง่เราก็ไม่โง่แล้วเพราะเรารู้จิตรู้ใจของเรารู้สามัญสำนึกแล้วเรากำลังขณะนี้เรากำลังทำอะไรอยู่สงบหรือไม่สงบถ้าเรารู้ว่าเราสงบเราก็ไม่โง่แล้วเมื่อเรารู้ว่าเราไม่สงบเราก็ไม่โง่แล้วแต่ที่เราไม่รู้นี่สิมันโง่เพราะใจคิดอะไรก็ห้ามไม่ได้คิดมากก็ห้ามไม่ได้คิดน้อยก็ห้ามไม่ได้โกรธก็ห้ามไม่ได้จิตใจวุ่นวายก็ห้ามไม่ได้นี่สิมันโง่ต่อความคิดตัวเองที่ห้ามหยุดคิดไม่ได้เช่นโกรธเนี่ยหยุดไม่ได้เราโง่ทันทีด่าว่าแสดงอาการนั่นมันเป็นความโง่ที่มันหยุดคิดไม่ได้ทันอารมณ์ไม่ทันอารมณ์ นี่จึงว่าศีลสมาธิปัญญาก็คือมารู้ทันความสงบรู้ทันความคิดตัวเองเรียนธรรมะเรียนตรงลมหายใจเรียนตรงผมขนเล็บฟันหนังเรียนตรงกายยาวานาหนึ่งคืบกว้างหนึ่งกัมมาสัญญามีใจเรียนที่ว่าใจของเราเนี่ยกายของเราเนี่ยมีใจครองใจมันจะสั่งให้ทำโน่นใจมันจะสั่งให้ทำนี่จิตใจเนี่ยมันจะสั่งให้คิดโน่นให้คิดนี่อยากได้โน่นอยากได้นี่เนี่ยจิตมันสั่งถ้าเราทำตามมันล่ะพูดตามทำตามเนี่ยถ้ามันโกรธก็เหมือนคนโง่ถ้ามันโลภก็เหมือนคนบ้าถ้ามันหลงก็เหมือนคนไม่มีปัญญาเพราะเราทำตามความคิดจะแล้วแต่ที่เราเนี่ยฉลาดรู้ว่าคิดอะไรก็พุทโธคิดอะไรก็พุทโธพุทลมเข้าโธลมออกคิดอะไรก็พุทลมเข้าโธลมออกนั่นแหละทำเท่านี้เองทำตามพุทธเจ้าเลิกคิดได้ก็หายโง่คนฉลาดคนมีจิตใจละเอียดอ่อนจึงทำสมาธิตามพระพุทธเจ้าได้ถ้าคนไม่มีปัญญาจะไปทางพุทธเจ้าไม่ได้จะต้องเดินสวนทางพระพุทธเจ้าเห็นว่าทางสงบไม่ดีจะได้อะไร สู้นั่งคิดนั่งนึกดีกว่าจะได้เงินได้ทองจะได้แผนงานเยอะแยะเลยกลายเป็นคนเครียดเป็นคนประสาทเลยพวกที่กลัวความคิดตัวเองจะหมดเนี่ยพวกนี้เป็นโรคจิตเป็นโรคประสาทแก่ตัวแล้วบ่นเพ้อคนเดียวฟุ้งซ่านคนเดียวจะลำบากตอนแก่พวกกลัวความคิดตัวเองหมดเนี่ยพวกนี้จะลำบากเพราะคิดไม่หยุดพวกที่กลัวความคิดตัวเองจะมีมากเนี่ยจะสบายเมื่อแก่เพราะรู้แล้วอิทธิพลของความคิดเนี่ยมันทรมานใจเช่นคนเห็นโทษของความโกรธเนี่ยว่าความโกรธเนี่ยไม่ดีเลยคนเอาใจตัวเองเป็นใหญ่เนี่ยไม่ดีเลยตามใจตัวเองไม่ยอมเชื่อฟังใครเอาแต่อารมณ์ตัวเองเนี่ยพอรู้ว่าความคิดเนี่ยเป็นใหญ่แล้วเนี่ยไม่ดีกลัวความคิดตัวเองจะมีมากพวกกลัวความคิดตัวเองเนี่ยมีมากไม่ชอบความคิดตัวเองมากเนี่ยพวกนี้จะสบายจะเป็นคนใจเย็นจะเป็นคนฉลาดจะมีความสุขเมื่อปลายมือพวกกลัวความคิดตัวเองมากเนี่ยจะสงบมากเมื่อยามแก่เฒ่าพวกที่กลัวความคิดตัวเองจะหมดกลัวไอเดียตัวเองจะหมดกลัวแปลนตัวเองจะหมดไม่คิดก็ไม่ก้าวหน้าสิไม่คิดซะก่อนวันนี้แล้วพวกนี้จะทำอะไรได้ก็เลยคิดซะใหญ่เลยคิดจนนอนไม่หลับเลยคิดจนไม่หยุดเลยเป็นไงแสดงความคิดเสนอหน้าและเหตุผล
ขึ้นเพื่อประชาชนชุมชนทั่วไปโยงพิจิตรพิษณุโลกพะเยาเชียงใหม่สุโขทัยเชียงรายแพร่แม่ฮ่องสอนเราเชิดชูชาติศาสตร์กษัตริย์และรัฐธรรมนูญเราเกื้อกูลบริการกันทุกองค์กรลำปางตากอุตรดิตถ์ร่วมคิดร่วมตอนเก่งแท้แน่นอนเป็นสื่อกลางสร้างสรรค์สิ่งดีกำแพงเพชรเพชรบูรณ์ลำพูนน่านเราร่วมประสานงานสื่อสำคัญนี้เชื่อมโยงกันนครสวรรค์อุทัยธานีเครือข่ายนี้มีชื่อว่าวิทยุชุมชนชนทั่วแคว้นแดนไทยนี้มีเสรีสิทธิ์แสดงความคิดเสนอแนะและเหตุผลสื่อถึงกันเข้าใจกันทุกบ้านตำบลวิทยุชุมชนโดยประชาชนเพื่อชุมชนของไทยสัพพะทานังธัมมะทานังชินาติ ภาษาบาลีที่พุทธองค์ท่านทรงตรัสสอนการให้ธรรมะชนะการให้จงได้สังวรให้ทราบภายในชะล้างจิตใจให้คำสั่งสอนธรรมะจะช่วยกัดกร่อนนิวรณ์จะได้เบาบางสัพพะทานังธัมมะทานังชินาติ ได้ฟังคำนี้ท่านทรงบ่งชี้หนึ่งไม่มีสองให้ทำเป็นทานสารต่อปัญญานำพาแสงส่องแสงธรรมชี้นำถูกต้องรับรองท่านต้องสุขใจโลภโกรธหลงปลงเสียบ้างมาสร้างกุศลอย่าหลงวังวนคิดสร้างกุศลผลบุญยิ่งใหญ่ร่ำรวยล้นฟ้าจำไว้เถิดว่าไม่ช้าต้องตายศีลธรรมชี้นำสุขใจยามตายจะได้หลับตาสัพพะทานังธัมมะทานังชินาติ ได้ฟังเพลงนี้เชิญเถิดน้องพี่อย่าได้รอช้าให้ทำเป็นทางสารต่อกุศลผลเวทนาชาตินี้หรือว่าชาติหน้าเกิดมาดวงตาเห็นธรรมลงเสียบ้างมาสร้างกุศลอย่าหลงวังวนคิดสร้างกุศลผลบุญยิ่งใหญ่ร่ำรวยล้นฟ้าจำไว้เถิดว่าไม่ช้าต้องตายศีลธรรมชี้นำสุขใจยามตายจะได้หลับตาสัพพะทานัง ส
เปรียบเทียบเขาเทียบเราไรมองไม่งามช่างเขาแต่เจ้าก็คือดอกบัวด้วยความสัตย์ซื่อขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการน้อมเอาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระอรหันตเจ้าอริยสงฆ์เจ้าจุตนจุองค์ได้เมตตาแผ่ปรมีมาเป็นนวโลกุตรธรรมปกเกลาเกษาปกห่มรักษาสาธุชนคนดีทั้งหลายปกห่มรักษาคนเฒ่าคนแก่อีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้านี้แล้วหมุนคลื่นมาสดับรับฟังพระธรรมเทศนารายการธรรมะในช่วงของตอนเช้าซึ่งวันนี้ดำเนินรายการโดยอาตมาภาพพระมหาสมชาติชาตปัญโยอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางวันนี้จัดรายการนอกพื้นที่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายมาอยู่ที่ตำบลแม่สามแลบอำเภอซบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่สำนักสงฆ์กอมูเดอเนาะสำนักสงฆ์กอมูเดอได้เดินทางเพื่อทำศาสนกิจปฏิบัติศาสนกิจในนามของพระสงฆ์จิตอาสากลุ่มเครือข่ายคลื่นสีขาวมาทำกิจกรรมกับครูบาอาจารย์ที่สำนักสงฆ์กอมูเดอในค่ำคืนที่ผ่านมาก็ได้ทำวัดสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์อบรมสมโภชเนาะพระเจ้าแก้วมรกตซึ่งจะได้มอบให้กับศรัทธาญาติโยมที่เปิ้นแสดงตนเป็นพุทธมามกะแสดงตนเป็นพุทธมามกะก็มีความหมายว่าแสดงตนแสดงตัวเข้ามานับถือเอาพระรัตนตรัยแก้วเจ้าสามประการเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเหมือนพี่น้องชาวพุทธทั่วไปแรกเริ่มทีเฮาอาจจะนับถือศาสนาบ่ได้นับถือศาสนาอย่างมากก็ตามพอได้มาศึกษาน้ำธรรมคำสั่งสอนพอได้มาพบครูบาอาจารย์ตนบุญที่เปิ้นมาเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนเกิดความเข้าอกเข้าใจก็เลยได้ยอมนับถือสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่านนั้นได้นับถือก็คือนับถือพระรัตนตรัยนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเป็นสรณะก็เลยแสดงตนเป็นพุทธมามกะสถาค่ำคืนที่ผ่านมาถ้าศรัทธาญาติโยมมีพ่อแม่ได้ติดตามก็คงจะได้ฟังสวดมนต์ไปด้วยกันแล้วก็ก่อนจะรับจะนอนค่ำคืนที่ผ่านมา21 นาฬิกาถึง22 นาฬิกาก็ได้พบปะกับอาตมาก่อนรับก่อนนอนค่ำคืนที่ผ่านมามีสารธรรมมาฝากศรัทธาญาติโยมตลอดถึงมีกิจกรรมบอกงานต่างๆที่เครือข่ายคลื่นสีขาวจะทำในช่วงก่อนเข้าพรรษาและหลังเข้าพรรษาเนาะได้บอกศรัทธาไปคร่าวๆตื่นปบมากันเจ้านี้ตื่นมาเจ้านี้ศรัทธาอีป่ออีแม่ทั้งหลายบางพ่องก็นอนฟังอยู่บางพ่องก็ตื่นแล้วนอนบ่หลับแต่เจ้ามาแล้วท่านอาจารย์วันนี้ตื่นมาตี 3ก็ได้ฟังธรรมะที่ได้เผยแผ่ไปทางสถานีวิทยุช่วงเช้านี้ตั้งแต่ตี 3มาแล้วก็ได้ฟังฟังธรรมมาตลอดตี 4แล้วตื่นแล้วลุกมาได้แล้วเนอะวันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่งวันที่10ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันที่10เป็นวันอาทิตย์เนาะเป็นวันอาทิตย์เดือนกรกฎาคมศักราชพระพุทธเจ้า2565พระวรรษาจากศรัทธาญาติโยมไปบวกแห่ง85ศรัทธาศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายมนุษย์คนเฮาแต่ละผู้แต่ละคนคงจะเคยได้ยินคงจะพบสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของเฮาอยู่เป็นประจ
นั่นคือสิ่งที่ทำให้เรามีความทุกข์อกทุกข์ใจสุขอกสุขใจก็มีทุกข์อกทุกข์ใจก็มีธรรมดาก็มีนะสิ่งเหล่านี้เรียกว่าถ้าเป็นความทุกข์อกทุกข์ใจความบ่สบายอกสบายใจเปิ้นว่าเกิดปัญหาขึ้นแล้วนะอีปออีแม่ทั้งหลายปัญหาต่างๆเนี้ยเมื่อมีปัญหาถ้ามีสติปัญญาก็เกิดถ้ามีปัญหาปัญญาเตลิดก็คือบ่เกิดสติบ่มีสติเมื่อสติมาปัญหาก็หายเนี่ยคำที่เปิดผูกกันเป็นประโยคเป็นคำคล้องจองสติมาปัญญามีสติหนีปัญญาหายนะสติหนีปัญญาหายถ้าสติตายปัญหามากมายจะถาโถมเข้ามาในชีวิตคนเฮาศรัทธาญาติโยมปัญหาบางอย่างอีปออีแม่ทั้งหลายที่เฮาประสบพบมาโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่อีปออีแม่ได้ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาในชีวิตมานับนานับประการนับบัดถ้วนปัญหาบางอย่างนี้ตอนที่เฮาเป็นคนหนุ่มคนกำก็ยังมีปัญหานักล้ำเรือปัญหาที่เฮาเผชิญอยู่ในคณะเป็นคนหนุ่มคนกำนั้นบางครั้งบางทีตอนนั้นถ้าเฮานึกย้อนไปเกือบจะเอาชีวิตบารอดเกือบจะต้องฆ่าตัวตายหนีปัญหานั้นไปอย่างปัญหาของวัยรุ่นวัยหนุ่มวัยสาวเนี่ยสถาฮักไม่ยิงคนนี้เปิ่นมาลู่ไปเหี่ยจะได้แต่งการยุ่นแล้วหนีด้วยคนอื่นไปเหี่ยทำใจบ่ได้ไปไหนด้วยกันตลอดวันนี้มาพลัดมาพลาดเนื่องจากว่าตัวเฮานี่เป็นคนทุกคนจนเนี่ยบางคนน้อยอกน้อยใจไปฆ่าตัวตายก็มีบางคนน้อยอกน้อยใจบ่ฆ่าตัวตายเพราะฆ่าคนอื่นตายก็มีอันนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเฮาทั้งหลายเมื่อก่อนย้ำไว้หนุ่มไว้กำก็เป็นปัญหาลักษณะนี้มันเกิดขึ้น แต่อีปอยแม่สุมาอภัยเถอะอีปอยแม่ทั้งหลายก็ลองคิดพอเนาะตอนนั้นตอนที่เฮาอยู่ในปัญหาอยู่กับปัญหานั้นทำไมเฮาถึงได้มีความทุกข์ถาโถมเข้ามากินบ่ได้นอนบ่หลับเป็นคืนกินบ่ได้กินข้าวก็บ่ลำบางคนนี่ต้อมใจจนพายจนผอมเป็นโรคจิตเสียสติไปเลยก็มีย้อนปัญหาเรื่องความฮักความใคร่อะไรอย่างต่างๆนี้แต่เฮาเวลาผ่านไปกี่ปีมาแล้วเนาะถ้าตอนนั้นประมาณอายุ16ถ้าตอนนี้7-80 ปีอีพ่ออีแม่ลองคิดย้อนไปปัญหาที่เคยเป็นปัญหานักหนาจนจะฆ่าตัวตายในวันนั้น มาถึงวันนี้มันเป็นเรื่องตลกไปเหี่ยมันเป็นเรื่องนึกแล้วก็ยิ้มในใจขำตัวเก่าในใจนึกแล้วมันเป็นอย่างอันอย่างอีถ้าเฮาบ่เลิกกับหมอนั้นเฮาคงบ่ได้กับหมอนี้เฮาถ้าบ่เลิกกับหมอนี้เฮาก็คงบ่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเฮาคงบ่มีลูกคนนั้นบ่มีลูกคนนี้นึกไปซะท่าอย่างอีนะปัญหาในคณะที่มันเกิดเนี่ยบางทีบางครั้งบางทีเนี่ยถ้าเฮาจมอยู่กับปัญหาหันคิดซ้ำไปซ้ำมาออกจากปัญหานั้นบ่ได้บ่มีสติมาช่วยเฮาบ่มีปัญญามาช่วยเฮาบ่ฮู้ว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติของมันบุญมาวาสนามีมันก็ได้พบได้ปะบุญหมดบุญแล้วบ่มุญบ่มาวาสนาบ่มีแล้วมันก็หนีจากกันไปเฮาบ่เข้าใจเรื่องนี้ในสมัยก่อนในสมัยนั้นแต่ถ้าหากเขาเข้าใจเนาะเขาก็หนีออกจากปัญหามาได้โดยที่บ่ต้องทุกข์นักทุกข์หนาบ่ต้องตอมตมจิตใจมากมายแต่ศรัทธาญาติโยมทั้งหมดทั้งมวลนั้นเปิ้นบอกว่าแล้วแต่ว่าคนนั้นจะมีบุญแค่ไหนจะได้ศึกษาธรรมะมานักแค่ไหนคนที่ได้ศึกษาธรรมะได้เข้าใจธรรมชาติของชีวิตว่ามีความพลัดพรากเป็นธรรมดามีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายมีสมหวังมีผิดหวังเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเปิ้นได้เข้าใจอย่างอันแต่แรกมาก็เหมือนกับคนที่เปิ้นเข้าใจจะใจมีดซะท่าฮู้จักว่าจะกำตรงไหนที่มันจะบ่ฮื้อมันบาดมือใจมีดถึงเตื่อไปกำตัดคมเอาด้ามมาฟันมันก็บ่เกิดประโยชน์อย่างซะท่ามีแต่จะบาดตีนบาดมือเกิดปัญหาขึ้นมาในตนในตัวของเฮาปัญญาของมนุษย์คนเฮานั้นศรัทธาบางครั้งมันแล่นไปเร็วล้ำไปมันบ่มีสติควบคุม
มันป้าคือเจ้าของไปสร้างความทุกข์ความยากคือตัวเก่าก็มีนักมีหลายเปิ้นถึงบอกว่าถ้าจะเอาปัญญาที่เป็นประโยชน์มาใจแต่นั้นต้องเป็นปัญญาที่ผสมไปด้วยประกอบไปด้วยสติถ้าปัญญาที่แบบมีสติควบคุมนั้นมันจะปาเฮาแหล่นไปปาเฮาคิดไปปาเฮาฟุ้งซ่านไปสะปะสะเปดสะปะสะปันภาษาเมียงเขาสะปะสะเปดบอกกวยเต็ดนั่นละก็มันหวันอยู่ในหัวเฮานี่หมดอันนั้นก็เป็นเพราะว่าสมองหรือว่าความคิดปัญญาของคนเฮานั้นมันมักจะปาเจ้าตัวเจ้าของมันไปปรุงแต่งศรัทธาญาติโยมอู้ถึงเรื่องปัญหาที่ว่าตะกี้นั้นปัญหาของตอนหนุ่มเป็นไปอย่างหนึ่งปัญหาของตอนแก่เป็นไปอย่างหนึ่งปัญหาตอนหนุ่มๆกำๆนั้นก็มีความกังวลในอนาคตก็มีอนาคตจะเนี่ยการเนี่ยงานอะไรอย่างเขาจะห้ามจะเฮียนอะไรอย่างโอ้บางคนตั้งใจห้ามแต่ตั้งใจเฮียนโอ้จบจากโรงเรียนจบจากมหาลัยมาปุ๊บบ่มีงานทำซะท่ะบ่มีงานทำก็ทุกอกทุกใจมีปัญหาในชีวิตบางพ่องอย่างที่ว่าตะกี้ก็คือบ่สมหวังในความรักก็เป็นปัญหาบางครั้งมีปัญหาในที่ทำงานโอ้เกิดผิดอกผิดใจกับเปิ้นร่วมงานหรือว่าแก้ปัญหาการงานบ่ได้ทุกอกทุกใจเครียดบางคนศรัทธาคงเคยได้ยินว่าโอ้มีปัญหาในการทำงานทั้งที่ปัญหาในที่ทำงานนั้นบ่ใจได้เกิดได้เพราะว่าตัวเก่าเป็นคนไปมีปัญหาแต่เกิดจากคนอื่นนำปัญหามาสู่ตัวแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมองหาภัยแก้ก่อนมาช่วยแก้บ่ได้ขึ้นแล้วขึ้นแถมขึ้นแล้วขึ้นแถมสุดท้ายมาโอ้ฆ่าตัวตายบ่ใจหนีปัญหาฆ่าตัวตายเพื่อจะแก้ปัญหาอย่างคุณสืบนาคเสถียรนั้นศรัทธาถามว่าโอ้เปิ้นทำถูกต้องก่ออาตมายังคิดว่าถ้าเปิ้นมีชีวิตอยู่แล้วหาทางแก้ปัญหาที่ถูกต้องมีสัมมาทิฏฐิเนี่ยเปิ้นยังจะแก้ปัญหาได้ดีกว่านั้นได้นักกว่านั้นบ่ใจว่าแก้ปัญหาโดยวิธีนั้นการแก้ปัญหาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต้องบ่มีการกระทบต่อความรู้สึกของคนอื่นอย่างเช่นการที่เฮามีปัญหาในชีวิตของเฮาเนี่ยถ้าเฮาแก้ปัญหาโดยการกำจัดปัญหาเอาฝ่ายตรงข้ามเอาสิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ยมันได้รับความทุกข์ความยากนี่เนาะอย่างที่อาตมาอู้ตั้งแต่แรกนั่นก็คือเมื่อผิดหวังในความฮักในเมื่อเฮาผิดหวังคนอื่นก็ผิดหวังไปด้วยเฮาไปทำร้ายเพื่อนไปเหี่ยอันนี้เป็นการแก้ปัญหาที่บ่ถูกต้องปัญหาบางอย่างศรัทธาญาติโยมลองคิดพอเหมือนกับการเอาโด่งออกจากประตูเนาะโด่งอันใหญ่ๆออกจากประตูแคบๆบางครั้งบางทีเขาจะหันละอ่อนเนาะซึ่งบ่มีเรียกว่าบ่มีทักษะในการแก้ปัญหาชีวิตบ่มีประสบการณ์ในการเจอกับปัญหาในการแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตอีน้องเอาโด่งออกมาให้แม่กำละเนี่ยมันก็เคยหันเฮาหอบโด่งมาเอามาฟัดมาอย่างมันก็หอบมาอย่างที่เคยหันนั้นมาถึงประตูโอ้โด่งมันใหญ่กว่าประตูซะท่าเอาออกบ่ได้มันก็พยายามจะยัดออกครับได้เอาทางในยัดออกก็ได้ไปอยู่ทางนอกจักก็ได้มันก็ตึงบ่ออกมันก็ให้อยู่หั่นพอแม่ไปหันใส่ก็พอโอ้อีน้อยมึงให้อย่างอีน่ะมันก็ว่าน้องจะเอาโด่งไว้ให้แม่นะครับมันออกบ่ได้เนี่ยได้ว่ะคนเฒ่าคนแก่ทหารอย่างอันก็จะไข้หัวใช่มันเพราะอย่างที่ไข้หัวก็ไข้หัวใส่ปัญญามันที่มันมีน้อยศรัทธามันกึดว่าออกว่าเจ้าออกจะได้บ่เคยมีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาถ้าคนใหญ่เปิ่นฮู้จักอย่างอันปุ๊บเปิ่นก็ยะคือมันพอเหตุเตือเดี๋ยวมันก็จะจำได้นะแทนที่จะเอาขวางออกอย่างอันเนี่ยโอ้มันก็สแกงออกมากันแล้วกะเนาะอย่างคนสารซุ่มก็เหมือนกันลูกที่เปิ่นอู้ถึงนะเล่นบ่ได้กินข้าวง่ายนะจะได้มากินข้าวง่ายสักเตียใจลูกเบาไปโตยหาไม่ใช่กะสารซุ่มเป็นว่าสารนั้นมาเม่มมาถึงตีนไปแล้วเข้าไปอยู่ตั้งในวะ
เข้าไปอยู่ตั้งในสุ่มแล้วก็ออกมาได้น่าจะเป็นสุ่มใหญ่ๆเนาะสถานเนาะออกมาได้ก็มีหูน้อยเดียวมุดจะได้กระไดวะออกมาได้ลูกไปห้องกินข้าวอีพ่ออีแม่บอกไปกินข้าวอย่างนั้นก่อนพ่ออยู่ไหนนี่กะพ่ออยู่อย่างไหนวะน่ะพ่อสารกวยบ้านน้อยคิดว่าพ่อจะออกจะได้วะอีวะลูกบ่าวอยู่ตั้งนอกก็อีพ่อก็ยกขึ้นอะกะวะปัญหาวันอย่างศรัทธามัวงมอยู่กับปัญหาลำไปโยงมอยู่กับความคิดลำไปบ่ได้พอไปตั้งไก่บ่ได้พอไออย่างต่างๆว่ามันจะจะได้พ่องเองอันนี้ก็เหมือนกันศรัทธาเพิ่นบอกว่าปัญหาบางปัญหาเนี่ยถ้าเกิดในชีวิตของขึ้นในชีวิตของเฮาเนี่ยบางทีเฮาทิ้งไว้สักกรรมหนึ่งเฮาใจสติใจสมาธิเข้ามาพิจารณาพอนั้นมันก็หันทางแก้หลายต่างด้วยกันตั้งแก้ปัญหาแต่ละอย่างนั้นศรัทธาบัจเจว่าพอมีปัญหาขึ้นแล้วจะแก้ได้แค่วิธีเดียวบางปัญหามีเป็นร้อยเป็นพันวิธีแก้ไขพุ่นจะเอาวิธีใดที่มันดีที่สุดอย่างที่เปิ้นเล่าว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งเป็นคนลิดนาทาเลนบักก่อนนี่คนที่มีที่ดินนักนี่เปิ้นว่าเป็นเศรษฐีลูกศรัทธาเป็นเศรษฐีเป็นคนมีตังเป็นมีตีนานักก่อฮือคนอื่นมาเจ้าไปยะให้ยะนาไปเจ้าไปยะให้ยะนาคนทั้งหลายที่บ่มีที่ให้ที่นาก็ต้องไปยอมให้เปิ้นไปเจ้าเปิ้นเจ้าเปิ้นมายะให้ยะนาการยะให้ยะนาในสมัยก่อนก็บ่แตกต่างจากบัดเดียวนะศรัทธาบางปีน้ำดีบางปีฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลน้ำดีดินดีก็ปลูกข้าวปลูกนาปลูกข้าวปลูกกาอย่างเจริญงอกงามดีแต่บางปีนั้นฝนฟ้าแล้งพืชพันธุ์ธัญผลอย่างเนี้ยบ่ค่อยงอกงามปลูกเนี้ยไปแล้วเป็นปีบ่ได้กำไรบางครั้งบางทีนี่แบบได้กำไรบ่พอยังขาดทุนแหมขาดทุนบ่พอกินเจ้าของที่นาบ่ได้สนใจนะว่าคุณจะทำได้ต่อได้บ่ได้ต่อได้แต่จะได้กระตามในเมื่อคุณเจ้าไปแล้วปีนี้คุณจะต้องฮื้อเต่าอี้กำหนดเอาเลยไล่1ต่อใดบ่เหมือนบ่เดียวนี้ได้ต่อใดปั่นกันคนเกิงได้ต่อใดเนี่ยคนเนี้ยได้นักกว่าคนที่เป็นเจ้าของสมัยนี้ไปแหมอย่างแต่สมัยก่อนนี้เพิ่นกำหนดเอาเลยซะนะไล่นี้เพิ่นจะต้องได้ต่ออี้เพิ่นจะเอาอย่างนั้นแล้วบางปีก็ขึ้นมาแหมคนทั้งหลายเปิ้นบ่มีที่ดินก็ต้องไปเจ้าที่ดินเปิ้นในกรณีนี้มีเศรษฐีคนหนึ่งฮือปะเจ้าที่ดินแบบเนี้ยแล้วก็มีครอบครัวหนึ่งเป็นเจ้าที่ดินมาเมินแล้วความจริงที่ดินแห่งนั้นเป็นที่ดินของเปิ้นด้วยซ้ำไปแต่ยามที่เปิ้นทุกข์เปิ้นจนเปิ้นก็เอาไปจำนำไว้เพื่อจะไปแก้คืนเพื่อจะไปแก้คืนนั้นเศรษฐีคนนี้จะเล่นแง่กับเปิ้นแล้วเนาะใครได้อันติดินเปิ่นทั้งหมดนั้นบ่อยากจะคืนละถึงจะมีเงินมีทองมาก็จังเถอะพยายามจะบ่คืนตอนที่เปิ่นกู้ไปนี่ตบัดเต่าใดบอกว่าถ้ามีเงินเต่าอีมาแก้เนาะก็เอาติดินคืนไปเลยถึงเวลามาปุ๊บเปิ่นจะไปแก้เศรษฐีคนนี้มันหัวหมอซะท่ามันจะเอาของเปิ้นอย่างเดียวและอีกอย่างนี้มันรู้ว่าในครอบครัวนี้มีลูกสาวเป็นคนงามเนาะลูกสาวครอบครัวนี้เป็นคนงามก็อยากจะได้มาเป็นเมียน้อยของตัวเก่าก็เลยวางแผนจะฮุบเอาที่ดินด้วยจะเอาตึงลูกของชาวนาคนนี้ด้วยวางแผนไว้ในใจแล้วก็พอดีมีช่วงที่เศรษฐเจ้าของที่นาเนี่ยเปิ้นรวบรวมทรัพย์สินจะไปไถ่ที่นานี่คืนซะท่าก็พาลูกสาวไปตัวพาลูกสาวไปที่บ้านเศรษฐีท่านนี้ตัวลูกสาวนี้ไปถึงบ้านเศรษฐีก็บอกว่าท่านเศรษฐีเจ้าบัดเดี๋ยวนี้เจ้ากระป๋อนี้ได้เก็บหอมรอมริบจะมาไถ่ที่นาคืนมาไถ่ที่นาคืนท่านเศรษฐีว่าไปเป็นอย่างว่าก็ได้กะบัดเดี๋ยวนี้ถ้าจะไถ่ที่นาคืนนี้ก็ต้องอันนี้ก่อนบัดเดี๋ยวนี้ที่นานี้มีราคาเต่าอี้ที่ท่านเจ้าไปแต่บัดเดี๋ยวนี้เวลามันผ่านไปหลายปีแล้ว
ราคาทองมันก็ขึ้นนะถ้าจะมาจ่ายราคาเดิมนี่ก็บ่ได้อีกอะโอ้ราคาเดิมที่อู้กันไว้ในตอนนั้นก็10,000-20,000แต่พอจะมาไทยเพื่อนจะเอาเป็นหลักแสนซะท่าตั้งเศรษฐีตั้งเจ้านานั่นก็โอ้ท่านเศรษฐีบอกก่อนท่านเศรษฐีบอกว่าถ้าผมเอาตังมาคืนก็จะเอาคืนตีนาฮื้อเอาราคาเดิมเนี่ยวันนี้จะได้มาอูอย่างอี้เศรษฐีก็ว่าโอ้ถ้าเฮาเนี่ยอย่างนั้นเฮาก็ขาดทุนกะท่านชาวนาท่านเอาอย่างมาคิดเนาะท่านทำให้ทำนาในพื้นที่ของเฮามาเป็น20 กว่าปีแล้วท่านก็ได้กินได้อยู่กับนาของเฮารู้ชาวนาก็บอกว่าใจนาของท่านเป็นนาของผมผมเอามาจำนองจำนำไว้แล้วผมก็จ่ายดอกทุกปีโลเอกเศรษฐีก็บอกโอ้ดอกที่เธอจ่ายนั้นบ่ถึงกึ่งติดจ่ายด้วยซ้ำไปเธอจะต้องจ่ายนักกว่านั้นอีกว่าโอ้ขึ้นไปขึ้นมาเจ้านาก็ทุกอกทุกใจว่าโอ้จะได้เศรษฐีบ่มีความซื่อสัตย์สุจริตลูกสาวของชาวนาก็หันการเจรจาของป่อและอันเศรษฐีคนนั้นฟังดูแล้วเนี่ยเศรษฐีคนนี้เป็นคนที่ชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นชอบเอารัดเอาเปรียบคนอื่นจะเอาเหตุผลเข้าข้างตัวเก่าอย่างเดียวลูกสาวของชาวนาคนนี้ก็รู้แล้วว่าเศรษฐีคนนี้จะได้ก็ตามจะต้องบ่ยอมฮื้อไทยที่นาจะต้องเอาที่นาเป็นของเขาถึงเขาจะมีเงินอย่างที่เศรษฐีบอกก็ตามเขาคงบ่คืนฮื้อเขาแล้วเมื่อเป็นอย่างอันก็จะปากับอีปอกครับอีปอกปะกับเถอะเขาก็เจ้าเพื่อนอยู่อย่างอีก็แล้วกันถ้าเอาตามที่เศรษฐีว่าเขาบ่มีปัญญาจะจ่ายคืนแล้วอีวะเศรษฐีคนนั้นหมายปองอีน้องคนนี้ไว้แล้วสถาก็เลยขึ้นมาว่าฟังไปเถอะเอาอย่างอีบัดเดียวนี้ถือว่าวันนี้เขาจะปราณีเขาจะฮื้อโจกแก่เธอทั้งสองเอาอย่างอีถ้าเธอเนี่ยเปิดก่อนยิบใบเห็นขึ้นมายิบใบเห็นตีอยู่บนปื้นขึ้นมา2 ก้อนสถาบัดเดียวนี้ใบหินตีในปื้นตีปื้นเนี่ยมันมีใบหินสีขาวกับสีดำมีใบหินสีขาวกับสีดำอยู่ในมือของเฮาเนี่ยมีถึงสีขาวสีดำถ้าเธอสามารถยิบใบหินสีขาวออกมาได้นั้นวันนี้ก็จะเอาตีนาเนี่ยฮื้อเธอทั้งหมดคืนฮื้อเธอไปเลยถือว่าวันนี้ได้เสียงโจก เสียงโจกเสียงดวงกันนี่วะเธอจะได้ตีนาคืนแต่ว่าถ้าเธอยิบมานั้นเป็นสีดำเนาะสถายิบมาเป็นสีดำนั้นเธอจะต้องเป็นภรรยาของฉันที่นี่แล้วก็แถมบ่ได้ตีนาคืนด้วยอีวะเอาลูกสาวชาวนานี่หู้แล้วเศรษฐีคนนี้คงคิดบ่ชื่อแน่นอนสิ่งที่เขายิบขึ้นมาในมือนั้นลูกสาวของชาวนาหันแล้วว่าเศรษฐีคนนี้ยิบบ่เห็นสีดำมาถึง2 ก้อนสถายิบบ่เห็นสีดำมาถึง2 ก้อนเขาก็เลยเขาจะได้เขาจะบอกว่าเศรษฐีท่านเศรษฐีบัดเดี๋ยวนี้ท่านยิบใบหินสีดำมาถึง2 ก้อนข้าพเจ้าจับก้อนใดออกมามันก็เป็นสีดำอยู่นั่นเองถ้าจะว่าอย่างอีนั้นก็เป็นการฮักหน้าฮักตาท่านเศรษฐีเกินไปแล้วก็จะเกิดความบาดหมางกันขึ้นที่ให้ที่นานั้นนอกจากจะบ่ได้ไทยแล้วเปิ้นก็อาจจะบ่ฮื้อเจ้าอยู่ต่อไปโดยแต่ถ้าจะจับโดยการที่ตามกฎกติกาที่เศรษฐีว่าเธอก็จะต้องตกไปเป็นเมียน้อยของเศรษฐีแน่นอนแม่นางคนนี้ก็มาคิดว่าเอาละเขาก็วางแผนในสมองแล้วจะทำโดยที่บ่ฮื้อบัวบ่ช้ำน้ำบ่ขุ่นอีวะสถาญาติโยมถ้าเป็นเฮาจะได้บ่เห็นอยู่ในมือสีดำถึง2 ก้อนถ้าเขาจับออกมามันต้องได้สีดำแน่นอนมันมีสีขาวแล้วก็ตีนาก็โดนยึดตัวของตัวเก่าก็จะต้องไปเป็นภรรยาน้อยของเศรษฐีซึ่งตัวเก่าบ่ปรารถนาจะเป็นอย่างนั้นบ่ปรารถนาอยู่กับคนดีครั้นจะบอกก็บอกบ่ได้
ถ้าบอกความจริงตรงๆก็เศรษฐีก็เกี่ยวกาดใส่ดาใส่แล้วก็พิษหัวกันแล้วสุดท้ายก็คือนอกจากบ่ได้ไทยตีนาบ่ปอแล้วก็บ่สามารถจะเจ้าตีนาตรงนั้นได้ต่อไปเธอจึงใจสติแล้วใจปัญญาแม่หญิงคนนี้มีสติมีปัญญาสถะเธอก็เลยในเมื่อวันนี้ท่านเศรษฐีจะร้องให้ข้าเจ้าได้เสียงโจกเสียงดวงก็ไหว้วอนสถะยกมือประนมขึ้นมาไหว้เอาพระแก้วเจ้าถึง3ประการมาเป็นสรณะที่พึ่งวันนี้ข้าพเจ้าได้รับเมตตาจากท่านเศรษฐีเพิ่นจะปลดหนี้ปลดสินให้ข้าเจ้าเปิ้นบอกว่าถ้าวันนี้ข้าเจ้าจับได้ก้อนหินสีขาวจะได้ให้ข้าพเจ้านี้เป็นเจ้าของที่นาเหมือนเดิมนี่สินที่มีต่อกันก็จะมุดสิ้นกันวันนี้ก็ขอเทวบุตรเทวดาทั้งหลายตนมีอิทธิฤทธิช่วยแผ่บารมีขอให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าจงทำให้ข้าพเจ้ามีปัญญามีเหมือนกับตาทิพย์ได้เล็งไปหันยังก้อนหินที่เป็นสีขาวและยุบจับขึ้นมาขอให้เป็นก้อนหินสีขาวถ้าข้าพเจ้าจับขึ้นมาเป็นก้อนสีขาวแล้วเนาะก็ขอให้ท่านเศรษฐีได้รักษาสัญญาเทวบุตรเทวดาจงเป็นพยานในการเสี่ยงโจกของข้าพเจ้าครั้งนี้ด้วยเถิดอิวะสถาอธิษฐานตัวบอกกล่าวเทวดาตัวทำให้เศรษฐีนั้นหวั่นไหวสถาเศรษฐีก็รู้สึกหวั่นไหวแล้วแม่นางคนนี้นี่อ้างเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อ้างเอาเทวบุตรเทวดามาปกป้องคุ้มครองมาเป็นสักขีพยานคนสมัยนั้นเพิ่นก็กลัวก็รู้ศรัทธาถึงว่ามันจะเป็นคนขี้คดขี้โกงแต่ก็กลัวบาปกลัวกรรมกลัวเทวบุตรเทวดาเหมือนกันพออธิษฐานเรียบร้อยแม่นางก็เอามือล้วงไปในก๊อกที่ท่านเศรษฐีนั้นเอามาใส่ก้อนหินนั่นศรัทธายิบขึ้นมาแล้วโอ้ทำแข้งขลิเผลอหล่นตกลงไปวะพื้นสนามแห่งนั้นเนี่ยมันมีก้อนหินอยู่2ชนิดโดยกันหินสีขาวกับหินสีดำพอตกลงไปบอกหูแกนใดเป็นแกนใดสถานางคนนี้ก็เลยบอกโอ้ท่านเศรษฐีข้าเจ้าขอโทษเถอะข้าเจ้าเนี่ยล่วงหล่นลงไปบัดตันหันสกรรมวะติดบัดตันเปิดเอามาพอสกรรมว่าเป็นสีหยางมันตกลงไปเห็นแล้วเพราะฉะนั้นหินก้อนติดตกลงไปเนี่ยต้องเป็นก้อนใดก้อนหนึ่งถ้าบัดสีขาวก็สีดำพิสูจน์ได้โดยการที่ก้อนที่เหลือถ้าเป็นสีดำก็แสดงว่าที่ข้าพเจ้านั้นยิบออกมานั้นต้องเป็นสีขาวถ้าก้อนที่เหลือที่ก๊อกท่านเศรษฐีเป็นสีขาวก้อนที่ข้าพเจ้ายิบได้ต้องเป็นสีดำว่าอันศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพอในก๊อกเป็นสีดำแต่กะความจริงที่ว่าตะกี้มันมีสีดำถึง2แกนนะเศรษฐีมันจะหัวหมอนะมันเย็บมันจะเป็นสีดำถึง2แกนอันนี้กลายเป็นว่าแม่หญิงคนนี้มันหูตันนะลูกชาวนาหูตันยิบแกนสีดำออกมาถ้าเอามาให้ยืนให้มันพอว่าเป็นสีดำเนี่ยแหมก้อนนั้นเศรษฐีมันก็จะแข้งขลิกรรมหรือว่าแข้งขลิเอาจ่งลงไปในสนามนั้นกอบศูนย์กันไปสถาทีนี้แม่หญิงคนนี้มันหูตันก่อนลูกมันลวกกว่านี่มันใจปัญญามันมีสติมันใจปัญญาก่อนก็เลยทำอย่างที่อาตมาได้เล่ามาทำมาเห็นตกไปอย่างอันป๊บเศรษฐีจนแต้มบักกึดว่าแม่หญิงคนนี้จะเฉลียวฉลาดขนาดนี้สถาในเมื่ออยู่ในก๊อกของตัวเก่าเป็นสีดำก็ต้องยอมรับว่าก้อนที่ตกไปต้องเป็นสีขาว แกตัวบ่ได้แล้วเนาะพ่อบอกว่ามีสีขาวสีดำเนี่ยในเมื่อสีแหมแกนมันมาอยู่แล้วเนาะแกนที่อยู่เป็นสีดำก็ต้องยอมรับความจริงสุดท้ายแม่นางคนนั้นก็ได้ตีนาคืนแสมบปอบ่ได้เป็นเมียน้อยของท่านเศรษฐีแหมเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยสวัสดิภาพตั้งแต่นั้นมาก็บ่ไปกู้หนี้ยืมสินของเศรษฐีเลยสร้างเนื้อสร้างตัวจากผืนนาของตัวเก่าหู้จักคุณค่าของตีนา
ติดตัวเองนั้นเอาไปจำนองจำนำเปิ้นไว้แล้วก็เสียใจที่ไปจำนองเปิ้นจำนำเปิ้นไว้เปิ้นคิดดอกคิดหยังก็แปลงเฮียกว่าจะได้ตีคืนต้องเก็บหอมรอมริบเป็นเวลาหลายปีจากนั้นมาเศรษฐีเจ้านากับลูกสาวและครอบครัวก็สร้างฐานะรักฐานขึ้นมาทำให้ทำนาโดยความตั้งอกตั้งใจก็ได้ผลผลิตดีสถาผลผลิตดีค้าขายอย่างก็เอาแยะอย่างปลูกอย่างก็ได้ดิบได้ดีก็เก็บเงินไว้ซื้อตีนาเพิ่มซื้อตีนาเพิ่มท่านเศรษฐีคนนั้นเป็นคนที่บ่ค่อยดีคดโกงคนอื่นก็มีอันเป็นไปอันใดที่บดีเสียก็เสียสุดท้ายก็ได้ขายตีนาส่วนของตัวเก่าขายไปสุดท้ายกลายเป็นว่าเป็นคนทุกข์คนจนคนที่คดโกงคนอื่นนี้ศรัทธาญาติโยมปัจจัยสตังค์ที่ได้มาโดยบ่ชอบนั้นการประกอบอาชีพที่มันแบบมีสัมมาทิฏฐิแบบใจสัมมาชีพนั้นรังแต่เฮาไปคดโกงของคนอื่นมาศรัทธาหาเวรกรรมตามทันเขาจะคดโกงเฮาเหมือนกันเฮาจะไปคิดว่าเฮาคนเดียวอันที่ฉลาดในโลกนี้คนที่เป็นคนฉลาดมีมากมายศรัทธาญาติโยมเฮาคิดว่าเฮาเป็นคนที่อันหูตันเขาเก่งกว่าเขาสามารถคดโกงเขาได้ถ้าเขาทำอย่างอันนั้นมันก็จะมีบาปกรรมสนองเข้ามาคนที่เก่งกว่าเขาก็มาคดโกงเขาต่อญาติโยมทั้งหลายต้องระมัดระวังอันนี้ถึงเรื่องการแก้ปัญหาแต่ละอย่างนั้นถ้าเขาใจนิ่งใจเย็นใจสติสัมปชัญญะนะก็คือสตินี่คือสิ่งสำคัญที่สุดในการที่จะแก้ปัญหาศรัทธาแต่สติมีสติอย่างเดียวบ่มีปัญญาควบคู่ไปด้วยมันก็เป็นสิ่งที่บ่พร้อมบ่บริบูรณ์เหมือนกับว่าเฮามีไฟฉายแต่เฮาบ่ใจฉายไฟมันก็ว่าหันต่างแต่ถ้าเฮามีไฟฉายเฮาใจมาส่องทางดูหนทางที่เฮาเดินไปนั้นมันก็จะหันแต่ว่าถ้ามีไฟฉายอยู่ในมือแล้วส่องบ่นิ่งศรัทธาเคยหันละอ่อนมันกำไฟฉายส่องเล่นก็วึดไปวึดมาเนี่ยมันบัดต้อมมันบัดนิ่งมันก็บ่หันตางมันก็ทำให้ดีบัดดีทำให้หกขมำไปด้วยลายหูลายตาไปหมดอีกอันนี้สติก็เหมือนกันศรัทธาปัญญากับสตินี้ถ้าปัญญากับสติอยู่ด้วยกันนี่นะเปิ่นบอกเหมือนครับว่าแสงไฟแสงตะเกียงทั้งที่มันต้อมแต่ถ้ามันบ่อยู่ด้วยกันนี้ถึงจะมีปัญญาอยู่หั่นก็ตามแล้วมันบ่มีสติอยู่นี่ไฟดวงนั้นมันก็บ่ต้อมมันก็บ่นิ่งอันนี้ถ้าเฮามีปัญหาในชีวิตมีปัญหามาสติเกิดสติบัดเตลิดมันก็เกิดปัญญาเฮามีปัญญาก็แก้ไขปัญหาต่างๆได้ถูกต้องปัญหาบางสิ่งบางอย่างนั้นเป็นปัญหาลักษณะที่เส้นผมบางภูเขาเหมือนกันศรัทธาบางครั้งบางทีเฮาตุกอกตุกใจกับปัญหาบางเรื่องบางราวนี้พิจารณาให้ดีจะแก้ไขปัญหาให้ดีเอาอย่างละอ่อนน้อยคนนั้นจะออกประตูให้ได้จะเอาดงออกแบบนั้นให้ได้นะมันก็บ่ใจศรัทธาปัญหาบางอย่างมันต้องมีกุศโลบายในการที่จะนำจิตนำใจออกจากปัญหานั้นปัญหาของคนเฒ่าคนแก่ของอีป่ออีแม่ทั้งหลายส่วนใหญ่เนาะที่อายุ60ปลายขึ้นไปแล้ว60 70 80 90นี้ก็หนีบ่พ้นเกี่ยวกับความทุกข์อกทุกข์ใจเรื่องของตัวเก่าเรื่องของตัวเก่าก็มีอย่างอีป่ออีแม่โรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดขึ้นสารพันโรคที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเฮานั้นมันก็เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากเรื่องของสุขภาพความเกิดแก่เจ็บตายมันเกิดขึ้นมากับธรรมชาติของมันบางครั้งบางทีเฮาอย่างมาเป็นอย่างอีล้ำเหลือคนอื่นอายุรุ่นเราเขาเดียวบ่หันเขาเป็นอย่างลบ่หันเขาเป็นอย่างเฮาอย่างมาเป็นอย่างอีล้ำเหลือทุกอกทุกใจกับเรื่องที่มันบ่สามารถจะไปบังคับควบคุมได้ศรัทธาอีป่ออีแม่แต่ถ้าเฮาแถมอย่างว่าคนเฮาเกิดมาเนี่ยกรรมมุนาวัตติโลโกกรรมเฮามีกรรมเป็นกำเนิดเป็นกรรมเผ่าพันธุ์เฮามี
การกระทำที่แตกต่างผลของกรรมก็แตกต่างกันไปสิ่งที่เฮาเป็นอยู่นี้อาจจะเป็นกรรมเป็นเวรแต่จัดก่อนปังใดของเฮามาได้เจ็บแข้งเจ็บขานี่นะบางคนก็บอกว่าที่เฮาได้เจ็บแข้งเจ็บขาบอกก่อนนี่อันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปปะใส่กบใส่เขียดเกี่ยวเข้าปะกบนี่บ่ได้เอาข้องไปโดยสะดะเนี่ยจะได้หักขากบอีวะหักขากบตบขาเขียด เอายาเอาเฟียงมามัดเหียเอาเน็บแอวไปเนี่ยเกี่ยวเข้าไปปะแหมก่อหักแหมอีนะอันนี้อันเจอคนเฒ่าคนแก่มีแต่ก็อีแม่แต่กะอีนะแล้วถึงวันนี้เวลาเจ็บแข้งเจ็บขากึดถึงก็กึดเลย กึดถึงตลอดเลยท่านอีวะมันก็มีแต่หน้าชาติไทยปล่อยอีแม่เนาะเพิ่นบอกว่ากรรมที่เขาสร้างไว้นี่นะเขาลองกึดพอเถอะเขามากึดถึงบัดเดียวนี่นะตอนนั้นความอยากกินอยากได้กบตัวนั้นเนาะอยากจะไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามันคือทำให้เฮานี่บ่ได้กึดถึงความเจ็บปวดของกบหักแข่งเพิ่นน่ะบัดตายก็จะโดนหักแข่งสถาลองกึดพอเถอะมันจะเจ็บปวดทรมานปานใดเนาะแต่นะแล้วก็มากึดถึงเฮาบัดเดียวกะคนเฒ่าคนแก่เจ็บแข้งเจ็บขาอยู่ดีๆพอเลิดเต่าแข้งหักแข้งหักนะแข้งหักแข้งห้านขาหักขาห้านเจ็บบางผ่องเนี่ยนอนป่วยบางผ่องนี่ลวดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปเลยเพราะการหกล้มเต่าแข้งหักแข้งห้านเนี่ยสถานหลายคนก็บอกว่านึกถึงอันบอกก่อนติโกยะนั่นนะมันตึงอยู่เนี่ยเหมือนกับว่าเปิ่นมาทวงเอาของเปิ่นคืนน่ะเปิ่นเคยเจ็บเคยปวดเพราะเฮาอีน่ะศรัทธาญาติโยมบางคนกับปลอบใจตัวเก่าว่ามันเป็นอาหารของโลกอีเนาะแต่ถึงเวลาเฮาเจ็บเฮาปวดมาเฮาจะกึดแล้วเวรกรรมนี่มันมีจริงอีวะเวรกรรมนี่มันมีจริงเนาะบอกนะแต่ว่าแต่เนาะทุกคนก็เคยผ่านประสบการณ์อย่างอีมานะอย่างอาตมาย้ำน้อยก็หันเปิ้นเนี่ยก็เนี่ยเหมือนกันนะวันหนึ่งเขาก็คงจะเจ็บจะปวดอย่างที่เปิ้นว่านั่นแหละแต่จะได้ก็ตามสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งต่างภายนอกอยู่ศรัทธาเปิ้นเรียกว่ากายภาพหรือว่าเรื่องราวภายนอกแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นภายในจิตในใจเวลามันเกิดปัญหาขึ้นในจิตในใจของเขาทุกวันเนี่ยความวิตกกังวลทำให้เขาเกิดปัญหาในชีวิตประจำวันของเฮานั้นบางคนอยู่เป็นคนเฒ่าคนแก่อยู่กับบ้านกับจองมีหลายคนที่อาตมาเคยพบเคยปะบอกว่าถึงวันนี้หันพี่น้องเจ้าบ้านเปิ่นหันอีน้องคนนั้นหันอีพี่คนนี้หันบ้านข้างๆเปิ่นมีลูกมีเต้าเปิ่นอยู่ด้วยกันหลายคนเปิ่นดูแลกันดีมีปัญหาอย่างก็ช่วยกันอย่างมาขอเปิ่นอีนะเขาว่าคอยเปิ่นเนี่ยอย่างอีแม่อยู่หลายคนกับทุกหลายคนเนาะบอกคอยจะได้ท่านอีแม่นี่อยู่คนเดียวมาเป็น10 ปีแล้วนะอีปอบเปิ่นตายไปเป็น10 ปีแล้วลูกเต้าอีแม่ไปไหนมดบ้านจัดใหญ่จัดกว้างลูกก็เขาไปอยู่ตัวนะเขาไปอยู่ไปทำงานต่างจังหวัดอีน้องก็ไปได้ผัวพุ่นบ่อ้ายก็ไปได้เมียพุ่นแล้วเขามาพ่องก็เมินเขาก็มาเตื้อบัดเดี๋ยวนี้เป็นโควิดกันเขาบ่ได้มา2 ปีแล้วอีนะเขาบ่มาเขาก็โทรมาหาพ่องก็โทรมาแต่มันก็บ่ได้หันหน้ากันมันบ่ได้หันหน้ามันบ่ได้ได้จากันเหมือนกับบ้านข้างๆเปิ้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะแต่ถ้าปัญหาทางความคิดเกิดการเปรียบเทียบขึ้นแล้ว เปรียบเทียบว่าอันบ้านข้างๆเปิ้นมีความสุขหันเปิ้นอยู่ด้วยกันนักมองแต่ว่าเปิ้นมีความสุขแต่บ่มองในส่วนที่อยู่ด้วยกันหลายๆเนี่ยบางครั้งบางทีมันกระทบกระทั่งกันเปิ้นบ่ได้มองตรงนั้นเปิ้นมองในสิ่งที่เปิ้นขาดคนอยู่ด้วยนักเปิ้นก็มองว่านั่นคือปัญหาของเปิ้นนั่นคือปัญหาของเปิ้นปัญหาของลูกหลานบ่ได้มาแอวหาบางครั้งก็น้อยอกน้อยใจหันลูกเต้าเข้าปั้นของเปิ้นมาแอวบ้านแอวจองเดือนจีปีใหม่เข้าภาษาออกภาษาวันหยุดเปิ้นมาบ้านแต่ลูกตัวเก่าบ่มาเลยก็น้อยอกน้อยใจกึดนักว่าเขาบ่ฮักตัวเก่าพ่องยังพ่องศรัทธาตอมจิตตอมใจบางคนนี่เป็นโรคซึมเศร้าตอนนี้เปิ้นบอกว่าผู้สูงอายุ
เป็นโรคซึมเศร้ากันนักศรัทธาบางโรคซึมเศร้าเป็นโรคจะได้ก็คือมันก็ตามอาการเลยละซึมซึมก็คือแบบปักบาจาเศร้าก่อนหน้ามนหน้ามองเนี่ยซึมชีวิตบาสดชื่นพอแล้วมนมองอย่างถ้าซึมกับสดชื่นนี่แตกต่างกันถ้าซึมกระทือเนี่ยตื่นมาก็บามีกับปี้กระเป๋าอย่างชีวิตเนี่ยเหมือนกับหายใจไปอย่างนั้นนะบ่มีความรู้สึกรู้สาอย่างกับการใช้ชีวิตแต่ละวันโอ้ตื่นมาพวกคนที่เปิ่นสดชื่นเปิ่นมีความคิดในทางบวกเนี่ยเปิ่นตื่นมาเปิ่นหันตะวันงามเปิ่นยิ้มมือตะวันหันตะวันออกกำลังกายเดินไปเดินมาอันนี้คนที่สดชื่นนะแต่คนที่ซึมก็คือเอาสถานตื่นมาก็เหงากกงกกึดแต่เรื่องอีนั้นก็บ่มาอีนี้ก็บ่มากึดแต่เปรียบเทียบว่าครอบครัวนั้นดีกว่าเฮาครอบครัวเฮาลำบากกว่าเขาทุกอกทุกใจอย่างอีก็กึดไปแต่ในทางที่จะทำให้ตัวเก่าจิตใจเศร้าหมองไปติ๊กๆนะซึมไปเลยพอซึมไปนักเข้ามันก็เศร้าซะท่าเศร้านี่ก็คือหม่นหมองมันออกถึงหน้าตาผิวพรรณอย่างต่างๆการอยู่การกินบ่เอาอย่างแล้วบ้านจ่องห้องหอบ่เพี้ยวบ่พัดบ่ปัดบ่กวาดยังซึมเศร้าอยู่อย่างอันนี้คือลักษณะของคนเฒ่าคนแก่ตีตั้งงานวิจัยเปิดได้ค้นพบว่าในยุคสมัยนี้คนเฒ่าคนแก่ถูกทอดทิ้งนักทำให้คนเฒ่าคนแก่ทั้งหลายกลายเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าบ่ได้ตั้งตัวว่าตอนมีลูกมีเต้าตอนย้ำหนุ่มย้ำกำก็กึดว่าวันหน้าถ้าเฮาเฒ่าแก่มาเฒ่าชราแก่ชราลูกเต้าจะอยู่ด้วยเฮาอย่างที่เฮาเคยอยู่กับพ่อกับแม่มากึดอย่างอันฝันไว้อย่างอันแต่พอมาถึงวันเวลาติดตัวเก่าแก่ขึ้นมาจริงๆกลายเป็นว่าอยู่คนเดียวนึ่งข้าวเป่าไฟคนเดียวเอาไปเอามาความจริงก็บางคนก็ช่วยเหลือตัวเองได้สบายอยู่บ่เดือดร้อนภัยแต่ไปหันคนอื่นเนี่ยเปิ่นมีคนหนึ่งเข้าฮื้อเป็นคนเนี่ยกินฮื้อคนเฒ่าปะอุ้ยแม่อุ้ยบ่ต้องเนี่ยอย่างเปิ่นสบายไปเปรียบเทียบกับเปิ่นแล้วตัวเองนี่ทุกอกทุกใจตัวบ่ไปพอบางคนที่เปิ่นเปิ่นนั้นนักกว่าตัวเก่านั้นอายุนักแล้วก็แถมบ่พออยู่คนเดียวแถมบ่พอแล้วสุขภาพบ่ดีแถมต้องอาศัยคนอื่นกินนี่แหละตัวเองยังยะคนเดียวได้เนี่ยเปิ่นบ่ได้กึดมองในมุมนี้ก็ไปกึดไปเปรียบเทียบคนที่ดีกว่ากลายเป็นความทุกข์อกทุกข์ใจศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเพิ่นบอกว่าถ้าเฮาปรารถนาให้ชีวิตแต่ละวันเนี้ยอยู่แบบมีความทุกข์น้อยมีความสุขนักก็ต้องคิดในมุมที่ดีๆไว้คิดในมุมที่บวกไว้ถ้าเฮามากึดอย่างที่อาตมาว่าตะกี้คือไปเปรียบเทียบความสุขของคนอื่นแล้วก็เอามาดูถูกความสุขของตัวเก่าว่าน้อยกว่าเปิ้นบ่มีความสุขเลยอย่างอีเป็นต้นมันก็เท่ากับว่าทับถมตัวเก่าไปทุกวันการที่คนอื่นจะมารังแกเฮานั้นทำให้เฮามีความทุกข์นั้นศรัทธามีเปอร์เซ็นต์เดียวในชีวิตประจำวันของทุกๆคนแต่การที่เฮาจะทำให้ตัวเก่ามีความทุกข์นั้นมีถึง 99% ทุกวันศรัทธาก็เป็นที่แน่นอนว่าความสุขความทุกข์ของทุกๆคนนี่เกิดขึ้นเพราะตัวเก่าทั้งนั้นเกิดขึ้นเพราะตัวเฮาเองทั้งนั้นไปเปิดฮับเอาความทุกข์มาไปคิดเอาคนเดียวไปคิดเสาะหาความทุกข์มาของสิ่งหนึ่งคนหนึ่งอาจจะมองว่าเป็นปัญหาแต่คนหนึ่งที่มีปัญญามองว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างความทุกข์ความยากต่างๆทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับเฮาเนี่ยศรัทธาอีปออีแม้กระทั่งในร่างกายของเฮาก็เหมือนกันเปิ่นมาเตือนแล้วนะอายุนักขึ้นมามันจะได้เจ็บจะได้ปวดบางคนนี่แทนที่จะพิจารณาหือหานว่าอันเนี้ยคืออนิจจังอันเนี้ยคือทุกขังนี่คืออนัตตาที่พระพุทธเจ้าพระสงฆ์ทั้งหลายเปิ่นหันแล้วเปิ่นเบื่อหน่ายเปิ่นนิพพิทาเบื่อหน่ายถึงที่สุดเปิ่นเลยบำเพ็ญเพียรตั้งจิตตั้งใจรักษาศีลบริสุทธิ์บำเพ็ญเพียรตั้งจิตใจเพื่อจะหลุดพ้นจากความทุกข์นี้ทุกข์ในสังขารทั้งหมดทุกข์ในความคิดทั้งหมดนั้นคือสิ่งที่พระอรหันต์ทั้งหลายเปิ่นได้ออกจากสิ่งมูนี้ไปได้แล้วก็มีทางที่จะออกจากมันไปได้
ก็บอกสอนคนทั้งหลายเอาไว้มาตลอดพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่สอนให้คนทั้งหลายเนี่ยมองโลกตามความเป็นจริงซะทามองโลกตามความเป็นจริงมองโลกตามกฎของธรรมชาติบ่ได้ให้ฝืนกฎธรรมชาติตามความเป็นจริงจะได้ตามความเป็นจริงทำดีนี่ดีทำชั่วนั้นชั่วบางคนบอกทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปบ่ใจศรัทธาคนนี้มันหัวหมอไอ้ทำดีนั้นถ้าเขาทำดีเขาจะมีความสุขอกสมใจอันนี้เปิ่นบอกว่ามันได้ดีถ้าทำบ่ดีจะเอาความสุขอกสุขใจมาจากที่ไหนพระพุทธเจ้าพระองค์จึงได้สอนเพื่อจะบ่ให้สาวกทั้งหลายคนที่นับถือพระองค์นี้มีความทุกข์พระองค์สอนในเรื่องของสิ่งแรกในการที่คนมานับถือพุทธศาสนาพระองค์จะสอนให้ละชั่วละความชั่วให้ได้ก่อนสิ่งใดที่เป็นความชั่วความทุกข์เป็นการเบียดเบียนคนอื่นละให้ได้ก่อนละสิ่งนั้นใดแล้วถ้าละบ่ได้บ่เนี้ยอย่างต่อศรัทธามันก็จะทำให้มีโอกาสจะกลับไปอยู่กับมันถ้าละมันได้แล้วก็ต้องสั่งสมความดีทำคุณงามความดีทำบุญสุนทรทานทำคุณงามความดีสร้างสมคุณงามความดีขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเฮาบ่ฆ่าสัตว์แล้วก็เฮากลับมาเป็นคนที่เมตตาสัตว์ดูแลสัตว์อย่างอีศรัทธาจิตใจที่ดูแลคนอื่นจิตใจที่ช่วยเหลือคนอื่นตลอดนั้นจะทำให้ตัวเฮานั้นมีความสุขใจมีความสุขใจเพิ่มขึ้นวันดีคืนดียกขึ้นมาพิจารณาหันสัจธรรมของชีวิตหันสัจธรรมของชีวิตว่าชีวิตของมนุษย์คนเฮาเนี่ยเฮาได้หันการเกิดการแก่การเจ็บการตายอยู่ตลอดเวลาวันหนึ่งเฮาก็จะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายไปเป็นธรรมดาอันนี้มันเป็นปัญหาของลูกโลกเฮานำจิตนำใจเฮาออกจากปัญหาความทุกข์นั้นมาได้เฮาก็จะมีความสุขจริงๆแล้วเพิ่นบอกว่ามันบ่มีจริงความสุขที่แท้จริงก็คือการที่เฮามีความทุกข์ลดน้อยลงไปนั่นเองศรัทธาวันนี้เนาะได้ได้จากกับศรัทธาญาติโยมมาเป็นเวลาพอสมควรก็ขออนุญาตประกาศประชาสัมพันธ์ศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายอันช่วงวันนี้นะวันนี้มีงานติดตั้งเครือข่ายถ้าครูบาอาจารย์อยู่ที่บัดได้เดินทางมาที่นี่เนาะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านพระอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีและอาตมาก็คงจะอยู่ที่ม่อนจอมพอพุ่นนะวันนี้เป็นวันที่ทำการประชุมเพลิงสรีระสังขารของตุ้ลุงแก้วบัดได้ต่อไปก็คงจะเหลือแต่จื่อเนาะศรัทธาตุ้ลุงแก้วบัดได้จากญาติธรรมได้จากศรัทธาญาติโยมได้จากเปื่อนสหธรรมิกไปจากโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับตนกับตัวของตุ้ลุงจากไปแต่เพียงร่างกายศรัทธาคุณงามความดีคุณงามความดีที่ตุ้ลุงได้สร้างได้ทำไว้ก็ยังอยู่ในตาตรึงจิตใจของศรัทธาญาติโยมอยู่อันนี้เปิ่นสร้างไว้เปิ่นทำไว้สร้างคุณงามความดีทำคุณงามความดีไว้อาตมาในส่วนตัวนี้ได้นับถือเคารพนับถือตุ้ลุงแก้วเป็นครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเปิ่นจัดรายการมาเมินและอีกอย่างนึงเป็นครูบาอาจารย์ในการสอนเทศกำเมืองศรัทธาเทศกำเมืองได้ดีมากแล้วก็เทศโวหารการบรรยายธรรมก็ดีเป็นโฆษกพิธีกรเนี่ยม่วนจาวานอันนี้ก็คือว่าถือว่าเป็นครูบาอาจารย์รูปหนึ่งของอาตมาเหมือนกันนี่ก็ได้สูญเสียเช่นเดียวกับศรัทธาญาติโยมเนาะหลายท่านหลายคนอาตมาภาพขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมที่ฝากปัจจัยไปถวายหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินในฐานะที่เป็นผู้ปกครองสงฆ์ในวัดจอมพอซึ่งตุ้ลุงแก้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของตุ้ลุงหลวงปู่ดอยตยแล้วก็เป็นเปื่อนสหธรรมิกที่ร่วมเผยแผ่พระพุทธศาสนากับหลวงปู่ด้วยมีความใกล้ชิดกันพอสมควรศรัทธาหลวงปู่ก็เมตตาตุ้ลุงเนาะในงานศพของตุ้ลุงแก้วนี้หลวงปู่ก็ได้บอกศรัทธาญาติโยมตลอดถึงพระสงฆ์องค์สังฆเจ้ามาช่วยกัน
เตรียมสถานที่เรียบร้อยแล้วศรัทธาวันนี้ก็จะทำพิธีประชุมเพลิงศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตั้งเวียงป่าเป้าก็ดีตั้งวังเหนือก็ดีพี่น้องตั้งเชียงใหม่ถ้าบอกไกลระลึกถึงกุลของครูบาอาจารย์ท่านนี้ตุ้ลุงแก้วบดายนี้เนาะก็ไปร่วมไว้อะไรไปส่งจิตตดวงวิญญาณของตุลุงนะส่งร่างกายของตุลุงกลับคืนสู่สภาพธรรมชาติเดิมดินน้ำลมไฟหายไปกับอากาศศรัทธาวันนี้ร่างของตุลุงที่ไร้วิญญาณไปแล้วจะอยู่บนโลกใบนี้แหมบอกกี่นาทีแล้วบอกกี่ชั่วโมงแล้วตอนพิธีก็คงจะเสร็จภายในตอนบ่ายนี้อาตมาภาพและครูบาอาจารย์คงเดินทางไปบัดตันก็ฝากศรัทธาญาติโยมที่อยู่ใกล้ชิดติดเคียงเนอะไปแอวไปแวะเป็นกำลังใจไปร่วมบุญร่วมกุศลภัยอย่าบ่ได้ปูจาหลัวปูจาฟืนปูจาผ้าไตรปังสกุลกำเตื้องานศพของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าถ้าเป็นพี่น้องตังไตก็ดีตังพม่าก็ดีศรัทธาที่เปิ้นนับถือพระพุทธศาสนาเปิ้นถือว่าเป็นงานใหญ่นะเป็นงานใหญ่กว่ากฐินพระป่าทั้งหมดเป็นงานที่จะได้บุญได้อานิสงส์มากศรัทธาญาติโยมก็ลองคิดพอว่ามีบุญมากอานิสงส์มากหรือไม่เพราะอย่างตุลุงแก้วของเฮาเนี่ยตอนที่เปิ้นมีชีวิตอยู่ก็เป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแม้ร่างกายจะบ่สมบูรณ์สุขภาพบ่ค่อยดีก็ยังหาเวลาหาโอกาสมาเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าตั้งสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวด้วยกันมาร่วมกันมาหลาย10 ปีศรัทธาก็นับว่าเป็นผู้ที่สั่งสมปุญญาบารมีควรแก่การกราบไหว้สักการะบูชาเนอะวันนี้ศรัทธาญาติโยมอยู่ไกลก็ไปแอวกันไปให้กำลังใจหลวงปู่ด้วยในฐานะที่เป็นเจ้าอาวาสผู้ปกครองสงฆ์ดูแลงานในครั้งนี้อนุโมทนาบุญกับอีปออีแม่ศรัทธาทั้งหลายที่ฝากปัจจัยที่อาตมาไปให้ไปหอมในงานศพนี้อาตมาได้นำส่งไปถวายหลวงปู่แล้วเมื่อวันที่6แล้วก็ตะวันนี้คนที่เปิ่นโอนผ่านบัญชีอาตมาเช็คพอแล้วมีอยู่700 กว่าบาท700อาตมาก็ได้โอนไปในบัญชีของหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมถินเป็นที่เรียบร้อยแล้วศรัทธาฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนอะไผ่ที่ฝากให้ฝากของวันก่อนอาตมาไปที่วังเหนือก็มีญาติโยมพ่อบุญธรรมแม่แก้ววัดร่างเนาะบ้านใหม่วังเหนือฝากถวายค่าน้ำค่าไฟถวายมาที่ท่านพระครูพิวัฒนวิกรมอาตมาก็เก็บไว้ใส่ย่ามนี่ไว้วันตะวานิปะท่านอาจารย์ปะท่านพระครูก็ได้เอามาถวายท่านพระครูท่านอาจารย์ก็บอกประกาศให้ศรัทธาเหตุกรรมเนอะวันพุธนี้ท่านเข้ารายการนี่ก็ประกาศให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบเนอะที่ฝากไปถึงตู้ลุงยองตู้ลุงดอยเนาะหลวงปู่ดอยอาตมาก็นำไปถวายเรียบร้อยแล้วศรัทธาก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าปะอาตมาก็ฝากอาตมาบางครั้งปะตุลุงยองก็ฝากตุลุงยองมาถวายอาตมาก็มีก็ต้องอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมที่ช่วยเป็นการน้ำการไฟบางครั้งบางทีก็ใจเป็นการเดินทางการลดการล้างพ่องเนาะเพราะเดินทางไปเผยแผ่เดินทางไปทำกิจกรรมกับครูบาอาจารย์ตลอดถ้าบ่ได้ปัจจัยจากศรัทธาญาติโยมร่วมโดยช่วยการช่วยเหลือดูแลนี้ก็คงจะลำบากเหมือนกันนะไปขอสตังค์ที่บ้านก็คงจะบาดใจการใจเรื่องเดี๋ยวอีแม่จะจมเนาะว่าโอ้จะได้ไปอยู่วัดอยู่วายังมาขอตังค์แม่อยู่กะเลี้ยงแต่น้อยถึงใหญ่เพราะจะ60แล้วมาขอตังค์แม่อยู่กะแหมเนาะก็ได้อาศัยจากศรัทธาญาติโยมนี่แหละนะถึงเข้าป่าอาหารเข้าน้ำโภชนาอาหารปัจจุบันนี้ตัวของตัวนี้เป็นตัวของเป็นลูกเป็นหลานของศรัทธาญาติโยมไปแล้วไปที่ไหนอีปออีแม่ก็ห้องตุลูกเนาะถวายปัจจัยมาถวายข้าวน้ำโภชนาอาหารดูแลมาตลอดก็ตั้งใจจะเผยแผ่พระธรรมคำสอนกับเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชากับครูบาอาจารย์ที่ผู้เปิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่แล้วเนาะแล้วก็ใกล้ๆนี่เนาะศรัทธาอีปล่อยอีแม่ทั้งหลายก็งานวันที่10วันที่10เนาะงานวันที่14เนาะศรัทธาญาติโยม
งานวันที่14นี้ก็เป็นงานอันสละสลงสมโพธิสละสลงอันพระธาตุสีสองเมืองพระเจ้าสีสองเมืองแล้วก็รูปเหมือนเนาะรูปหล่อรูปเหมือนของหลวงปู่สองรูปสององค์พระเทพวิสุทธิคุณแล้วก็พระสุนทรปริยัติวิกรมที่ม่อนสีสองเมืองเนาะศรัทธาญาติโยมเครือข่ายขึ้นสีขาวครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่เคารพนับถือครูบาอาจารย์รูปเดียวกันเนาะตั้งเวียงเป่าถึงดอยสะเก็ดก็พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ขอกราบนิมนต์ทุกรูปทุกองค์ศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ทั้งหลายติดตามครูบาอาจารย์ไปเนาะก็ขอเจริญพรไปร่วมงานส่งน้ำพระธาตุสีสองเมืองแล้วก็พระเจ้าสีสองเมืองและสละสลงรูปเหมือนของหลวงปู่พระเทพวิสุทธิคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมด้วยกันส่วนวันที่17ที่จะถึงเนอะวันที่17หลังจากเข้าพรรษาแล้วก็จะเป็นงานที่วัดกองฝ่ายเนาะที่กองฝ่ายวัดกองฝ่ายตำบลบานปินอำเภอรองจังหวัดแปร่ครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวจะไปถวายเตียนเข้าพรรษาแก่ครูศรัทธาญาติโยมจะถวายเตียนเข้าพรรษาแก่ครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮาที่วัดกองฝ่ายก็เจริญพรศรัทธาญาติโยมและครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เนาะไปกิจกรรมปีนี้เฮามาได้หล่อเตียนแต่ว่าไปถวายเตียนกันที่หานเอาละเวลาหมดเวลาวันนี้บ่ได้ได้จากกันเนื่องจากว่าเครือข่ายตั้งมือถือของอาตมาใจบ่ได้เนาะศรัทธาญาติโยมก็เป็นการสนทนายาวไปเลยเอาละความสุขสวัสดีในการสนทนาธรรมกันวันนี้จงบังเกิดมีแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนจุผู้จุคนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังบัดนี้ได้เวลาที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันทำวัดเจ้าก็ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์และนิมนต์สามเณรทุกรูปได้ร่วมกิจกรรมในภาคเจ้านี้นิมนต์ท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยใจเวลาในการทำวัดเจ้านี่ก็ประมาณ1 ชั่วโมงทำวัดเจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลกับสถานที่ส่วนหนึ่งก็เป็นการสมโภชองค์พระพุทธปฏิปากรพระแก้วมรกตเชิญทุกท่านได้ร่วมกันณบัดนี้มนกลาโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะวะโตสาวกสังโฆธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสะสังฆังอิเมหิสักยะถารังอโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภะคะวะสุจิระปะเรเนพุตโตเปปัจฉิมาชนะตานุกัมปะมานาสาอิเมสการเรทุกตะปันนาการะโอขันหาตุอัมหากังทีกรตังหิตายะสุขายะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ
ฏิปันโนภะคะวะสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอันนามยังปุรสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกโรมะเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันนามยังพุทธาภิตุติงกโรมะเสโยโสตถาคโตอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสะมาสารติสัทธาเทวมนุนนังพุทโธภควาโยอิมังโลสัทเทวกังสัมมารกังสัพลัมมะกังสัตสมณพรหมนิงปัจจังสัทเทวมนุนอภิญญาสัจจิกัตตวาปเวเทสิโยธัมมังเทเสสิอาติกัลยานังญาณังปริโยสานกัลยานังสัตตังสัพยัญชนะเกวะละปริปุณังปริสุทธพรหมจาริยังปากาเสสิตามังภะคะวันตังอภิปูชยามิตามังภะคะวันศิรสานะมามิอันนามยังธัมมาปิตุติงกโรมาเสโยโสสวากาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยเอตามังธัมมังอะจยามิตามังธัมมังศิลสานะมามิอันนามยังสังฆาปิตุติงกโรมาเสโยโสสุปฏิปันโนภะสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางจัตตาริปุริสายุกานิอัตถปุริสาภุเอสะภะคะวะสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยอโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาตามังสังฆังอภิปูชยามิตามังสังศิรสานะมามิอันนามยังรัตนัตยปนามกาตาโยเจวสังเวคะปริกิตนาปทัญจะปนามาเส
พุทโธสุสุโธกรุณาปุปกิเลสกาตโกวันธามิปุณตังอามาธัมโมปฏิโปวิยตัสสะสัตตุโนโยมัคคปากะมะตะเพทะพินนโกโลกุตตโรโยจะตตัตตทิปโนวันอามิธัมมังอามาตะเรนตังสังโฆสุเกตาปยติเกตาสัญญิโตโยติตาสันโตสุขตานุโอตะโกโลลัปปะโนอริโยสุเมวันอามิขังอาหามาตะเรนะตังอิเจวะเมกันตะปิปูชนายกังวัตถุตยังวันดยตาปิสังขตังอุปัตตวามาโอนตุเวตัสสะปะภาวสิทธิยาอิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอะระหังสัมมาสัมพุทโธจะเทสิโตนิยานิโกอุปสัมมิโกปะรินินิโกสัมโอตคามิสุขตัปปะเวทิโตมายันตังธัมมังสุตตวาเอวังจานามาชาติปิทุกขาจาราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาอัปปิเยหิสัมปโยโกทุโกปิเยหิวิปปโยโกทุโกยัมปิจังนาลปฏิตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาไสยติทังรูปุปาทานขันโทเวทนูปาทานขันโทสัญญูปาทานขันโทสังขารุวิญญาณูปาทานขันโทเยสังปริญญายะทาระมาโนโสภควาเอวังพหุลังสาวะเกวิเนติเอวังภากัจจปนัสสะภะคะวะโตสุอนุสาสเนพหุลาปวัตตติรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตาวิญญาณังอนัตตาสัพเพสังขาราอนิจจาสัพเพธัมมาอนัตตาติเตมะยังโอตินนามาจาติยาจารามลเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุกเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิทุกโกตินนาทุกขปะเรตาอัปเปวนามิมัสสะเกวลัสสะทุกขกันตัสสะอันตกิริยาปัญญาเยตาติ จ
จิระปะเรนิพุตตัมปิตังภคะวันตังอุติสสะอรหันตังสัมมาสัมพุทธังสัทธาอาการัสสมาอนาการิยังปัปปจิตาตัสสมิงภคะวันติพรหมจริยังจารามะภิกขุนังกาสาสิวะสัมมาปนาตังโนพรหมจริยังอิมัสสะเกวลัตกากันอัสสะอันตกิริยายะสังวัตตตุติอันนามยังตังกนิกปัจเจเวกนาปตังปนามาเสปฏิสังกายโยนิโสจิวรังปฏิเสวามิยาวะเทวะสิตัสสะปฏิฆาตายะปฏิฆาตายะดังสมาตปะสิริงสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเทวะอุดิโกปินะปฏิจาตนาทังปฏิสังกายโยนิโสปินดาปาตังปฏิเสวามิเนยาวะเทวะอิมัสสกายะนายวิงสุปารติยาพรหมจริยานุกายะอิติปุรานันจะเวทนังปฏิมินาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิยะจะเมปวิสสติอนาวัจจตาจะปาสุวิหารโรจติสังกายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวะเทวะสิตัสสะปฏิฆาตายะอุนอาสสะปฏิฆาตายะสวัตตปะสิริงสัพพะสัมปัสสานังปฏิฆาตายะยาวะเทวะอุตุปริสยวิโนทนังปฏิสันลาลาลามัทธังปฏิสังกายโยนิโสกิลานะปัจจยะปฏิเสวามิยาวะเทวะอุปันนานังไวยาปาติกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอัปปยาเช้านี้เราสวดพระธรรมจักรบูชาพระรัตนตรัยบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าแล้วก็พระปริตรบางบทแล้วก็ถวายพรพระให้ได้ครบชั่วโมงพอดีหน้า86นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉากัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังมิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจมิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติสิปัตเนกทาเยตรัต
ตระโกปะกวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทาเวเมภิกขเวอันตาปะปะจิเตนะนะเสวิตาโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโกเอโนกัมปุถทุชนิโกอนาริโยอนัตตสันอิโตโยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโกโกอนาริโยอนัตตสันอิโตเตเตภิกขเวอุโออันเตอนุปกรรมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมโอนจักกุกรณียานกรณียอุปสมัยอภิญญายยาเนมปานายสังวัตติมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิปุณตาจักกุกรณียานกรณียอุปสมัยอภิญญายสัมโอยาเนมปานายสังวัตติอายะเมวะอริโยอัตถังกิโกมัคโกไสยติสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทานะอภิสัมโอนตาจักกุกรณียานกรณียอุปสมัยอภิญญายโอนตายานิมปานายสังวัตติทังโกปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจาติปิทุกขาจาราปิทุกขามรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสยาสาปิทุกขาอัปปิเยหิสัมปโยโกโคปิเยหิวิปโยโกโคยัมปิจังนรปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปาทานกันธาอิทังโกปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโวโนภวินันติราคะสากตาตรัตตราภินันตินิสัยยติตังกามตันภวตันหาวิภวตันหาอิทังโกปนาภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจโยตัสสะเยวตันหายาเสสวิราคานิโรโธจาโคปฏินิสโกมุตติอนาลโยอิทังโกปนาภิกขนิโรธกามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตกิโกมัคโกไสยติทางสัมมาจะสัมมากัมมันโตสัมมาสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมปุมเปอนันุตสุเตสุดัมเมสุจักกุงอุตตปาติญาณังอุตตปาติปัญญาอุตตปาตปาติอาโลโกอุตตปาติตังโกปนิทังทุกขังอริยสัจ
จังปริญญายันติเมภิกขเวอนันุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาติอาโลโกอุตตปาทิตังโกปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวอนันุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมปุมเออนันุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาติอาโลโกอุตตปาทิตังโกปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตัปปันติเมภิกขเวอนันุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเอนันติเมปุมเออนันุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิอิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมปุมเออนันุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปนิทุกขนิโรโธอริยสัจจังจัตจิกาตัปปันติเมภิกขเวปุมเออนันุตอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลอุตตปาทิตังโกปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังจัตจิกตันติเมภิกขเวปุมเออนันุตสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชชาอุตตปาทิอาโลอุตตปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมอนันุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปัติอริยสัจจังภาเวตัพพันติเมภิกขเวปุมเออนันุตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวอนันุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาจาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเอวันติปริวัต
ตังภวาตสาการังยะถาโอยานาทัสสนังนาสุวิสุนตังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวโลเกสัมมาระเกสัพลัมมะเกสัตสมณพรหมณิยาปัจจายสเทวมนุษยานุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพนโตปัจจัญญาสิงยโตจะโกเมภิกขเวอิเมสุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังตวาตสาการังยะถายานาทัสสนังสุวิสุนตังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสัพลัมมะเกสัตสมณพรหมณิยาปัจจายสเทวมนุษสายอนุตสัมมาสัมโพธิงอภิสัมโพนโตปัจจัญญาสิงญานันจะปนเมตัสสนังอุตติอากุปปาเมวิมุตติอายัมมันติมาจาตินัตติตานิปุนาปโวติธรรมโวจะปะกะอัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภิทุงอิมัสสมินจะปนวัยยาการนัสสมิงปัญญมาเนอายัสสมะกอนอัญญัสสวิราจังเวตมาลังธรรมจักอุตตปาติกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธามันติปวัตติเตจะภควตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัตตมนุนเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกตาเยอนุตตรังธรรมจักกังอัปปติวัตติยังสมเนนวาพลัมมเนเทเวนวามาเรนวาพลัมมุนาเกณจิวาโลกัสสมินเตโอมมานังเทวานังสัตตังสุตตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาตมนุนสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตตวาตาวติงสาสัตตมนุนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตตวายามาเทวาตมนุนสาเวสุงยามานังเทวานังสันตังสุตตวาตุสิตาอันตมนุนสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสันสุตตวานิมมานารติเทวาสัตตมนุนสาเวสุงนิมมานารตินังวานังสัตตังสุตตวาปารณิมมิตวสวัตติเทวาสัตตมนุนเวสุงปารณิมมิตวสวัตตินังเทวาสัตตังสุตตวาพลัมมปาริจัจจาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงพลัมมปาริจัจจานังสัตตังสุตตวาพลัมมปโรหิตาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงพลัมมปโรหิตานังวานังสัตตังสุตตวามหาพรหมเทวาสัตตมนุษสาเวสุงมหาพรหมนัง
สัตตังสุตวาปริตตาภาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงปริตตาภานังเทวานังสัตสุตวาอัปปมานาภาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงอัปปมานาภานังสัตตังสุตวาอาภัสสราเทวาสัตตมนุษสาเวสุงอาภัสสรานังเทวาสัตตังสุตวาปริตตสุภาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงปริตตสุภานังเทวาสัตตังสุตวาอัปปมาณสุภาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงอัปปมาณสุภานังเทวาสัตตังสุตวาสุภกินนากาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงสุภกินนากานังสัตตังสุตวาเวหัปปลาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงเวหัปปลานังอานังสัตตังสุตวาอวิหาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงอวิหานังเทวานังสัตสุตวาอัตตปาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงอัตตปานังเทวสัตตังสุตวาสุทัสสาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงสุทัสสานังสุตวาสุทัสสีเทวาสัตสาเวสุงสุทัสสีนังเทวาสัตตังสุตวาอากานิตตกาเทวาสัตตมนุษสาเวสุงเอตัมปะกวตาภารานะอิสิปตะเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมะเนนวาปรัมมะเนเทเวนวามาเรวาเกนะจิวาโลกัสสมินเตอิติหะเตนะกันเนนะเตนะโมเตนะยาวะปรัมมะโลสัตโตอาโปกาสิอายัญจะตัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมาโนราโรโอปาโสโลเกปาตุราโอสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุวังอัตโกภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพดัญโยอัญญาสิวัตโพโกนโยติติตังอายัตสมโตโกนดัญยัตสะอัญญาโกนดัญโยตะเววนามังอาโอสีหน้า63พระพุทธองค์มอบให้ภิกษุทั้งหลายเอาพระสูตรนี้หรือพระปริตบทนี้ไปอยู่ป่าอยู่เย็นเป็นสุขการณียมัตตกุสาเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสัมเมจะสังโอโจจะสุโอโจจะสุวะโจจัตสมุตุอนัตติมานิสันตุสโกจะสุปาโลจะอาปกิจโจจะโอกาโวติสันตินตริโยจะนิปโกจะอัปปะกัปโปกุเลสุอนันุกิตโตนะจะกุตตังสมาจเรโยปะเรอุปวัตยุงสุกิโนวาเกมิโนโหตุสัพเพสัตปวันตุสุกิตัตตาเยเกจิปานะโอตัตติตาสาวาทาวราวาอนาวเสอิกาวาเยมหันตาวามัจ
จิมารัสสกาอนุกทุราทิฏฐาวาเยจตุเรวสันติอวิตุเรโอตาวาสัมภเวสีวาสัตตาภวันตุสุขิตัตตานะปโรปรังนิคุมเปตนาติมันเยตกัตตจินังกินจิวายาปฏิกสัญญานัญญมัญญัสสะทุกขมิจฉัยยมาตายฐานิยังปุณอายุสาเอกปุณตมนุรักเกเอวัมปิสัมปโปเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาเมตัญจะสัมปโลกัสสมิงเยอปริมาณังอุตตังอโตจติริยันจะสัมปาตังอเวรังอสัมปาตังเตจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสสวิคตเมเอตังสติงอติตายะพรัมมะเมตังวิหารังอิตมาอุทิตินจานุภกรรมวาทัสสะเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยยะนาอิจาตุกัปปะสัยยังปุณเรติติต่อไปบทขันธปริศเราอยู่ใกล้แม่น้ำใหญ่แม่น้ำสารวินคลองบึงอยู่ที่ไหนแม่น้ำอยู่ที่ไหนพญานาคราชอยู่ที่นั่นมอบขันธปริศให้พญานาคราชทั้งหลายวิโรปักเกอิเมเมตังเมตังเอราปะเตอิเมจัปปยาปุตเตอิเมเมเมตังกันอาโกตมะเกจาปาตะเกอิเมเมตังเมตังทิปาตะเกอิเมจตุอิเมเมตังเมตังปะอุปาเตอิเมมามังอปาตะโกอิงสิมาอิงสิทิปาตะโกมามังจตุปาโทอิงสิมามังอิงสิปะอุปาโทสัพเพสัตตาสัพเปอุตาจะเกวลาสะเปอัตตรานิปัสสันตุมากินจิปาปมาคะอัปปมาโนพุตโตอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิไอวิจิกาสัตตปฏิอุนสารโพโมสิกากตาเมรักขากตาเมปริตตาปฏิกมันโตโสหังนะโมภะคะวะโตสัตตันนังสัมมาสัมพุทธาต่อไปเป็นบทโมรปริตเป็นพระคาถานกยุงทองโพธิสัตว์เจ้าท่านตั้งสัจจะทุกเช้าทุกเย็นโดยสัจจะของโพธิสัตว์เจ้าท่านพยันอันตรายต่างๆนานาทำอันตรายแก่โพธิสัตว์เจ้าไม่ได้เลยตลอด7รัชกาลพระเจ้าอยู่หัวโดยสัจจะของโพธิสัตว์เจ้าท่านพยันอันตรายจะได้แผ่วพานพวกเราทั้งหลายทั้งกลางวันกลางคืนอุเทตยันจากกุมาเอกราชาริสวันโนปะตะเวปะปาโสตังนามัสสามิอริสวันปะปาสังตายัสสกุลตาวิหเรมุติวสังเยปลัมมนาเวสกุสัปปะธัมเมเตเมนะโมจะมังปาลายันตุนามาตุปุณตานังนามาตุโพธิญาณโมวิมุตนางนะโมวิมุตติยาอิมังปาริตตังกัตตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาริสวันโนปะปาโสตังนามัสสามิอริสวันนังปะตะเวปะปาสังตยัสสกุลวิหเรมุรัตติงเยปลัมมนาเวสกุสัปปะธัมเมเตจะมังปาลายันตุนามัตตุปุณตานังนามัตตุโพธิญาณโมวิมุต
นังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปะเรกัตตวาโมโรวาสมกัปปะยีหน้า128ถวายพรพระพุทธองค์ชนะมารทั้งหลาย8จำพวกมี9บทสุดท้ายเป็นบทสรุปแล้วก็เจริญชัยมงคลคาถาว่า3จบเนาะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชชาจารณะสัมโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสันเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตามวินโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกโอยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสายุกานิอัตตปุริสปุกกาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆจาลิการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติภาหุงสหัสสมวินิมมิตาสาอุดันเกลเมกาลังอุติตโกรสเสนมารังตานาติธรรมวิตินาจิตวามุนินโทตุเตจยมังกาลานิมาราติเรกมปิยุตสิสสัพปรัตติงโกรัมปนารวกมกมตัตตยักขังขันติตวิตินาจิตวามุนินโตตันเตสสะภวตุเตจยมังกาลานินาราคิริงกจวาลังตะโอตังตาวักกิจักกรรมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมปุเสกวิตินาตันเตสสะภวตุเตจยมังกาลานิอุกิตตกักกมติอัตตสุธารุนันตังทาวันติโยกุลิมาลวันตังอิทธิปิสังกัตมโนจิตวามุนินโทตันเตภวตุเตจยมังกาลานิกัตตวานกัตตมุตตะลังอิวะกัปปินิยาจินจายทุตตวจนังชนะกายมัตสันเตนะโสมวิตินาจิตวามุนินโทตันเตสสะภวตุเตจยกาลานิกัตตมุตตะลังอิวะกัปปินิยาจินจายทุตตวจนังชนะกายมัตเชสันเตนะโสมวิตินาตันเตสสะภวตุเตจยมังกาลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาปิโรปิตมนังอติอันดาโบตังปัญญาปฏิปัจจลิโตมุนินโตตันเตสสะภวตุเตจยมังกาลานินันโทปนัญจะปุจกังวิโภตังมะเอตปุตเตนะเถระปุจเกนะธรรมาปยันโตอิทโธปเตสวิตินามุนินโตตันเตสสะภวตุเตจยมังกาลานิทุกขาเตติปุจเกนะสุดัตตาธัมมังวิสุทธิจุติมิตติภญาณาคเทนะวิตินาจิตวามุนินโตตันเตสสะภวตุเตจยมังกาลานิเอตตาภิพุทธจยมังกาลาอัตตกา
โยสารเตมตันเตอิตวานเนกวิวิตานิจุปัตตวานิโมกังสุขังอติกามายะสัพพัญโยมหาการุณิโกนาโตอิตายะสัมปปานินังโปเรตวาระมีสัมปาปันโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวันนาโอนตุเตจยมังกาลังจยันโตโพธิยาโมเลสักยาสุจยมังกาเลอปาลาจิตาปันลังเกสีเสปะดาวิโภกาเลอภิเสเกสามอากาปะโตปะโมตติสุนักาตังสุมังกาลังสุปปปาตังสุติตังสุกโนสุโมจะสุยิทังปรัมมจาริสุปทักกินังกายกรรมังวากัมมังปะทักกินังปะทักกินังมโนกัมมังปณิติเตปะทักกินาปะทักนิกัตตวานละพันตัดเทปทักกิเนจยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันติวันเอวังตวังวิจโยโหอิจยาจุจยมังกาเลอปาลาจิตาปันลังเกสีเสปะดาวิโภอภิเสเกสัมปะอุนดานังอากาปัตโตปะโมตติสุนักาตังสุมังสุปปมาตังสุติตังสุกโนสุโมโตจะสุยิตังพลัมมจาริสุปทักกินังวาจากรรมังปทักกินังปทักกินังมโนมังปณิติเตปทักกินาปทักนิกัตตวานละพันตัดเทปทักกิเนจยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันติวัตเอวังตวังวิจโยโหอิจยาจุจยมังอปาลาจิตาปันลังเกสีเสปะดาวิโภอภิเสเกสัมปะอุนดานังอากาปัตโตปะโมตติสุนักาตังสุมังสุปปปาตังสุติตังสุกโนสุโมโตจะสุยิตังพรัมมจาริสุปทักมังวาจากรรมังปทักกินังกินังมโนกัมมังปณิติเตปทักกินาปทักนิกัตตวานละพันตัดเทปทักกิเนสัพพุทธานุอาเวนะสัมปธัมมานุเวนะสัมปสังกานุอาเวนะอุนตรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินนางรัตนานังอานุอาเวนะจตุราสีติสัสสะธัมมังดานุอาเวนะปิตากัตตยานุอาเวนะชินสาวกานุเวนะเปเตโรกาสัมเปเตปยาสัมเปเตอันตรายาสัมเตอุปัตตวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังกาลาเวนะตุอายุวัตตโกธนวัตตโกสิริวัตตโกยสวัตตโกปะละวันตะโกสุขวัตตโกโหตุสัพพทาทุกขโรกัปยาเวราโสกาสัตตุจุปันอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสะจยเสติตานังลาโสทิปะกยังสุขังปาลังสิริอายุจวันโนจะโภกังวุติจยสวาอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตรัตนัตยานุภาเวนรัตนัตยเตสสะทุกขโร
เวราโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตจยเสติตานังโสติภกยังสุขังอลังสิริอายุจาวันโนจะโพโวติจยสวาสัตวัสสาจะอายุจะเชีวสิทธิภวันตุเตต่อไปมอบพรกาเลอนุโมทนาพิธีให้กับวัดกมูเดอร์วัดไหนได้ยินพรกาเลบ่อยๆวัดนั้นมั่งมีสีสุขโรยกาเลทัทันติสปัญญาวดัญโยวิตมัจจลากาเลนะเดนนังอริเยสุจุโพสุตาติสุวิปัสสันนมนาตัสสวิปุลาโหติทักกินาเยตัตตานุโมยาวัจจังกรณติวานะเตนะทักกินาโอนาเตปิปุญญาสภาตัสสมาตเตอัปปติวานะจิตโตยัตตะเดนังมะปุญญานิปาลาโลกัสสมิงปฏิทาโหนติปานินันติต่อไปบทอนุโมทนาพิธีบทติโลกุเทแผ่ไปยังญาติทั้งหลายก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีผู้ที่ได้ตายที่นี่ก็ดีเป็นเจ้าของที่นี่ไม่รู้สักกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นมาแล้วก็อาศัยพรของพระองค์อุทิศไปถึงยังท่านทั้งหลายที่ผู้ล่วงลับไปแล้วอัฏฐาสิเมอากาสิเมยาติเมตตาสกาจะเมเปตานังอากินังอาจาโบกาตมนุษสรังไนรุนนังวาโสโกวายาวันยาปริเทวนานาตังเปตานามันติตันติยาตโยอายัญจะโคตากินาเดนาสังกัมอิสุปฏิติตาเตการัตอิตายัสสถานาโสอุปกัปปติโสยาติธัมโมจายังนิทาเปตานะโปจาจักตาอุลาลาปาลัญจะภิกขุนามโนมนางตุมเหปุญญังปสุตังอนาปกันติอักกโตเวปัสสันนานังอักขังธัมมังวิจานะอักเกปุนเตปัสสันนานังทักกินัยเยอนุตตเรอักเกธัมเมปัสสันนังเวลาโคปัสเมสุเกอักเกสังเกปัสสันนานังปุญญาเกเตอนุตอักกัสสมิงดานังทัตตังอักขังปุญญังปวัตติอักขังอายุจาวันโนจยโสติสุขังปาลังอากาศตาตาเมทาวิสุขอิโตเทวะโพโตมนุษย์โสวาอากาปะปะโมตติติต่อไปบทอายุโทกับบทสัพพโลสองบทนี้มอบให้โยมที่ได้ถวายจตุปัจจัยภัตตาหารบำรุงพระศาสนาบำรุงอุปถากพระสงฆ์อายุโตปาลโตติโรวันนะโตปฏิภาณโตสุขัสสตาตาเมตาวิสุขังโสอธิกาจติอาดัตตวาปาลังวันดังสุขันจะปฏิภาณโตติกายุยัสสวาติยัตตยัตถุปปัจจติติสัพปโรกเวนิมนโตสัพพสันตาภวันรมติกันโตนิปุโตจตุวังภวสัมเปติโยวิวัจจันตุสัมปโรวินาศตุมาเตภวัตวันตารายโยสุขิยุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังโอนตาปจายโนวันตันติอายุวันโนสุขัง
ต่อไปบทยัสมิงกับบทยานีมอบให้เทวดาท่านทั้งหลายที่ท่านรักษาวัดวาอารามหมู่บ้านป่าเขาแห่งนี้ที่ว่าจะรัตโตจะหารันติเยพลิงถ้าเราได้สวดทั้งกลางวันกลางคืนตอนเช้าตอนเย็นมาตาปุตตังวโอรสังเทวตานุกัมปิโตเทวดาจะรักพวกเราเหมือนลูกเหมือนหลานท่านเราเป็นลูกเป็นหลานท่านมาอยู่ที่นี่ภัทรานิปัสสติจะทำกิจการงานใดก็เจริญรุ่งเรืองโดยเทวานุภาพยัตสมิงปะเทเสกับเปติวาสังปันติตาจาติโยสีละวันเตตะโปเจตวาสัญญเตพรหมจายาตัตตะเทวตาอาสุงตาสังตักกินามาติเสตาปูจิตาปูจยันติมานิตานายันตินังตะโตนังอนุกรรมปันติมาตาปุตตังวโอรสังเทวตานุปิโตโปโสสัทธาปัตตรานิปัสสติติยานิทะโพตานิสัมมามานิวายานิวะอันตะลิเกสัพเพวะโอตาสุมานาปะตุอาโทปิสักกัจจสุนันตุปาสิตังสุปาสิตังกินจิปิโวปะเนมุปุญเยสตุปาตะการังอปาธัมโมปะเทสังอนุการกานังตัดสมาหิโพตานิสเมนตุสาเมตตังกโรตมนุษสิยาปจายโปเตสุปังกตปัตติกายทิวาจรัตโตจารันติเยภลิงโจปกาลังอภิกังกมานาเตโคมนุษสาอนุกานุภาวาโอตาวิเศษนามเอตจาติสมานามนุษเจยาตาตัสสมาเนรักกตาปมัตตาเมตตายภิกขเวเจโตวิมุนอาเสวิตายภาวิตายภาหุลีหน้า31ตุกตายะอนุตติตายะปาริติตายะสุสมารัตตายะเอกาทัสสานิสังสากตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุทธตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุษสานังปิโยติอมนุษสานังปิโยติเทสิตติอาสัมมุลโลลังกโรติอุตกริงคังธรรมโลโกปะโมวัตถุกตายะอนุตติตายะปาริติตายะสุสมารัตตายะอิเมเอกาทัสสานิสังสาภากาติธรรมโวจะปะกวาอัตตมนาเตภิกขุปะกวะโตภาสิตังอภินันทุนติหน้า39สืบอายุให้พวกเราทั้งหลายโดยอนุภาพธรรมของพระองค์อายุมั่นขวัญยืนเป็นอุ้ยมอนก็ค่อยไปอาการละมาลาเนนวาช่วงระหว่างกลางยังไม่ไปบุญจะรักษาไว้อัตติอุนิสาวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตะตัตตายตังตวังอาอิเทวเตปริวัตเจราจดันเตอมนุษเสปาวะเกวายานาเกวิเสโปเตอากาลมลเนนวาสัพปัสสมามลนาโมตโตตเปตวากาลลิตังตัดเสวะอานุภาเวนะโอนตุเทโวสุกิสัตตาสุตตสีลังสมานสุจริตังจเรตัดเสวะอานุภาเวนะโอนตุเทโวสุกิสัตตาลิกิตังจินติตังจังดารนังวาจานังกรุงปะเรสังเตสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ
หน้า47ขวาข้างล่างบุญใดกุศลใดที่เราได้สวดทำวัดเช้าอ้างเอาคุณพระรัตนตรัยมาเป็นที่พึ่งที่ระลึกอนุภาพคุณพระรัตนตรัยแผ่มายังกายยังใจอาการ32ธาตุสีเนี่ยให้เขาทำงานปกติอย่าได้แปรปรวนใดมากไปบุญรักษาไว้ก่อนอัตติมัสสมิงกาเยเกสาโลมานะคาทันตาตะโจมังนาหารูอัตถิอัตติมินชังวักกังอัตยังยักกานังกิโลมักเปียกังปะปาสังอันตังอันตะปุนังอุตริยังกริสังปิดตังเสมโลอิตังเสโตเมโตอัตสวาสาเกโรกานิกาลสิกามุตตังมัตตะเกมัตตะลุงกันติปวัตุสัพพมังคลังรักปะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตปวัตุสัพพมังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภาวันหน้า8บทปฏิทานคาถาบทแผ่บุญก็ได้บทอุทิศบุญก็ได้บทกรวดน้ำตอนเช้าก็ได้แผ่ยังสรรพสัตว์ทั้งหลายที่กำเนิดทั้ง4เท่าใครพวกโควิดทั้งหลายเขาก็อยากอยู่มีสุขของเขาเหมือนกันก็จะได้เบียดเบียนกันเนาะสัตว์กำเนิดในโลกนี้เหมือนกันสัตว์ที่เกิดในครรภ์ในไข่อุปาปฏิกะที่ผุดขึ้นพวกเราทั้งหลายเห็น2ชั้นมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานอีก29ชั้นเราไม่เห็นอาศัยธรรมของพระองค์แผ่ไปหมดเหมือนกับแม่น้ำสารวินสายใหญ่เทโครมอันนามายังปัตติทานากาตโยปนามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีโทเปกะเรโปติกะเรไตงไตงตาธรรมตาเนนะภวันตุโพชิตาโสทิงกโรนเตตะวิหารมันตะเลเทราจะภิกขโวสารามิกาตานะปฏิอุปาสกากามาจะเทสานิกามาจะอิสราสัพพานะปูตาสุกิตาภวันตุเตจาลาปุจาเยปิจาอันดาสัมภาวาสังเจตจาตาอัตโอปปาติกายานิกังธัมมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังกยังธาตุจิรังสัตังธัมโมธัมมัตตลาจะปุกกลาสังโฆตุสัมมโกวะอัตตายะจะอิตายะจะอเมรากันตุสัตธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนโอติงสัมปาหุนายามะธัมเมอริยปเวทิเตปานิโนพุทธศาสเนโอติงภาวายสัตตานังสมิตังเนตุเมตานิงมาตาปิตาจะอัตตรัจจังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราจาโนปัจจังรักขันตุสัพพะอิตังตานะกัมมังเนปานาปัญจโยนโตโนนิจังอิตังศีลากัมมังนาปัญจโยนโตโนนิจังอิตังภาวนากัมเนปานาปัญจโยนโตโนนิจังยังกินจิโคสารังตัปปังกัมมังสัพเพหิกาเตหิกาตังปุญญังโนอานุโมโต
โสนันโตปนโตเยเทวาอัสสามิงกาเนอติกากายโยกาโอนโตสัตตานังสุขีอัตตานังปาริอารันตุมาตาปิตาสุขิตาปามุนจันตุสะเปอายาติกาสุขิตาโอนโตโตปามุนจันตุสะเปอายาติกาสุขิตาโอนโตโตกาปามุนจันตุสะเปปิสากาสะเปเปตาสุขิตาโอนโตโตกาปามุนจันตุสะเปนักกัตตาสุขิตาโอนโตโตมุนจันตุสะเปเทวาสุขิตาโอนโตโตกาปาจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจายาสุขิตาโอนโตโตมุนจันตุสัพปะสัมปตินังสามีจันตุโวนั่งคุกเข่ากันนะหันหน้ามาทางพระพุทธโลกวันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาตะเมปันเตวันตามิธัมมังสัพพังเมโตสังเตวันตามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามาเอปันเตวันตามิคาโรปัจจาจาริเยสัพพังเมมาตาเมปันเตวันตามิกัมมัฏฐานังสัพพังเมโตสังฆามาตาเมปันเตวันตามิอาราเมปัตตสีมายังโตสังฆามาตาเมปันเตวันตามิจิติยังสัพพังสัพพัฏฐาเนสุปาติติตาสาเรราตาตุมาโพธิงรูปังสากาลังสัตตานากะโลเกเทวะโลเกพรหมะจมปุติเปลังกาติเปสาเรราตาตุโยเกสาตาตุโยอาราตุโยเจติยังกันดาโกติงจตุราสิติสาเสตัมมังสัพเพตังปาตเจติยังอหังวันตามิสัพปะโสกราบหนึ่งกราบสองกราบสามหมอบลงไปเนอะสาธุวันตามิพันเตสัพมะตาเมปันเตมยากาตังปุญญังนาอนุโมทิตาปังสามินาปุญญังมยังตาตาปังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิต่อไปวันตาน้อยท่านพระครูสุเมธครับวันตาน้อยท่านพระครูสุเมธธรรมเสวีครับวันตาเมพันเทสัพพังอาปะลาทังกามะตะเมพันเทมะญากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิอายุวันโนสุขังพลังบุญกัมบุญจูบุญรักษากันเด้อสาธุจบพิธีแยกย้ายกันไปทำหน้าที่นะเวลา7 โมงเราค่อยฉันเวลา7 โมงเราก็ค่อยมาฉันตอนนี้พระอาจารย์กำลังขยับขยายจะเคลื่อนย้ายองค์พระไปตั้งขบวนที่โรงเรียนนะอาจารย์เอาไปที่โรงเรียนมีองค์พระมีธงเดี๋ยวลูกเนนแล้วก็พี่น้องชาวบ้านก็จะมาร่วมงานกันเวลาประมาณ8 โมงนะตอนนี้เราทำวัดเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเวลาว่างเดี๋ยววิทยุรายการก็จบในเวลา7 โมงก็
ศรัทธาเขาก็ได้ฟังการสวดมนต์บางท่านก็เปิดวิทยุสวดไปตัวบางท่านก็ตื่นตั้งแต่เจ้าตีสามตีสี่ติดตามตัวบางคนก็ว่าท่านพระครูมาเนี่ยอย่างบาบอกนั่นอาตมาบอกได้เพียงแค่3 วันบางท่านก็มาได้มาเยี่ยมรถแล้วมีงานขาวดำจำเป็นต้องยกเลิกไปเสียงานบางอย่างมันก็มีงานเฉพาะหน้าเข้ามาครูบาอาจารย์บางรูปเพื่อก็ตั้งใจจะมามีงานเข้ามาแทรกก็โอกาสหน้าก็ได้มาร่วมกันแถมตอนนี้เนนกำลังขนย้ายองค์พระเนนก็หลายเนอะศรัทธาอินดูเขาเหมือนกันเนนบล็อกป๊อกแป๊กลุกมาแต่คืนก็พอ4-5 ทุ่มได้เก็บพระใส่กล่องเก็บพระแล้วก็มาเจ้านี่ก็ขนใช้รถแถมละอ่อนก็หลายตึงปลอดใจแม่ยิงนี่ไปตังโรงครัวเยาวชนลูกหลานเด็กก็ไปทำกับข้าวมาเจ้านี้จะได้ถวายพระทหารเจ้ากับพระสงฆ์และสามเณรเปิ้นแบ่งแผนกกันชัดเจน เป็นอย่างอาจารย์วายโยตะโกนทีเดียวมาหยับเปิ้นฟังกันพระนี่ก็จะส่งไปกับญาติโยมในปลายปีนี่ก็ช่วงกฐินออกพรรษาแล้วก็เดี๋ยวก็มาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเป็นพื้นที่ใหม่เป็นจุดใหม่เป็นพื้นที่ใหม่อันนี้ญาติโยมก็เอาไว้บ้านจะว่าต่างหมู่บ้านเปลี่ยนหมู่บ้านได้ทำกิจกรรมกันไปเดี๋ยวเฮาคนพระคนยังลงไปญาติโยมวันนี้บ่ได้ฟังธรรมะเนาะเพราะว่าเป็นการได้ทำวัดเจ้าตั้งแต่ตีสี่ถึงตี 5นี่ท่านมหาสมชาติเปิ้นจัดรายการธรรมะเปิ้นเอาโทรศัพท์มา2 เครื่องใจบ่ได้ถึง2โทรศัพท์ใจบ่ได้ถึง2สัญญาณไม่มีแต่ว่านี่เพิ่งเข้าตอนครึ่งวันญาติโยมก็ติดต่อมาได้ตอนนี้ก็จะคันเวลาญาติโยมเขาทั้งหลายได้ฟังธรรมะคันรายการไปเนาะตั้งสถานีก็ไม่ได้มีการวางสาย กองแห่งรูปนี้อยู่เท่านั้นเองเพราะว่าอุปกรณ์นั้นสกายทิฏฐิก็หมดกันคนนี้วิจิกิจฉาสิ้นความสงสัยในศาสนาพุทธเลยเชื่อเลยว่าบุญมีจริงบาปมีจริงสวรรค์นรกนิพพานนี่มีแน่นอนเลยเหมือนยกภูเขาออกจากอกมาโยมถ้าเราหมดความสงสัยในเรื่องรูปนามสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาเป็นอย่างนี้โยมพิจารณาเห็นความจริงที่เกิดกับกายใจของเราแล้วก็เป็นสัจจะมองเป็นปรมัตถ์มองอย่างนี้ถ้ามองเป็นสมมุติอะไรนั้นก็ติดเป็นวัตถุไปหมดเป็นรูปเรารูปเขาเราก็แยกธาตุไม่ออกสักอย่างเดียวพอมองนี้เราก็แยกธาตุออกเลยส่วนดินเป็นดินส่วนน้ำเป็นน้ำส่วนไฟเป็นไฟ